เรื่อง500 บาทพ่อแก้วแม่เพลินจิตศรีวิชัย500 บาทพ่อนิรันดร์และคำล่าพร้อมครอบครัว500 บาทพ่อทองคำตะเสาพร้อมครอบครัว500 บาทอันนี้เฉพาะพี่น้องต่างบ้านเฮานี่นะแม่บุญรัตคำหมื่นยองพร้อมครอบครัว500 บาทพ่อจันกันท่าวงพร้อมครอบครัว500 บาทพ่อนองเด้อพ่อนองสารวรรณาพร้อมครอบครัว500 บาทพ่อน้อยจันปันเปงพร้อมครอบครัว500 บาทแม่ป๋าปทุมทาพร้อมครอบครัว500 บาทแม่บุญทองอุทัยผลพร้อมครอบครัว500 บาทพ่อดีคำหมื่นยองพร้อมครอบครัว500 บาทพ่อหลวงทรงอินตาเปี้ยพร้อมครอบครัว500 บาทแม่สวัยประสานเสียงพร้อมครอบครัว500 บาทพ่อพินิจหมื่นกันนะฮะพร้อมครอบครัว500 บาทแม่เครือวันตาจายพร้อมครอบครัว500 บาทแม่ไลเจริญผลพร้อมครอบครัว500 บาทพ่อเศษแม่นวลหยุบแก้ว500 บาทนางสิริพรงางามพร้อมครอบครัว500 บาทพ่อทานนางสาวจันปองจันจีทำ500 บาทนายสมชายหล่อเนตรพร้อมครอบครัว500 บาทร้อยตำรวจโทสุจิตและก็สอบต.เพียรศรีปทุมทา500 บาท1 สังนางรัชนีกันทับเปงอันนี้เปิ้นเอาสั่งใหญ่นะครับ1,500 บาทพ่อสมแม่ยุพินใจสาร500 บาทพ่อทามแม่นงนุชขันแก้วรับเดือนโดยหน้าขตันโดย7,500 บาทด้วยแม่นวลแซ่หยีร้านโกย่างการเกษตร 3,000 บาทนะแล้วก็นางสาวสุทินศรีตระกูลเจ๊หมวยนะฮะทำชุดใหญ่ 1,500 บาทแม่จันสมกิริตะ500 บาทแม่คำมาสุนันตะพร้อมครอบครัว500 บาทแม่บัวจันนายวิโรธยศไทย500 บาทแล้วก็มีนายมนูนเชิดชูพร้อมด้วยครอบครัว500 บาทและแม่เครือวันชัยนิเวศแถม 1,500 บาทนะมีเพิ่มเติมแถมมีนายประดิษฐ์นะฮะแม่เครือวันเนอะอันนี้อ่านแล้วเนาะแม่เครือวันนะชัยนิเวศ 1,500 บาทนายประดิษฐ์นางจำปีนะโพธิวงศ์100 บาทปอดทอนปัญญาเล็กพร้อมครอบครัวแถม 3,000 บาทนายสิงหานางสิริผลเนี่ยนะสศิวิมลเนาะอนุมัติอนุวัต500 บาทนายอุดมนางจันดีอนุบัตินะอนุมัติสุมาเด้อแต่500 บาทอาจารย์วสันต์แม่กัลยานะฮะชัยวงศ์อันนี้เนี่ยวันอันนี้วันท็อกวันก๊อกสุมาเด้อว่าก๊อกเดียวผมได้นะรวมจำนวน2,000 บาทเด้ออันนี้ขวงเปาจอมตองเด้ออันนี้ก็เป็นรายชื่อรายนามของศรัทธาญาติโยมที่ครับเป็นเจ้าภาพสั่งเฉพาะพี่น้องทางบ้านเฮาแล้วก็ที่บัญชีท่านมหาแถมบัญชีท่านพระครูแถมหลายที่หลายต่างเด้อศรัทธาเนาะเจริญพรไอ้เอามาแล้วนะทางวิดีโอเขาก็มาแล้วศรัทธาญาติโยมเด้อตอนนี้กำลังเดินทางมาเนาะเดินทางมากุยมีตังในพี่นึกไปจัดการกุยนะเพิ่นว่ามีกุยตังวันนี้แล้วเนี่ย40 แก่นที่แม่ก็เอาข้าวน้ำกำกินมาใส่ที่นี่เด้อผักไม้ใส่เกลือพริกหนุ่มบะเขือจะเป็นนั้นส้มสุกลูกไม้ก็ดีใส่เข้าไปขันศีลขันสูบมาก็ไม่แน่แล้วเนาะพี่น้องศรัทธาจะปูจาตุงปูจาเตียนปูจาหลายสิ่งหลายอย่างก็มาแจ้งความจำนงหมายตะกี้ท่านมหาเปิ้ลก็เอาอันนี้ละชื่อตะกี้ยังบ่ได้ออนไลน์ถ่ายทอดเนาะเดี๋ยวท่านมหามานับนิกรรมท่านมหาอ่านเขียนคนเดียวอีกเขียนคนเดียวอ่านคนเดียวอีกนะโอ้ตัวลงก่อยเฮียมแต่ว่าศรัทธาแม่น้อยแม่นิตยาปินตาคำบ้านหนอง5เนอะพระบาทลำปาง100 บาทป้อคำแม่นึกคำน้อยบ้านห้องกอกร่วมดำหัวแหม300 บาท
แม่เย็นทำอุดมพร้อมลูกหลานบ้านสีหมวดเก้าลำปางร่วมดงหัวครูบาอาจารย์แหม100 บาทแม่น้อยทาอาสาบานท่าโทกร่วมมาแหม20 บาทแม่บัวหลาวุฒิบ้านห้อง5น้ำโจแม่ทะเต่าใดบ่หู้อยู่ตังในแม่จันมั่นแม่จันมันอิ่มเอิบรำหัวครูบาอาจารย์แหม20 บาทแม่ยายคำตาวงดำหัวแหม200 บาทแม่ยายเพนเชิงปัญญาร่วมดำหัวมาแหม1,000 บาทแม่สมคิดราชบุรุษบ้านหัวเสือดอนไฟลำปางร้านตองราดหน้าร่วมบุญมาแหม1,000 บาทแม่สมจิตใจเย็นบ้านทุ่งตองร่วมบุญมาแหม500 บาทร่วมบุญไปทุ่งตอง500 บาทแล้วก็แม่สุแก้วคำอ้วนศรีโพธาราม500 บาทแม่จันทาเรือนงาม500 บาทแม่นวลแก้วทาแม่นวลแก้วทาแหม100 บาทแม่ชอนเนาะแม่มอนชัยรุ่งเรืองแหม200 บาทอันนี้ตังลำปางเนื้อสถาญาติโยมแม่น้อยอินยาสี500 บาทอาตมาภาพก็เป็นด้วยเปิ่นแหม500 บาทแม่คำเต็มคมโยมแม่อาตมาแหม500 บาทแม่ซิมมุนีแก้ว500 บาทแม่ย่าหม่อมคุณศรี500 บาทแม่บัวลอยชัยสวรรค์500 บาทพ่อดาบทองหล่อแม่นุชหานฟ้าเรื่อนบ้านแม่ปุ่มหลวงร่วมกันมา500 บาทแม่แก้วประกอบศิลป์บ้านแม่ปุ่มสันติสุขแหม100 บาทแม่นางคำอ้ายสันสลีเนาะเวียงปะเป้า500 บาทเป็นศรัทธาญาติโยมจากลำปางส่วนหนึ่งเนอะศรัทธาญาติโยมแล้วก็จากตังเชียงใหม่จากตังแม่สวยจากตังเชียงไฮ้จากตังเวียงปะเป้าก็ร่วมบุญผ่านมาที่อาตมาแห่มส่วนหนึ่งศรัทธาญาติโยมอีป่อยแม่อยู่ตังบานตังจองเนอะอันอีแม่บัดตันสกรรมลูกหลานมาอยู่แต่วันนี้ลูกหลานอยู่แล้วเนาะก็จดเบอร์นะถ้าศรัทธาญาติโยมอยากจะร่วมบุญตังออนไลน์หรือว่าผ่านมาตังวัดเหล่ามนทาทิพย์ในตอนนี้ก็สามารถร่วมบุญมาได้เนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเลขที่บัญชีธนาคารธนาคารทกส.ชื่อบัญชีว่าที่พักสงฆ์เหล่ามนทาทิพย์เนอะอันนี้เป็นเบอร์ของเป็นเลขที่บัญชีของธนาคารทกส.สาขาอำเภอดอยหล่อของวัดเหล่ามนทาหรือว่าที่พักสงฆ์เหล่ามนทาเนอะศรัทธาสามารถแจ้งมาได้แล้วก็โทรมาแจ้งที่อาตมาก็ได้หรือว่าถ้าเฮามีไลน์กันส่งหลักฐานมาทางไลน์เนาะจะได้เอาส่งทางคณะกรรมการแล้วก็ประกาศประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบถ้าเบอร์ของอาตมาถ้าญาติโยมโทรโอนมาแล้วเนาะส่งหลักฐานมาได้ก็ดีส่งมาบ่ได้ก็ดีแจ้งมาทางเบอร์ของอาตมาเนอะคุณโยมอมรวิดีโอขออนุญาตเนอะอันรถอันตรงนั้นจะเป็นรถของผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอันขออนุญาตมาจอดตีไมค์ของเขาเลยเพียวไว้แล้วครับท่านจะได้สบายเขาอยู่ด้วยกันถึงมันแรงพุทธแต่นั้นรถวันค่ำวันนี้นะเราอมรวิดีโออันนี้ฝีมือเปิ่นดีในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งตึงภาพนิ่งตึงภาพเคลื่อนไหวเอาไปจอดตั้งไหนพุ่นเลยเนอะสบายไปเลยเพราะเขาอยู่กันเมินตรงนานี้จะเป็นรถรับส่งครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้า
พี่น้องที่ดูแลเรื่องการจอดรถของพระเถระเด้อพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าให้เปิ้นจอดบริเวณข้างงานดอกทานตะวันหันแล้วก็ท่านลงเรียบร้อยแล้วก็คือเขาไปจอดตังในมดเนาะตรงนี้จะเป็นเฉพาะลานจอดเด้อศรัทธาญาติโยมตอนนี้ก็ทยอยกันมาอีปออีแม่น้องเบลก็มาแล้วนี่แฟนรายการตุลุงแฟนรายการตัวยงตีสามนี่ตื่นฟังตุลุงตึงว่านเนาะน้องเบลมาถึงแล้วเนอะสามเณรลักก็เดี๋ยวก็จะมาแล้วเนาะตอนนี้ก็จานัดหมายกันไว้กรรมการเอาสตางค์ไปใส่อันนี้เนี่ยสตางค์ที่เปิดฝากให้หอมมาเนื้อปลัดเนอะปลัดเฮอยู่ตัวนี้คนหนึ่งสำหรับจะเอาปัจจัยอันนี้เปิดฝากหอมดำหัวนั่นนะเอาไปใส่ในช่วยพอรถอันพอตั้งในเลยปล่อยหิมกุฏิเขาพุ่นกระไดเนอะกุฏิสีแดงพุ่นงามอยู่ตั้งพุ่นสบายดีปลอดภัยตั้งคณะทำงานหมู่เฮาเนอติดูแลเรื่องบัญชีจดชื่อเสียงเรียงนามแล้ววันนี้เปิ้นมีปูจาเนอศรัทธาญาติโยมไผ่ที่อยากจะปูจาตรุงเงินตรุงทองเนอชุดละ100 บาทต่ออันเนาะบัดเดี๋ยวนี้เขาจะลดสักบาทหนึ่งเหลือ99เนอะตรุงเงินตรุงทองถึงทอนอยู่แล้วนะทุลุงนี่นะล่อบัดได้ลูกล่อบัดได้นะบัดทอนตรุงเงินตรุงทองชุดละ99ตรุงกลาง12ราศีชุดละ20 บาทเนาะไปซื้อตลาดนี่บัดได้นะศรัทธา30-50พุ่นแต่ของเฮาที่นี่เพื่อจะให้ศรัทธาญาติโยมได้ร่วมปูจาบุญด้วยกันชุดละ20 บาทต่ออันเนอะชุดละ20 บาทตะแล้วเมืองเนาะราคาชุดละ20 บาทกระเป๋าใบเล็กราคาใบละ49 บาทกระเป๋าใบกลางราคาใบละ69 บาทกระเป๋าใบใหญ่ราคาใบละ89 บาทสายแขนสายข้อแขนยันราคาเส้นละ29 บาทอันกระเป๋าบาหันตัวอย่างกับเถื่อขอพ่อตัวอย่างกับเด้อฮะกับผ้ากับปิ้นของวัดเรามณฑาทิพย์กว่ากับเผาผ้าบ่ได้เอามาเป็นตัวอย่างโชว์ไว้กันไอ้ยังอีกเนาะตัวลุงเด้อเดี๋ยวจะไปเสาะไม้มาแหมอันไว้สำรองช่วยกันก็ท่านมหาก็ได้ทักทายไปแล้วเนาะศรัทธาญาติโยมอีแม่จะร่วมรำบุญนะจดชื่อก่อนปู่จาตุงปู่จาเตียนปีใหม่ตุงปีใหม่ไม่นี่หรอก พอเป็นกรณีพิเศษก็ได้เนาะศรัทธาจะหอมปักต้นรวมหมายความว่าเขาจะฮับสั่งยอดสั่งตังบะปอยนะตามจิตนา20 บาท50 บาท100 บาทก็ได้นะแล้วก็ศรัทธาญาติโยมเจาะใส่เก้าเจาะใส่หัวโมดนาใส่คานสินคานสูมาใส่คานแก้วทั้ง3ทั้งหลังไปดูก๋วยไม่อยู่40ก๋วยแล้วก็เขาก็ใส่คานสินคานสูมาที่ทั้งหลังเนี่ยนะตอนนี้ทางศรัทธาสาธุชนกำลังทยอยกันมาบนนั้นก็ศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาแล้วตังชลบได้จัดแจงรถของคณะศรัทธาเด้อเอาไปจอดตังปูนเนาะจอดตังปูนแม่จะให้จะหอมเจริญพรเด้อเจริญพรดูพี่น้องพี่น้องตังดอยมาแล้วพอเสแม่เสมาแล้วขอบคุณเด้อตอนนี้น้องเบลมาแล้วดีเจของเปิ้นตักตายออกไม้สักกรรมเนาะดีเจน้องเบลวัดจะดีมีหลักฐานพ่อบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะกับวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดขัดกันก็บันไลถ้าขัดกันก็บันไลทั้งสองทางขอถวายความเคารพพระสงฆ์พระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะวัดสังฆาธิการกราบแทบไตไวสาบุญญาปารมีธรรมตุลุงนันชัยวัฒน์นะคะเสโนด้วยความเคารพนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่เราได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตามบริเวณใกล้บ้านเรือนเคียงหรือว่าดูบริเวณต่างๆของงานนะครับหรือว่าฟังอยู่ต่างบ้านก็ดี
ตอนนี้ก็ออกมาได้แล้วเนอะนะครับนะก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับนะตอนนี้ก็ตุลุงยองนะครับกับท่านพระมหาสมชาติแล้วก็ผมนะครับก็จะได้เป็นพิธีกรช่วยกันดอกนะครับนะก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมีกิจกรรมหลากหลายนะครับเราจะมีซอนะครับจะมีจังฟ้อนนะครับการแสดงต่างๆของงานในวันนี้นะครับนะฮะก็สำหรับในวันนี้ก็รถก็จอดได้อยู่ตามบริเวณต่างๆเนอะนะครับนะก็ขอบคุณตุปีวันใหม่โดยนะครับที่คือความอนุเคราะห์ต่างๆกับสถานที่นะครับนะก็ขอพบปะกันเจ้าอี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพบปะตุลุงต่อครับขอกลับในโบสถ์ครับผมน้องเบี้ยวนี่ power ตองเบิ้นแหงนะเก่าเสียงดังเดี๋ยวก็ตุลุงก่อน น้องเบี้ยวเบิ้นมาเจ้าโอ้มาแล้วแม่เอ้ยนาลัตตะพี่น้องจากแล้วก็นางสร้อยทิพย์แสงสีทาสิริมังคลาจารย์ร่วมทำบุญมาถึง300 บาทเด้อป่อเอาใส่ในหีบเลยแล้วก็ตะกี้ท่านมหาจุดวันนี้ก็มีแม่บัวจันทร์อนันตะพี่น้องจากเปิ้นตันไปแน่แถม100 บาทน้องมาริวันอนันตะร่วมทำบุญแถม150 บาทเด้ออันนี้อย่างนี้โอ้เป็นอันนี้เป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าสะพายไปจ่ายกาด มันมี3 ไซส์ด้วยพ่อหลวงว่านะมี3 ไซส์ด้วยกันก็อันนี้คุณแม่กันดาเพื่อมาหอมบุญนึกปัจจัยเข้าหมดเข้าวัดหมดเนาะก็เปิ้นร่วมบุญมานี่หลายแสนสำหรับคุณแม่กันดาศรีเนตรโอ้พี่น้องดังใดกำลังมามีกระเป๋าใบเล็กใบกลางใบใหญ่ลงมาพอได้เด้อพี่น้องห่างดงด้วยใจถึงใจเกินร้อยนั่งรถโดยสารนั่งรถ2 แถวมาว่ะต้องขอบคุณศรัทธาเนาะอันนี้ก็ลายนามพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เนาะซึ่งก็เจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาแล้วก็สุมาการาวะสะเก้าดำหัวนะก็เดี๋ยวก็จะได้ให้ท่านมหาอ่านว่ามีตั้งใดพ่องไว้นะนิมนต์ท่านมหาครับสำหรับสงฆ์พิธีเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็มีท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุรายชื่อพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาและร่วมพิธีสุมาการวะสะเก่าดำหัวในวันที่9 เมษายนนี้ที่พักสงฆ์เหล่ามณฑาทิพย์ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ของเฮารูปที่1ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุจอมพออำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายรูปที่2ท่านพระครูอุดมศิริทัศน์เจ้าคณะตำบลทุ่งฝายวัดศรีภูมิมาอำเภอเมืองจังหวัดลำปางรูปที่3ท่านพระครูสุจิตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาเชียงใหม่รูปที่4ท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือวัดบรรพตสถิตจังหวัดลำปางรูปที่5ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีวัดม่อนฤาษีอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่รูปที่6ท่านพระครูวรธรรมนาถวัดหนองเหียงอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่รูปที่7ท่านพระครูสังวรศรีลาภิลักษ์วัดทรายมูลอำเภอสันป่าตองรูปที่8ท่านพระครูสถิตสารคุณเจ้าคณะตำบลน้ำดิบวัดหนองผาขาวป่าซางละปูนรูปที่9ท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทวัดพุทธศรีคีรีอำเภอจอมทองรูปที่10ท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตวัดมิ่งเมืองมูลอำเภอเมืองจังหวัดลำปางรูปที่11ท่านอาจารย์ชัยวัฒนาคเสโนวัดพระธาตุดอยน้อยอำเภอดอยหล่อ
จังหวัดเชียงใหม่รูปที่12ท่านพระครูกัลยาณประโมทวัดม่อนห้วยแก้วอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่รูปที่11ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจวัดฝ่ายหินผอ.สถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์รูปที่12ท่านมหาอินทวงศ์อิสระพานีด็อกเตอร์เจ้าคณะตำบลหัวเสือวัดพระธาตุมงคลอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางรูปที่13พระครูอภิวัฒนวิกรมวัดปากตังเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่รูปที่14พระมหาธนวุฒิญาณโสพโนวัดรัศมีธรรมารามอำเภอเมืองจังหวัดลำปางรูปที่15ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติวัดร่องกู่อำเภอเวียงป่าเป่าจังหวัดเชียงรายรูปที่16ท่านพระอาจารย์สาธิตเทระปัญโยสถาบันธรรมาภิวัตรอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางรูปที่17พระมหาสมชาตินันทธรรมิโกวัดหนองยาวอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายรูปที่18พระมหาสมชาติชาตะปัญโยอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีรูปที่19พระประหลัดจำนงสุธีโรวัดสันกูทองอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายรูปที่20ท่านพระอธิการเสวตปัญญาวชิโรวัดศรีดอนชัยอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางรูปที่21ท่านพระอาจารย์ดนุพลมุนิวังโสวัดห้วยแหนอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางรูปที่22ท่านพระครูปรัตนัทพงศ์ทิตะวุฒศิริวัดดอนจันทร์อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายพระรูปที่23พระพงศกรวัดม่อนฤาษีรูปที่24พระครูสังฆรักษ์ธนอัตรัตนสิริวัดหริการามอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนท่านรูปที่25ท่านพระครูจันทรกิจจารักษ์วัดจันทร์อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่รูปที่26ท่านพระครูพิสิทธิ์พัฒนสารวัดห้วยบงอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่รูปที่27พระจำเริญวัดพระธาตุม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่รูปที่28ท่านพระชวลิตชยวังโสวัดห้วยตองซักจอมตองเชียงใหม่รูปที่29เจ้าท่านที่สถานีวิทยุวัดฝ่ายหิน3รูป30วัดปากตางเจริญ3รูป31พระธนัญชาวรยาโนผู้ดูแลที่พักสงฆ์เหล่ามณฑาทิพย์32สามเณรวัดฝ่ายหิน3รูป33สามเณรวัดปากตางเจริญ6รูปรวมกันทั้งหมดเป็น44รูปสถานอีพ่ออีแม่ทั้งหลายเน้อที่กำลังเดินทางมาฟังอยู่ในรถในราทางเส้นทางที่จะมาสู่วัดเหล่ามณฑาทิพย์นี้หาบ่ยากเน้ออีพ่ออีแม่ทั้งหลายเป็นเส้นทางที่จะมาทางดอยอินทนนท์เป็นเส้นทางที่จะมาทางพระธาตุศรีจอมตองวรวิหารมาเรื่อยๆเลยตรงมาเนาะออกจากทางเชียงใหม่ถ้าเรียบถนนเลาะคันคลองมาก็มาจนถึงแยกทุ่งเซี่ยวแล้วก็เลี้ยวขวาเนาะเลี้ยวขวาถ้าลุกตังลำปางมาจากลำปางก็ดีจากลำพูนก็ดีลำปางนี่เขาก็มาทางอบจสดมาตังป่าซางเพเนอะมาตังสันป่าตองก็สดเข้ามาถึงมาตังปักมุดมาเลยพระธาตุจอมตองก็ได้หรือว่าใครเคยมาวัดปากตางเจริญก่อนจะถึงวัดปากจางเจริญประมาณ 2-300 เมตรต่ออันสถานก็จะเลี้ยวเข้าปากตางชื่อว่าวัดเหล่ามณฑาทิพย์นะจะมีธงทิวปักตลอดที่เกาะกลางถนนเป็นธงธรรมจักรเป็นธงชาติเนอะอีแม่เท่าโอ้จะตานเปิ้ลเนาะตานที่นี่นะเท่าใด300นะเอามาเดี๋ยวจะอนุโมทนาให้เนอะคนบ้านเฮาเนี่ยก็ให้แม่โอ้แม่จันแก้วสมวางเนาะบ้านเราเป่าพร้อมครอบครัวร่วมบุญมา300พอเขียนชื่อติดตาม300ร่วมบุญมา300นะเพื่อนจะเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะขอบคุณอนุโมทนาบุญกับอีแม่เนอะอายุมันขวัญยืนพี่น้อง
เหล่ามณฑาทิพย์ของเฮานอกจากที่จะมาช่วยกันจะเตรียมเกียมดาสถานที่ต่างๆแล้วเปิ้นก็ยังมาช่วยกันให้ก่อนหอมเป็นเจ้าภาพสั่งนักหนาศรัทธาญาติโยมพ่อภูวดลนางอุษาพรหมทาบ้านปากตางเจริญตานเอาไว้ไปนา100 บาทเนาะหรือว่าปดด้วงแม่สาเนอะดวงตัวนี้กินบันไดสถาขมละเนาะแก่แล้วดวงแก่ ดวงเท่าดวงแก่กินมาได้แล้วขมเนาะก็สถานปล่อยแม่เนื้อที่เดินทางมาก็สังเกตง่ายๆถ้าฝ่ายฟังอยู่ตอนนี้ท่านอาจารย์เสาะหาตึกนักแกปักมุดว่าวัดเหล่ามณฑาทิพย์มันบ่ขึ้นมันเป็นที่พักสงฆ์ใหม่อยู่สถานแต่ว่าสถานปล่อยแม่ถ้าจะปักมุดมาเนอะชื่อโรงเรียนนะปักมุดที่โรงเรียนบ้านเหล่าเป้าโรงเรียนบ้านเหล่าเป้าตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นแน่นอนเนาะปักมุดว่าโรงเรียนบ้านเหล่าเป้าพอปักมุดโรงเรียนบ้านเหล่าเป้านั้นมันก็จะอยู่ตรงข้ามปากทางเข้าวัดเหล่ามณฑาทิพย์อยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านเหล่าเป้าเนาะอยู่ตรงข้ามกันท่านโตยโทงมาก็จะหันละแต่ว่าปักมุดคือมันง่ายบ่ได้เนาะอีแม่จะหอมยังขอกรรมการมาจดคือตุลุงนี่คนนึงเปิ่นจะหอมเนอะสาธุเอาตานพระเจ้าพระล่ะแม่อย่างก็แม่เขียนชื่อก่อนเขียนกันเขียนบอกให้เปิ่นเขียนให้บอกเปิ่นเอาเขียนมาเขียนชื่อมาเนอะเปิ่นจะได้จำง่ายประกาศไปแล้ว2 ประกาศเอาปากกามาเขียน2อันนี้กะได้กะเอาเขียนให้เปิ่นสาธุลุงตะเป็นน้องตายตุลุงเลยครับตุลุงเดี๋ยวผมขอนี่ครับตุลุงลุงตะเนาะพี่น้องไตลุงตะป่ายิ่งนะร่วมทำบุญมาแถม100 บาทเอาแจกของดีด้วยของดีอย่างเอาฮอนไปอม ลุงตะนั่นอมเลยอมแล้วสวานเลยลุงตะแม่จริงเนาะแม่หญิงได้ร่วมทำบุญมาญาติโยมทั้งหลายไปจะปูจาตุงปูจาเตียนเนอะตานตุงอายุยืนแม่หญิงนี่ก็ได้ของดีไปแล้วฮอนแฮก1 อม พี่น้องตังพี่น้องตังใดมานี่เอาให้พี่น้องดอยเต่ามาแล้วนี่เดี๋ยวเอาซองนี่ไอ้จะอ่านจะร่วมทำบุญดำหัวจดเลยศรัทธาขอประกาศทำกรรมนะโยมนึกถ้าไผ่เป็นเจ้าภาพสั่งนะจะไปเอาไปคือไผ่เด้อเอาไว้ที่ในตักก่อนไปฟังปล่อย ถ้าว่าไผ่ที่ฮับสั่งชุดละ500ก็ดี1,500ก็ดีได้เอาไว้ที่ตัวเก่าก่อนแต่เบิ้ลเปิ้นจะห้องจื้ออาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมจะห้องจื้อเขาจะไปนั่งสว่า500นี่ก็3 คนเข้าตนนะจะไปฟังปล่อยเด้อเอาไว้ที่ให้ก่อนลุงตะป้าหญิงพี่น้องจากไตใหญ่เนอไม่สุงค่าร่วมทำบุญมาแบบ100 บาทตะกี้ก็ภูวัดดลลุงไอ้ภูวัดดลไอ้ดวงนางอุษาพรหมทาอันนี้เป็นพ่อแก่วัดปักตางเจริญวิยาวัจกรวัดได้ปูจาถุงด้วยแถม100 บาทเนอะแม่ปราณีนามสกุลอย่างไรแม่ปราณีใจพรหมมาเนี่ยร่วมทำบุญแถม100 บาทเนอะอันนี้เปิ้นฝากมานายมวลนางวันแสนใจบ้านปักตางเจริญร่วมทำบุญมาฝากแม่ปานีมาแถม1 ซองนะเอาพี่น้องดอยเต่าจดชื่อก่อนพี่น้องดอยเต่าแล้วก็มีนายแม่จันแก้วสมวางพี่น้องเหล่าเป้าเนอะร่วมทำบุญมาแถม300 บาทเนอะสาธุอนุโมทนาเนอะ สาธุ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 ส
เดี๋ยวจดชื่อขอประกาศให้อันคนที่เขียนชื่อในหนังสือมาช่วยกันพ่องเนาะมาช่วยกันเขียนครับถ้าเขียนแล้วลำเลียงมาพี่ถ้าเขียนแล้วลำเลียงมาตุลุงจะได้ประกาศปัจจปูจาตุงเนอะญาติโยมทั้งหลายตุงนี่ก็นะอันคณะคนเขียนหนังสือมาช่วยกันถ้าหากว่าญาติโยมจะปูจาตุงชุดละ100 บาทตุงอันนี้เป็นตุงเงินตุงทองเนอะญาติโยมตุงเงินตุงทองแล้วก็ตุงกลางนี้ตุง12 ราศีตุงประจำปีเกิดเฮาเนอะประจำปีเกิดใจเป้ายีเมาสีไส้สังงาเมสันเราเสร็จไก่ตัวนึงก็บ่แพง20 บาทบ่ได้เมียงกำย่ำได้ด้วยมีเพิ่มเติมแม่บัวจันทร์อนันตะห่วมทำบุญ100 บาทน้องมะลิวันอนันตะ150 บาทแม่นางแสงล่ากูเงินห่วมทำบุญอุทิศบุญกุศลไปหาปอดต้นกูเงินแถม500 บาทเน้อนายอภิชาติคำดีห่วมทำบุญแถม500 บาทพี่น้องดอยเต่าเนาะโอ้พี่น้องดอยเต่ามาจัดหลายดูเพิ่นอยู่ไก่เพิ่นมาก่อนแล้วนะนายบุญเงินกูคำนะพี่น้องดอยเต่าวันนี้หอม1,000 บาทดูยินดีเนอะนางป้อมไม่เนาะนางป้อมปู่ห่อร่วมทำบุญแถม100 บาทสาธุสาธุพี่น้องดอยเต่าก็เดี๋ยวก็กินข้าวน้ำจำข้าวงายบุ้นเผาแกงข้าวว่าใช่เขาต้มพวกตะหงครัวพุ่นเนอะถนอมแก้วพักดีร่วมทำบุญจำนวนแถม100 บาทเด้อญาติโยมไปก็ได้ของดีนะโยมเด้อเกศหมานมีไหมข้อมือ ไหมข้อมือก็มีตุงไส้จ้างตุงปีใหม่ของแม่อุ้ยมาร่วมทำบุญ20 บาทเด้อแต่มาปูจาตุงเงินตุงทองตุง12 ราศีตาแหลวนะตาแหลวราคาชุดละ20 บาทกระเป๋าใบเล็กราคาใบละ49นะกระเป๋าใบใหญ่จัดใหญ่เนื้อนี่ใจกาดได้นะเอาไปตำกัดตำดีกระเป๋าใบกลางนะก็69กระเป๋าใบใหญ่นะก็ราคาใบละ89 บาทเนาะสายมัดมือนี่ใหม่มือเรียกว่าเกศหมานผ่านการพุทธาภิเษกมาเรียบร้อย25 บาทได้ถึง2 ขอนเนอะได้ถึงซ้ายถึงขวานะแล้วตุงไส้จ้างโดยตุงไส้หมูโดยของแม่มาสิริปาแม่มาเมียงเอาอันนี้20 บาทเด้อผู้โจมผู้จาได้โอ้จังซอมาแล้วนู้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแม่เอื้องคำพร้อมทีมงานจังซอมาแล้วจะไปลืมขันครูนู้ขันครูจังซอนะแล้วก็ขันครูเครื่องเสียงโดยสมพรมิวสิกมาตั้งเครื่องนักดนตรีอย่างกำลังกินข้าวอยู่เดี๋ยวจะเดินทางมาถึง8 โมงเมื่อคืนเมื่อวันดู2 ทุ่มพุ่นนะเขาจะแห่นะเพื่อจะแห่ต้นกันเข้ามาแถมเนาะศรัทธาญาติโยมประกาศย้ำแถมกรรมสดาไผ่เป็นเจ้าภาพสั่งวันนี้ชุดละ500เอาไว้กับตัวเก่าด้วยนึเปิ้นห้องจื้อมาแล้วอีไม่เอาเปิ้นแล้วเขาหีไปแล้วจบข่าวเลยเอาไว้ที่ตัวเก่าก่อนนะไผ่ไข่ได้ปูจาตุงเนื้อตุงจ่อน้อยตุงใจตันตุงนี่อายุยืนสำหรับพี่น้องศรัทธาจะมาปูจาตุงนั้นชุดละ100 บาทตังวัดเขาใส่สตังใบซาวไว้5 ใบเขาก็เอาใบ100เขามาแลกต่ำต่อต่ำนะดูนะหมอกำไพสักบาทเอากำไพบุญเอาต่ำต่อต่ำนะเนาะบื้อนั้นท่านพระอาจารย์ธนชานี่จะเป็นเจ้าปอเนี่ยหัวหน้าสำนักอันนี้ที่พักสงฆ์ตุพี่วันใหม่รอโหวัดโหวาแม้จะได้ฮือศีลฮือปอนตังในใส่คันสินคันสูมาสันแก้วทั้ง3ทั้งหลังเนี่ยนะโยมเด้อไปที่เอาพักไม้ใส่เขือกวย40 กวยตึกไหนตึกหั่นไหม ตึกไหนตึกหั่นเนาะสระนี่อันเพิ่นเอาใส่อันที่เพิ่นส่งน้ำเนาะส่งมากาละวะสำหรับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายวัดวันใหม่นี้ไม่ใช่วัดวันใหม่มันกั้งเสียทุกพี่วันใหม่ วัดใหม่ที่พักสงฆ์เรามณฑาทิพย์สร้างได้
ได้9 เดือนกับ9 วันวันนี้ดูโยม เดี๋ยวดูเจ้าก็9แล้วมันมีปัญหาเหมือนกันนะวันนี้ศรัทธาญาติโยมจะร่วมทำบุญกินทานปูชาตั้งไผ่เอาน้ำอบน้ำหอมมาตอนนี้นะโยมเด้อตั้งหลังคุณแม่กันดานี่นะเอามาถอกปะกันท่านเด้อถ้าจะปูชาตุงปูชาเตียนจ่อน้อยตุงใจก็เจิญได้เนาะศรัทธาญาติโยมสำหรับครูบาอาจารย์นี่เป็น50-60ที่ท่านมหาประกาศไปเมื่อกี้นะครูบาอาจารย์พระมหาเถระที่เพื่อจะได้มาโปรดเมตตาสัก9 ดำหัวกันวันนี้เนาะอมรวิดีโอบันทึกภาพไปเรื่อยๆอมรวิดีโอซึ่งก็เป็นช่างกล้องประจำขึ้นโดยเจิญกันได้ไปค่าได้กับอันนี้เป็นกระเป๋าเนาะโยมเนาะนี่นะเพิ่นเขียนว่าเนื้อย่างนี่นางามนะสถานเนาะมาบูชาได้เด้อเอาไปจ่ายกาดได้นะของโยมแม่กันดานี่ปัจจัยนี่มาสักบาทเอาเข้าวัดโอ้ขอบคุณคุณแม่กันดาเนอะถ้าซื้อท้องตลาดได้เนี่ยแปลงแม่มีเพิ่มเติมนะแม่นางบานเย็นอุ่นทรายร่วมรำบุญตันไปหน้าแดม200 บาทเนอะญาติโยมทั้งหลายขออนุโมทนาเนาะกับศรัทธาสาธุชนญาติโยมนักศีลนักบุญอัญเชิญเทพป่าไทยมเหสขาเทวบุตรเทวดาตั้งพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาราชเวสสุวรรณครุฑนาคน้ำปรมัยไอสวนตลอดถึงนางนาถไทยธรณีสลีคุตตะอามาตย์ตนจำบุญตนจำบาปและตนจืดจำน้ำหยาดใหม่ตาลเจิญมาปัตตาโมทนาใหม่ครับเอาส่วนบุญกุศลเนาะที่พ่อที่แม่ที่พี่ที่น้องที่ญาติที่โยมได้ร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้นะแล้วก็นำเอาข่าวสารบุญข่าวสารกุศลอันนี้ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ไปกับดาวมัตตวานตนเป็นใหญ่อยู่ในสวงสวรรค์แห่งห้องขอให้พญาอินตาท่านไทยจงได้มาจดเอาลายมาหมายเอาชื่อของญาติของโยมสาธุชนทั้งหลายนะขึ้นไปไว้ในสุวรรณปัปปตหลับเงินหลับคำสนามจำชื่อไว้มาดแม้นว่าตกน้ำอย่าได้ไหลไฟลามอย่าได้ไหม้เด้อเกิดมาภาวะใดจากที่ใดก็ตามก็ขอพอนั้นเกิดมาพบใส่กองเงินกองทองของเข้าของสัมปติดูตั้งกินดูตั้งใจดูตั้งจกใจเป็นตาลต้นรวมไม่นี่นะโยมเด้อไปจะร่วมทำบุญต้นรวมทุกอย่างภายในวัดนะเสนาสนะทุกอย่างหรือว่าจะมาบูชาตุงเอาแล้วเอาเก็ตมาไม่ได้พระหลวงเด้อรู้เดี๋ยวจะเอาเฮือนน้องเบลทำบุญไปเดี๋ยวกี้แล้วเดี๋ยวให้น้องเบลกู้นึงบุญจะเอาใส่เข้าไปตอนที่ไผมาถามสมณเณรเอาลักยังเดินทางมาบ่ถึงเด้อนึสมณเณรลักกำลังกินฉันเข้าอีกอะกำลังมาครับกำลังเดินทางมาเนาะนางน้องเบลประสานแล้วก็เดียวท่านที่เพิ่นประเคนสั่งนี่ก็สดาญาโยมจะได้ให้ท่านอาจารย์มหาได้ประกาศเนาะกับเดียวนิมนต์เลยนะครับนะอาจารย์มหาเขาสลับซับเปลี่ยนกันไปลาตีนี่อย่างยาวไก่เสียดาย power เสียงของน้องเบลตู้เก่าดังเสียงใหญ่นักร้องเนาะเพิ่นเป็นนักร้องต่อไปมีรายชื่อรายนามเพิ่มเติมนะท่านมหาก็นิมนต์นะครับเด้อญาติโยมทั้งหลายเนอะก็เป็นรายชื่อรายนามของศรัทธาญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในพิธีสืบชะตาโดยในการรดน้ำดำหัวครูบาอาจารย์สำหรับปี 2566 นี้ตัวเนาะซึ่งก็หมายมีมูลศรัทธาพ่อไลแม่บัวผินใจวงแก้วบ้านปากตางสามัคคีร่วมบุญมา500 บาทนายสมานนางวัชรพรเด็กชายนัดดนัยเด็กชายธีรนัยบุษยาปากตางสามัคคี500 บาทนางกัญญารัตน์พงศ์บุพสิริกุลจากห่างดง500 บาท
แม่จันเรือนใสแม่เดือนเพ็ญทิมหว่างแม่อมราวงแหวนร่วมกันมาได้ 1,500 บาทแม่สุพรรณวิจิตรปฐมกุลพร้อมครอบครัวจากเวียงปะเป้าร่วมบุญมา 5,000 บาทแม่จิรพันธ์โมป้อเวียงปะเป้าร่วมบุญมา 500 บาทแม่ครูเกษณีชัยเทพร่วมบุญมา 500 บาทนางสาวพันนิตราพรหมมินทร์พร้อมครอบครัวร่วมบุญมา 2,000 บาทแม่กองคำทองคำบ้านสันสลีเวียงปะเป้า500 บาทแม่ลาวันสิริแก้วบ้านต้นแหนหลวง500 บาทแม่จันเพ็ญคำโปธา500 บาทแม่พัฒนันวิจิตรไพศาล500 บาทแม่ธัญพรสุริยาแม่คือดอยสะเก็ด500 บาทพ่อครูดิเลกแม่นำสุริวงศ์บ้านดอนแก้ววังเหนือ500 บาทพ่อหลวงสรายุทธแม่หลวงสายฝนจันกุณะ500 บาทนายสว่างนางลาวันสิทธิเจริญต้นแหนน้อย500 บาทแม่ลำดวนปัญญายศเตาไหแม่วางนะ500 บาทนางสมพรรัตนังป่าเมือดสันทราย 1,500 บาทพ่อครูโสพลแม่ครูสายทองมาระแซม 1,500 บาทแม่ครูเพลินพิษชัยพฤกษ์บันแปนละปูน500 บาทแม่เทียมจันทร์คนเที่ยงเวียงป่าเป้า500 บาทมูลศรัทธาคุณโยมพรธนาพรพนาปะโยจากแม่แจ่ม1,000 บาทพ่ออุดมแม่เทียมวันพุทธวงศ์500 บาทนางธนานางจุติพรพุทธวงศ์500 บาทดาบตำรวจรัตนะอาจารย์พรปวีวรรณคำ500 บาทแม่เรือนแก้วเลิศล่าร้านดอนชัย500 บาทแม่หมายจักแก้วบ้านต้นพึ่งดอยสะเก็ด500 บาทพ่อใจแม่ตำเพื่อการุณวงศ์500 บาทพ่อสุพจน์แม่จันทนาตาวงศ์500 บาทนางสาวนัทกมลแท่กุย500 บาทแม่จันจิรานินโขง500 บาทพ่อบุญตันแม่แสงลาป่าไร่500 บาทกลุ่มผู้สูงอายุเวียงตาการ500 บาทพ่อสะอิงแม่สาครพลกลาง500 บาทแม่บัวลองยะสินทุ500 บาทอาจารย์มณีโชตินันท์500 บาทพ่ออนุวัฒน์แม่ทัศน์ศรีรัตน์500 บาทแม่จันคำมณีชัย500 บาทแม่ป้ามณีชัย500 บาทแม่อัมภัยกองราชแม่คือดอยสะเก็ด500 บาทนางเบญจาใจพุทธ500 บาทพ่อระรองแม่แก้วพาชัยแก้วชัยยา500 บาทแม่น้อยแม่กำไลคำจันทร์500 บาทแม่เสาสุดาจันทร์500 บาทอันนี้จากเวียงป่าเป้ามูลศรัทธาพ่อครูเสนอแม่โสภากองสิงห์500 บาทแม่ปราณีรอดเรือนนางสาวนิ่มนวลรอดเรือน 2,000 บาทนางสุเกียงกิจเจริญ500 บาทพ่อศรีทนแม่อัมพรวหานาม500 บาทแม่นวลแท่หยีซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินถึง2 ผืนนี้ศรัทธาได้ร่วมบุญในการกละวะดำหัวครูบาอาจารย์ในครั้งนี้แห่ม 3,000 บาทนางสาวสุทินสุยศรีตระกูล500 บาทแม่จันสมคิริตะ500 บาทแม่คำมาสุนันตะ500 บาทแม่บัวจันนายวิโรธยศไทย500 บาทยายทองแถมวงศิลทุวิเศษร้อยตำรวจตรีสุจักรอาจารย์เกลียงศรีพรหมเสน 1,500 บาทพ่อหมูแม่คำมูลนายไพศาลบุญเทพ 1,500 บาทแม่เรือนทองจันชมพูบ้าน2 แควฝางอำเภอฝาง 1,500 บาทแม่จันสมสุวรรณวงศ์จากทุ่งโป่ง500 บาทแม่หาไทยทิพย์อินอ้ายจากแม่ริม500 บาทแม่ครูเฉลียวมิ่งขวัญ500 บาทแม่มาบุญเถาแม่พรจันทวี500 บาทพ่อประพันธ์แม่บัวเกตขัดทาบ้านหนองผาขาว500 บาทแม่อัมพรหล่อทานบ้านหนองผาขาว 1,500 บาทแม่เครือวันชัยนิเวศ 1,500 บาทนายมนูนเชิดชู500 บาทพ่อจำรัดแม่แก้วมณีหาร
บ้านแม่เรามะคงเนาะ500 บาทแม่เพนเชิงปัญญาวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามลำปาง1,000 บาทแม่นางคำอ้ายบ้านเด่นสันสลีเวียงป่าเป้า500 บาทแม่คำแต้มคมจากลำปาง500 บาทแม่สมจิตใจเย็นประตูต้นพึ่งลำปาง500 บาทแม่สุแก้วคำอ้วนสีโพธารามสีเตี้ยสีโพธาราม500 บาทแม่จันผาเรือนงาม500 บาทแม่นิตยาจินดาปลูก500 บาทแม่ชิมมุนีแก้วจากลำปาง500 บาทแม่ย่าหม่อมปุณศรีจากบ้านนาขวางนาฟาน500 บาทก็เป็นรายชื่อเสียงเรียงนามของศรัทธาญาติโยมที่เพื่อนได้โอนปัจจัยเนาะผ่านมาทางบัญชีของวัดเหล่ามนทาทิพย์ซึ่งเป็นบัญชีหลักที่เฮาใจในกิจกรรมในครั้งนี้เนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอีพ่ออีแม่ที่ฟังอยู่ตั้งบ้านตั้งจองในขณะนี้เอาเจริญปอนอีแม่เจริญปอนเดินทางมาถึงกันแล้วเนอะทยอยเดินทางมาถึงกันเรื่อยๆศรัทธาพี่น้องเมืองฝางตอนนี้ก็ยังบัดถึงเตื้อเนาะสักจำลำกำเดียวก็คงจะถึงแล้วเอาตัวลุงเนอะเดี๋ยวขอเช็คกันศรัทธาญาติโยมที่เดินทางกับกลับนิมนต์ตุลุงเด้อตุลุงสลับสับเปลี่ยนกันแล้วครับแม่น้อยเนาะเหล่าเป่า มาแล้วเจอกันได้อีแม่เขาไปจะร่วมทำบุญปูจาตุงจัตตาตุงนักสัตว์เนาะ12 ราศีก็ปัจจัยแปลงสดามาปูจาได้โอ้ขึ้นสายตั้งใดเนี่ยกำลังมากันเนาะปักต้นรวมที่นี่นะโยมเด้อถ้าตุงเนี่ยไปปักที่ปลายฟ้าบุญว่าปัจจัยในวิหารในศาลาบุญโอ้แต่กับวันนี้สดาญาโยมก็จะมีเทศนาสืบจัตตานึ่งกันเด้อวันนี้นะโดยเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมก็จะได้เทศนาธรรมศาลาการประเรียนว่าปัจจัยสุมาเด้อโอ้มึงกั้งไปนะพุ่นศาลากาลิวิจาสูตรสืบโหราจัตตาเนอะโยมเนอะกำลังขยับขยื่นเคลื่อนไปทางปูนพี่น้องต่างใดดนตรีมาแน่นอนตอนนี้สมพรมิวสิกนี้เปิ้นตั้งเครื่องไว้แล้วจังซอก็มาแล้วแม่ครูเอื้องคำตอนนี้ทำบุญตามอัธยาศัยที่แม่เขาจะปูจาปักต้นรวมปักยอดต้นรวมแล้วคอยย้ำแดมกรรมว่าถ้าไผ่ฮับสังเก็บไว้ได้ตัวเก่าให้กันนึกแต่บึดอาจารย์พระครูอภิวัตนวิกรมก็จะฮ้องเป็นลายไปถ้าเขาเอามอบเพื่อไผ่คนใดคนหนึ่งเอาจอมหีไปแล้วจบข่าว จะได้จกทำ500 เจริญปอนเด้อโยมนะเอาพระเจ้าปูจาตุงมาเลยไปจะปูจาจ้อปูจาตุงจัตตาตุงปีเกิดหรือว่าศรัทธาจะมาเป็นเจ้าภาพปูจายินดีแม่เด้อจ้ะสาธุอันนี้อันนี้ทำบุญทุลุงเนาะโอ้ขอบคุณเด้ออันนี้พ่อศรีทนแม่อัมพรมหานามปูจาเสียงตุลุงนะสุมาเด้อขอบคุณนะแม่เด้อจัตตาโลธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังปัลลังนิพพานังปัลละมังสุขังเอาเดี๋ยวมาใส่คันสินคันสุมาที่ฮับสั่งย่าไหมฮับสั่งเนาะเอาไว้ให้ก่อนอันนี้หอมให้กันไหนที่กล้วยนะอันนี้แล้วก็ดอกก็ใส่ที่ขันแก้วเนาะมาเพื่อเลยเพิ่มเติมเข้ามาเนอะนางบุญมีวงสายะพร้อมครอบครัวถวายทานไปมานิดวงสายะนายประพันธ์คำศรีที่ล่วงลับไปแล้ว
เปิ่นห่มบุญมาแล้วก็คณะศรัทธาเจ้าภาพบานนาต่างวัดเหล่ามนทาทิพย์เนาะก็ขออนุญาตประกาศให้เปิ้นได้รับทราบเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเฮาได้เป็นเจ้าภาพกันแล้วก็กิจกรรมที่ผ่านมาที่แตนตาลแต้นพระเจ้าแต้นชุกชีก็ได้รวบรวมไว้แล้วครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ขอประกาศให้ทราบสำหรับศรัทธาญาติโยมเพื่ออนุโมทนาร่วมบุญด้วยกันเนอะรายนามคณะศรัทธาเจ้าภาพบานนาต่างวัดเหล่ามนทาทิพย์สาราการประเรียนสบต.เพียรศรีประทุมธาเจ้าภาพบานนาต่าง1 ช่อง 5,000 บาทคุณพัฒนานวิจิตรไพศาลเจ้าภาพบานนาต่าง1 ช่อง 5,000 บาทคุณสุทินศรีตระกูลเจ้าภาพบานนาต่าง1 ช่อง 5,000 บาทพ่อทานางสาวจันฟองจันจีเจ้าภาพบานนาต่าง1 ช่อง 5,000 บาทแม่พิวอีเนาะก่อนเนาะแม่พิวเตเจ้าสาพร้อมครอบครัวเจ้าภาพบานนาต่างโอ้มาแล้วคนงามสาธุจ้างฟ้อนคนงามชมรมฮักการฟ้อนวันนี้มานั่งรับสักตีกามิติรับเพื่อนเนอะสาวน้อยเจ้าภาพบานหน้าต่าง1 ช่อง 5,000 บาทนายสมชายหล่อเนตรเจ้าภาพบานหน้าต่าง1 ช่อง 5,000 บาทพ่อจรัสถาวรพร้อมครอบครัวเจ้าภาพบานหน้าต่าง1 ช่อง 5,000 บาทคุณแม่คมแม่คำแต้มคมโอ้แม่คมแต้มคำไปเห็นดูเขียนพิษนะนี่นะเพื่อนชื่อคำแต้มคมเขียนคมแต้มคำว่ะผลลัดนี่ก็แก้งกันได้นะเจ้าภาพบานหน้าต่าง1 ช่อง 5,000 บาทเรียบร้อยไปแล้วพ่อเขียวเรือนรักเรานายทรัพย์นางสุขคำเซ็ตบ้านหน้าต่าง1 ช่อง 5,000 บาทแม่บัวพัดชัยากาศแม่อัมพรใจยาเสาบ้านหน้าต่าง1 ช่อง 5,000 บาทนายจำรัดนางน้ำฝนตันแก้วเจ้าภาพบานหน้าต่าง1 ช่อง 5,000 บาทคุณเกษณียุบแก้วดาว1 ดวง500 บาทคุณทวัชชัยยุบแก้วดาว1 ดวง500 บาทพ่อลูนแม่เงาศรีจันตาในอาทิตย์ตันแก้วเจ้าภาพหน้าต่าง1 ช่อง 5,000 บาทพ่อนิรันดร์แม่บานเย็นคำล่าประตูเล็ก5,000 บาทพ่อเกียรติศักดิ์แม่ทองพิมพ์กันทำประตูเล็กเนาะ5,000 บาทประตูอันเข้าออกประตูเล็กประตูด้านหน้าประตูใหญ่นี่โยมป่อทรงพร้อมกับครอบครัวของเปิ้นเป็นเจ้าภาพเนาะอันนี้ก็เป็นเจ้าภาพศรัทธาญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพในการสร้างศาลาที่พี่น้องหมู่เฮาหันอยู่ตระงานอยู่ด้านหน้าเฮานี่เนาะศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายอันนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นโดยความร่วมไม้ร่วมมือของเจ้ามูลศรัทธาเท่าแก่อีพ่ออีแม่ทุกท่านทุกคนเฮาได้จัดกิจกรรมอย่างที่นี่ทุกครั้งทุกคราศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายก็ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันมาตลอดโดยเฉพาะพี่น้องบ้านเหล่ามนทาหรือว่าพี่น้องบ้านเหล่าเป้าหมู่ที่3ของเขาที่นี่ได้เตรียมงาน9 เดือนที่ผ่านมาเนาะถ้านับเวลาที่ทำงานที่วัดที่วาของเขาเป็นเวลาประมาณ3 เดือนพุ่นนะถ้านับถึงวันนะซึ่งมีงานเตรียมได้อย่างตลอดเจ้าภาพสังฆทานนี่จดที่อีปีวันนี้ท่านอาจารย์มันมีสมุดนี่นี่เปิดจดที่สมุดนี่เนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่เดินทางมาถึงแล้วเนอะพี่น้องเฮาช่วยกันพอเนาะเปิดไปจอดรถด้านในเนอะจอดรถด้านในเลยเฮาบ่มีชรบเนาะนกหวีดชักปี๊ดเป่าเปิดไปทางไหน ร่วมดำหัวครูบาอาจารย์แม่ดีมะนีโตบ้านแม่แตงป่าตึงเนาะอันแม่ดีอยู่ที่ใดฮะตอนนี้ฮะเดี๋ยวจะประกาศให้แม่ดีไปร่วมจะให้แม่ดีเก็บซองไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปตอนที่เพิ่นประกาศก็ให้แม่ดีเอาไปประเคนท่านอาจารย์ตั้งบนได้เลยนางดีมะนีโตเนอะ
แม่แตงปาตึงเนาะ500 บาทแม่ดีมณีโตถ้าอยู่แถวนี้มหากรรมเนอะจะให้แม่ดีเก็บซองไว้ก่อนก็เดียวถ้าเปิ้นประกาศชื่อให้ไปจดชื่อแม่ดีมณีโตกันจดนี่แม่เดี๋ยวเอาซองไปเดี๋ยวให้เปิ้นเขียนก่อนเขียนลงหั่นเลยจ้ะหงฮะอ๋อหงตาลก๋วยเตี๋ยวก็ข้าวต้มไผ่บะได้กินข้าวกินปลามากำเตือนเนาะไปเลยเนอะหงตาลเปิดตลอดเนอะอีแม่อีปอดตั้งหลายบางพ่องเดินทางมาตะกี้จากห่างดงมาสปายกระเป๋าเปอะเปมาคนเดียวขึ้นรถมาคงบะได้กินข้าวกำเตือนนะอีแม่ไปกินข้าวกินปลาก่อนเนอะไปกินข้าวน้ำจำข้าวตอนให้เรียบร้อยก่อนเข้าไงกะไปตอนอย่างเด้อให้เรียบร้อยแล้วก็มาตีมาใส่สังใส่อย่างได้เนอะสำหรับขันดอกอยู่ตั้งหลังกองอำนวยการที่อาตมาภาพและตุลุงประกาศอยู่นี่เนอะศรัทธาญาติโยมตุลุงต่อเลยกับแม่จันทราน้องเจน้องเจนของขมูลบ้านเหล่าเป้านอร่วมบุญมา100 บาทแม่อุ้ยมอยโพธิบ้านดอยหล่อถวายทานเอาไว้ไปนาแหม100 บาทแม่สมนาคำตุ้ยอุทิศทานไว้ไปนาปากตางเจริญอันนี้ก็ร่วมบุญร่วมกุศลกันมาเนอะศรัทธาญาติโยมใส่เลยป่ะศรัทธาอีป่อยอีแม่ที่เดินทางมาถึงแล้วเนอะไผ่จะปูจาตุงเงินตุงทองตุงเงินตุงทองอยู่ตั้งนาหันเนอะตุงเงินตุงทองปูจา100 บาทเนาะเอาใบ100มาใบเดียวเนอะได้อันนี้เหรออีแม่ร่วมเป็นเจ้าภาพกะเจ้าภาพรวมแหละทั้งหมดเลยเนาะนายศรีเรืองนางคำสุขแสนปุกพร้อมครอบครัวพี่น้องบ้านเหล่าเป่าร่วมบุญมา1 ซองเนอะตานรวมไปเลยเปิดตานรวมไปเลยทำบุญทุกอย่างตีในกิจกรรมรดน้ำดำหัวในครั้งนี้แล้วล่ะปัจจัยตะกี้ไม่ไรเอาให้แม่เลยยังไม่หรอเอาใส่เฮ็ดตู้เหี้ยก้าจะให้เปิดนั้นกำไปพุ่นนะเอซีตอนนี้บะมีเอซีบะมีเนอะจ้าเอาเขียนมาเป็นปลัดอยู่ทางใดมานิกรรมเนอะเขาต้องการกุญแจจะเอาตังทอนนี่แม่ล้อก็ไม่แม่นั่งสบายอันนี้จะให้เปิ่นไปประเคนเองเปิ่นเตรียมมาแล้วเนาะสำหรับโรงทานเนอะโรงทานของวัดเหล่ามนทาของเฮาโรงทานของคณะศรัทธาญาติโยมอีป่อยแม่สามารถจะไปกินข้าวกี่ปลากินก๋วยเตี๋ยวได้ตลอดเลยท่านอาจารย์อยู่ที่ท่านอาจารย์เม็ดทิพย์สำหรับศรัทธาที่จะเป็นเจ้าภาพสั่งเนอะเขียนชื่อมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เก็บซองไว้ที่ท่านเลยชุดละ500ตอนที่เปิ้นประกาศชื่อก็จะได้ขึ้นไปประเคนเองซึ่งตะกี้ที่มาเพิ่มนางธาริณีนินกำแหงพร้อมครอบครัว500 บาทเจ้าภาพสังฆทานนางดีมณีโตบ้านแม่แตง500 บาทนี่เป็นเจ้าภาพสังฆทานเหมือนกันที่เปิ้นเป็นเจ้าภาพสังฆทานเวลาครูบาอาจารย์เปิ้นประกาศตั้งบนว่าให้ไปประเคนให้ไปประเคนตีครูบาอาจารย์พระพิธีเนอะพระสงฆ์พิธีก็เอาไปประเคนตอนนั้นเนาะศรัทธาญาติโยมทยอยกันมานักคืนแล้วศรัทธาอีป่อยอีแม่ช่วยกันพอเจมเนอะรถราเข้าไปจอดตั้งในเนาะพี่น้องอปพลอยู่ตั้งนานเนาะดีละขอบคุณนักขอบคุณหลายๆเนอะศรัทธาญาติโยมแม่เดือนเพ็ญทิมหวังมาแล้วเนาะ
ป้อสวัสดิ์แม่บุญปันบ้านจอมแจ้งน้ำบ่อหลวงสันป่าตองฝากแม่เดือนเพ็ญมาตอนนี้ถึงมือครูบาอาจารย์แล้วเนอะป้อสวัสดิ์แม่บุญปันบ้านจอมแจ้งน้ำบ่อหลวงสันป่าตองถึงแล้วนะเรียบร้อยไปรษณีย์ส่งมาถึงที่ละแม่ดวงทิพย์สีสองเมืองบ้านหัวดอยแม่แจ่มเนอะเรียบร้อยอันนี้ใส่ได้หอมอีหยังชักเก้าดำหัวที่ท่านสอทอที่ท่านนั้นไปพุ่นอีแม่ไปพุ่นเลยฟ้อนสวยดอกเอาเลยเนาะกินข้าวแล้วยังกินข้าวแล้วยังไปกินข้าวทั้งพุ่นเลยเธอข้าวเตรียมก๋วยเตี๋ยวยังไม่หิวเตี้ยฝ่ายใครรับใครนอนเนอะ ฝ่ายใครรับใครนอนกินข้าวกินปลาให้เรียบร้อยภัยหิวข้าวหิวน้ำนะอีปอยอีแม่ตั้งหลายที่มาถึงไม่ได้กินข้าวง่ายกำเตื้อไปติปื้นก็ลำไยเนอะก๋วยเตี๋ยวก็มีข้าวต้มข้าวนมมีพร้อมนะศรัทธาอีปอยอีแม่ศรัทธาอีปอยอีแม่จะขึ้นไปนั่งตั้งบนเลยก็ได้เนอะแต่จะใดก็ดีก็มาแล้วเสือดำหมอหอม พี่น้องแป้มาแล้วเนอะแป้กะเชียเห็นว่าก้านี่เหรอพอหน้าสาวเชียงใหม่แล้วน่ะฮะมาเข้ามาทางเพศอีแม่ใส่ขันดอกเพศเนอะใส่ขันดอกทางเพศเนอะใส่ขันดอกถ้าขันดอกเต็มแล้วก็ช่วยกันพ่อเนอะปอน้อยปอนานปออาจารย์วงเฮานะขันดอกตรงนั้นแม่พัฒนันแม่พัฒนันคุณอมราก็มาแล้วเนาะคุณโยมอมรามาแล้วตุลุงนะแม่เดือนเพ็ญทิมวางคุณโยมอมราแม่จันเลื่อนใจทำมากะวันนี้ใส่เขียนชื่อให้เปิ่นไปฮะเจ้าเอานี้ใส่เขียนชื่อให้เปิ่นเอาซองใหญ่ให้เปิ่นเจ้านี้ไหมอันนี้ถ้าเป็นสำรับนี้อันขีดหมายเหตุดาวไว้เหี้ยก็เดี๋ยวต้องประกาศให้เปิ่นไปอันนะเจ้าคณะจ้างฟ้อนรำล้านนาประยุกต์นะกลุ่มฮักการฟ้อนกลุ่มฮักการฟ้อนรำล้านนาประยุกต์ฟ้อนสวยดอกช่วงเจ้าแล้วก็ฟ้อนขันดอกช่วงบ่ายช่วงเจ้าก่อนหลังจากเซตพิธีเซตพิธีเสริมโหราจตาแล้วเอาเลยเนอะฟ้อนขันดอกนี่เตรียมไว้แล้วจะไปลืมเอาเพลงไปเตรียมไว้จิมเนอะเอาเพลงไปเตรียมที่ดีเจจิมเนอะอีแม่หัวหน้าจ้างฟ้อนหัวหน้าจ้างฟ้อนเนอะเอาอันเพลงไปให้เปิ่นจิมนะอยู่ที่กองอำนวยการกองอันเครื่องเสียงจะอยู่ตรงมุมนี้เนอะไปหาเขาได้เลยเดี๋ยวจัดคิวจิมตู้ลุงหนุ่มช่วยจัดคิวจ้างฟ้อนชุดที่หนึ่งฟ้อนลำคณะฟ้อนลำล้านนาประยุกต์คณะฟ้อนลำล้านนาประยุกต์ซึ่งอันขอรายชื่ออันจ้างฟ้อนจิมขอรายชื่อจ้างฟ้อนจิมให้เปิ้นเขียนรายชื่อจ้างฟ้อนจิมเด้อรายชื่อมาศรัทธาอีป่อยอีแม่ก็ช่วยกันพ่อเนอะเจ้าหน้าที่หมู่เฮามีบอกอีก็ใจกันกูงานเนาะลดลาคนที่เปิ้นมาใหม่ก็ช่วยพอต้อนรับครับสู่ดูแลเปิ้นจิมอีแม่พอยไปได้กินข้าวน้ำจำข้าวไงมากำเตื้อเนื้อก๋วยเตี๋ยวรออยู่ร้อนๆเลยจะก๋วยเตี๋ยวก็ได้จะข้าวต้มก็ดีติปื้นเก้าลำไยเนาะเป็นโรงทานของวัดเหล่ามณฑาทิพย์เนอะเจริญอิพรอีป่อยอีแม่ได้ไปที่ก๋วยเตี๋ยวหั่นได้เลยศรัทธาญาติโยมทยอยกันเข้ามาแล้วเนาะพี่น้องเมืองฝางพี่น้องตังเวียงปะเป้าตอนนี้มาถึงใกล้ๆแล้วใกล้ตังแล้วก็เดี๋ยวจะมาก็ต้องช่วยกันต้อนรับคำสู่ดูแลกันนะตุลุงญาติโยมกำลังมาเดี๋ยวผมจะขอไปพอญาติโยมกับตุลุงมาตั้งเพะเจ้าของรายการตุลุง
ขอเจริญพรต้อนรับพี่น้องต่างเมืองฝางเวียงป่าเป้าได้เดินทางมาถึงเป็นบางส่วนแล้วเนาะตอนนี้ก็ทางคณะสัตยาจากสันป่าตองแม่วางจะเอาของดีมาตอนนี้นะโยมนึกปู่จาตุงปู่จาจ้อตุงนี่ตะกี้คณะกรรมการบอกว่าเอาไปห้อยที่ไหนเพิ่นบอกให้ตรงว่าถ้าปู่จาตุงนี่เอาไปห้อยที่ขวงจัตตาบนศาลาบุเลยเนอะเอามาแล้วรถแดงบุกเดี่ยวเตรียมลำรถพี่น้องดังใดขันแก้วตังสามบอกหลายครั้งแล้วในตังหลังอุ้ยพอจะล้นอ่ะคนมาย่ำนักแต่ว่าด้วยนะก๋วยเสาบาทก็ใส่ครัวไปจะประกาศย้ำเป็นครั้งที่2ที่3เนอะญาติโยมบางทีเพิ่งกำลังมาเนาะให้พันว่าประกาศบ่อยๆน้อยดุเขาอยู่ตั้งนั้นเขาหัวเพิ่งกำลังมานะก็เดียวพอจะใส่ขวดกินขวดตาลปิกหนุ่มบาเขือไม้เขือเหือดังส้มสุกลูกไม้นะเกาะเจินได้นะแม่ม่ายำไวเล็กตะซอยกะปลากระป๋องปุ้มปุ้ยมาใส่ตั้งหลังไปเด้อเนาะเอาเลยเจ้าพี่เดี๋ยวเขียนชื่อเพิ่นด้วยนะเขียนจะแรงติดด้วยนะจะแรงนี่พี่เขียนได้ไหมเขียนเองเนาะโอ้ต้นดังใดมาแถมแล้วสำหรับพี่น้องต่างหัววัดที่มาแล้วก็ถ้าจัดการครัวนี่ก็ท่านพระอาจารย์โอ้พี่น้องต่างหลายปิงมาแล้วแม่ครูสุพรรณาอิมมังเขาพี่น้องต่างปากร้องต่างป้อนอาจารย์อินคำชมภูพลอยพี่น้องต่างหลายปิงพลังเงียบพี่น้องเพิ่นฟังถึงวันพี่น้องจากอินเตอร์ขินมาแล้วแม่แตงคุณแม่ทองคำพรหมมินแล้วก็นางสาวพันนิตาพรหมมินมาแล้วนะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมเด้อทางอปปลดอยรอขอใจเวลาว่างอยู่กันกระจายไปเด้อจัดระเบียบรถกรรมนะอันนี้ทางคณะกรรมการเพิ่นบอกว่าจัดระเบียบรถกรรมถ้ารถเพิ่นมาแล้วก็เอาจอดทางในปูนเนาะบอกหลายเตื้อแล้วนะศรัทธาญาติโยมกำลังมาบางทีบอกหูนะขอเฮือนเอามาใส่ที่พี่เนอะก๋วยเสาบาทก็อยู่ทางกลางปลำคาพี่นะกลางศาลาคาเนาะกลางศาลาคาที่นี่เด้อศรัทธาผู้ชมผู้จาเสร็จสับเรียบร้อยเนาะก็เอามากันโอ้พี่น้องดอยเต่าเพิ่นยังมาเจ้านี่ก็คณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมนะเพิ่นมาเจ้าอันนี้ก็มีคุณพ่ออุดมรอดเรือนร่วมทำบุญปูจาตุงแถมนางแม่ปราณีรอดเรือนปูจาแถมสองชุดด้วยกันเนาะชุดละ100ก็มาแจ้งความจำนงมีเพิ่มเติมอันนี้3ชุดไปเลยใหม่มีนางสาวนิ่มนวลรอดเรือนตัวเนอะขออนุโมทนาครับเจ้าภาพตัวรายชื่อและนามถ้ามีก็ส่งมาเนาะมีเพิ่มเติมอันนี้ญาติโยมนางสุจิตราใจพรหมมาพร้อมด้วยบุตรหลานทุกคนร่วมทำบุญจำนวนแถม500 บาทเนอะเหล่ามนทาทิพย์ของเขานี่เองเนาะสาธุเนอะอันนี้สั่งครับโมเนอะถ้าเป็นสั่งนี่จะไปปล่อยเด้อนึกเจ้าโอ้รถเหลืองมาแต่ค่อยๆลงนะแม่เด้อค่อยๆลงโอ้อันนี้พ่อบุญตันเขาเลยเนี่ยพ่อบุญตันเขาพี่น้องต่างหลายปิงเจดีย์3 ยอดบุกเดี่ยวข้ามน้ำปิงถ้าบอกเนี่ยจริงบอกข้ามน้ำปิงมานาดุมาแล้วขอเจริญพรต้อนรับเด้อสายบุญต่างหลายปิงแนะนำโดยการนำของพ่อบุญตันป่าไร่มาแล้วมีเพิ่มเติมนางดาวจันนายดาวนางจันฟองนายประสิทธิ์หมื่นวานาก็300 บาทเนอะหมื่นวงนาก็เนาะแล้วก็มีแม่กองคำปินตาเปี้ยอุทิศบุญกุศลไปหน้าตัวแม่วิไลเขตโลกตันไปหน้าแล้วก็คุณแม่ครูสุพรรณาอิมัง
ตานเจ้ากรรมในเวรพี่น้องปากร้องหลายปิงแล้วก็ตันไปหน้าตัวสองซองแล้วก็มีแม่บัวไหลกันดิยะร่วมดำเนินสองเนาะอนุโมทนาเด้อในสายบุญสายกุศลในครั้งนี้ตัวเจ้าเจริญพรเด้อพี่แล้วศรัทธาญาติโยมโอ้อันนั้นรถหนังไขยากันนี่แจ๊กะโอ้บัดใจปุโรสมบัติแก้วประพามาแล้วสมบัติทัวโอ้อันนี้พี่น้องดังปุ้นกันเนี่ยนะคุณแม่จิรพันธ์โมป้อเมารถสมบัติทัวมานี่ พี่น้องดังเวียงป่าเป้ามาแล้วเนาะพร้อมรถตู้ทำลายกันเนาะเจริญพรเด้อ แต่ร่วมนำบุญมาเดี๋ยวประกาศโอ้วันนี้ท่านเพิ่นมาได้เอาต้นมาเป็นอย่างเนาะแก้วเรือนรักเราไอ้แก้วเฮาเนื้อเรือนรักเราร่วมนำบุญมาแต่1 ซองเนาะถ้าซองมีสั่งตุลุงอ่านแล้วมีเพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวตุลุงนั่งตี้ก่อนฮะมีแม่แก้วยาวาโอ้แม่แก้วมาก่อนแม่แก้วยาวาแม่ลิเนาะนี่แม่ลิเพิ่นมาแม่แก้วยาวาตานไปหาเทวบุตรเทวดาสัมภสัตในเจ้ากรรมในเวรโดยระดับ1 ซองเนาะสาธุเนอเอาเลยแม่แก้วแม่ลิจดนี่จดชื่อที่ท่านมาหาตัวไปก็ได้เกียรติหมานนะโยมดูนี่นะเกียรติหมานไม่นี่ดู เดี๋ยวตั้งแถวเลยนะนี่เลยเนาะหอมที่เดียวกันเจ้าจดเอาซองเอามานี่ซองมินินะโยมเนาะถ้าเขาได้ซองใส่ซองจดให้ท่านมาหานี่จดลายใหม่นามจดชื่อเสียงเรียงนามพี่น้องรถบัสรถทัวร์มาแล้วต่างไอ้ดวงเพื่อนก็บอกว่าประกาศมันน้อยตุ้ลุงเพื่อนนั้นพี่นะกวยตาลกวยเสาบาทมีทางในเขตปัลลำไม่ดูกลางใจปัลลำทางในพี่นะเพื่อนพอบหันมันมีทางในเนาะจะได้ตอนนี้จ้างฟ้อนจะตั้งลำแล้วเจริญพรคุณแม่ชีตัวนู้เจริญพรปู่ทองเพื่อนเอาของดีมาโดยเจิญเจ้าศรัทธาญาติโยมพี่ฮับสั่งร่วมทำบุญเนาะก็เดียวให้ท่านมหาปันปอนครับท่านมหาปันปอนเพื่อครับโยมเปิ้ลมาแล้วเจิญกันได้ในพี่น้องต่างใดเขานั่งต่างในในแม่นึมากันรวมกันหลายรวมทำบุญได้กินได้ทานใครจะให้จะหอมตานไวไปหน้าตานไปหายาธิกาวงศาโอ้เป็นว่าที่นี่ใครแออัดไปหน่อยเนอได้ที่อันใส่บาตรใส่อันขันแก้วทั้ง3นี่นะที่มันเคยกีดแล้วคนมันนักอะนะพวกเป็นไม้เนื้อพระทอนเนอพวกเป็นไม้ บางคืนบางคนจะมานักหลายจ้ะเนาะได้รอคิวได้อยู่รอคิวใส่อันมานั่งตรงหน้านี่เนาะ เจนเนอร์ถ้าศรัทธาญาติโยมจะร่วมรำบุญกินตาลสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ขอเชิญได้โอ้พี่น้องต่างห้วยทางก็มาพี่รัชนีไอ้ซักไอ้ซักบัดได้สุมาดุไอ้ซักก็มานี่พี่น้องต่างห้วยทางก็มาจัดหลายพี่รัชนีก็ห้วยทางก็มากันหลายจะปูจาเตียนปูจาตุงปูจาเตียนกระเป๋ากระเลิบมีหลายอย่างนะโยมเด้อนะเอาอะไรชื่อกระเป๋าเข้ามาฉะนั้นก็คณะศรัทธาที่จะได้ร่วมรำบุญรำกุศลปู่โจมปู่จาสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วก็ขอเชิญได้เตจาบุญที่พี่น้องศรัทธาญาติโยมสมณเณรลักษ์ถ้ามาแล้วนิมนต์อนิกรรมนะครับเพิ่นฝากซองวันนี้นะครับนึกสมณเณรลักษ์ปัญโยนันท์ให้เอาซองมานี่เดี๋ยวรุ่งอ่านก่อนเนาะมีเพิ่มเติมคุณแม่มาลีธรรมทิงนะฮะร่วมทำบุญพี่น้องวังคำป้อมทำบุญถวายทานไว้ไปหน้าทานวัดใหม่แต่100 บาทเนอะสาธุอนุโมทนาในบุญกุศลพี่น้องศรัทธาญาติโยมจะร่วมทำบุญก็เชิญกันได้เนอะตอนนี้นักจ้างฟ้อน
ที่นี่เลยนะฮะต่างหน้าเนี่ยที่ฟุตบาทพูดเลยฟุตบาทมันบาดเจ็บเท้าซีดีนี่ส่งไปละปอดตาลก้อนต้นแก้วมาแล้วอันนี้ปอดตาลเนาะปอดตาลนี่โทรมาหาตุลุงตะวาแล้วเนาะเดี๋ยวปอดตาลจัดตาลครัวตาลครัวไว้โดยน้อยพระเนนบนนักเนาะขอบคุณปอดตาลต้นแก้วมาแล้วทำบุญที่นี่เลยไหมตอนนี้เลยนะเดี๋ยวท่านมาหาเพิ่มเติมเข้ามาเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเป็นรายชื่อเสียงเรียงนามอันนี้ทราบไผ่เอามาให้ทุเจ้าก็ว่าใดทราบไผ่อยู่ที่นี่เนอะเอาศรัทธาญาติโยมที่เข้ามาถึงแล้วเนอะถ้าจะใส่ขันดอกเนาะอันนั้นลำสวยดอกเริ่มต้นแล้วเนาะสวยดอกเนอะรำสวยดอกที่สวยดอกคุณโยมนี้คณะจ้างฟ้อนฮักการฟ้อนล้านนาประยุกต์ฟ้อนสวยดอกตอนนี้ก็คือนางสาวกิตติพิษจันทนานอนและนางสาวพิมพกาโชคชัยพักดีนางสาวบุญศรีสุตาสาธุอีแม่นางสาวกัญญารัตน์ผาดอนเนอะอนุโมทนาบุญกับจ้างฟ้อนคณะล้านนาประยุกต์สาธุเนอร์ป้อแดงแม่ยุพินศรีวิชัยปากตางเจริญรวมบุญมา100 บาทนี้จังใดอีแม่สาธุสาธุสาธุดีหลีอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสริสุปมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยังกวันและยามตั้งหลายเจ้ามูลศรัทธาแม่ชื่นที่ส่งพร้อมลูกหลานเนาะบ้านเวียงทองร่วมบุญยอดสั่ง500 บาทก็เดี๋ยวอีแม่เอาไปประเคนนะปีเดี๋ยวจดให้แม่ครับอันนี้เป็นประเคนยอดสั่งพัชจาอากาศกำพลช้างเผือกคุณพี่สิริพรช้างเผือกคุณสุวิตากะสุจริตกะสุวิทย์เสนารินเนาะอันนี้เสนารินร่วมบุญมาอันนี้ร่วมบุญสร้างร่วมบุญดำหัววันนี้แล้วก็คุณโยมสะอาดดังมะลิวันอุ่นทรายเนาะร่วมบุญมา200 บาทอนุโมทนาบุญให้ท่านเนอะแม่น้องกับวังบ้านเวียงทองดอยหล่อก็ร่วมบุญมาแหมซอง1มาแล้วสาธุใส่ขันดอกกันเด้อเดี๋ยวผมขอบคุณพี่น้องจากเมืองฝางแม่บุญปั่นเขาห้วยงูในนะมาหลายนะคุณแม่ชัยนาพันธ์เนาะร้านชัยนาพันธ์มาแล้วเข้าทางในเนอะกนกพิษชัยนาได้ลืมไปคุณโยมกนกพิษชัยนานำทีมมาเนาะเมืองฝางเนาะเมืองฝางทั้งนั้นเลยเนี่ยเมืองฝางมาหลายแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมเนาะที่นั่งเกินเนอร์พี่น้องเมืองฝางดีเจพร้อมแล้วยังปล่อยเพลงนะฟ้อนเลยในสายยันนางสิริพรนะอินตาเปี้ยพร้อมด้วยครอบครัวร่วมทำบุญ300 บาทเจ้าสาธุอันนี้มาเพิ่มเติมแถมแต่เดียวก็เนาะถ้าเพื่อนฟ้อนนี่จะได้พักกันนะเพราะจะลืมบทเพื่อนว่าถ้าฟ้อนตุลุงยั้งกันเลยมันจะลืมบท
โลหนึ่งสองโอ้โหลืมไปอันนี้หอมนี่อย่างขอบคุณเนอะจ้างฟอนบนนะครับโอ้ครูบาเจ้า40,000วัดสันกูทองมาแล้วครูบา40,000พร้อมเอาต้นมาจัดหลายเนอะเดี๋ยวมาตอนนี้เนอะคุณครูบาเนอะเจ้ามีเพิ่มเติมแถมนะฮะเครื่องเสียงตอนนี้ไม้นี่มันค่อยเบาไปหน่อยเนอะประเมินกำก่อนเขารีตั้งมอนิเตอร์ตั้งในกันเนอะไปปอตานอยู่นี่แล้วเนอะแม่หลวงแกมเนอะแม่หลวงแกมปอตานนั่งอยู่ข้างตุลุงนี่นะตั้งหลังตุลุงนี่ปอตานต้นแก้วโอ้ไอผ่านมาแล้วมีป้อปันแม่ไฝบ้านล่องบงไว้เนาะผ้าป่าแต่100 บาทเนอะอ่านผ่านเลยกันมีแม่นางศรีพันธ์ดวงคำจันทร์พี่น้องไม่คือดอยสะเก็ดมาแล้วแล้วเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสุเมธธรรมศิวีมาบริไวสาครับไวสาครับท่านอาจารย์เดี๋ยวขอนิมนต์ท่านอาจารย์เชื้ออู้ปะกับพี่น้องสถากรรมโอ้มาแผ่วก็ยื่นใหม่คือขอกราบไว้สาพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถราทุเถระพระเจ้าคณะพระสังฆาธิการเจ้าตนเจ้าองค์กุรูปนะครับที่เดินทางมาในวันสำคัญในวันนี้วันนี้เราได้มาตามสัญญาเนาะมาตามความนัดหมายที่หมู่เฮาได้นัดหมายที่วัดเหล่ามนทาทิพย์นี้เนื่องจากนี่น้องเบลเนาะโอ้จำได้อันนี้ตัวลงเชื้ออาจารย์เชื้อเนี่ยเป็นน้องใหม่ปอดก็ไออย่างใดเนี่ยจะเอาอย่างกันมาเฮือกันล้ำเหลือเนี่ยเป็นนั่งตังใดเนี่ยฮะโอ้แผ่วมาแผ่วก็มาเฮือกับใหม่เนาะอ๋อกับโอ้วันนี้ถ่ายวิดีโอถ่ายทอดเสียงตัวเนอร์เนาะเอาถ่ายทอดเสียงจากถ่ายทอดสด104 เมกะเฮิรตซ์ตะกี้ผมก็ฟังเหมือนเด้อท่านอาจารย์ตู้ลุงนันกับท่านอาจารย์มหาสมชาติเนาะไม่มีนายสุภชัยนางยอดเรือนแนวจำปาพร้อมครอบครัวบ้านไม่คือดอยสะเก็ดร่วมทำบุญ100 บาทผู้ช่วยสุเทพนางอัมพรสิริปาปักตังเจริญอนุโมทนากับคุณโยมนายสงกรานต์สิริปาปักตังเจริญโยมอำนวยสิริปาเนาะนี่บ้านจากปากตังเจริญมดเนอเด็กหญิงกัญญาสิริปาตัวที่มาร่วมทำบุญร่วมด้วยช่วยกันในงานสุมาคารวะสืบชะตาตัวที่วัดเหล่ามนทาทิพย์เนอะโอ้มากันหลวงหลายตมาภาพเข้ามาถึงกับพอสั่นโยงโหมันอย่ามันนักแตะนักว่าเนาะดีใจที่สอนนิ่มใจอย่างนั้นดีใจที่ได้มาปะกับคณะสัทธาแต่กี้ก่อนเดินทางมาก็มีโยมโทรมาถามเหมือนกันวัดเหล่ามนทาทิพย์มันมีที่ไหนเปิ้นฟังจะมาจากเสียงวิทยุเนาะมาจากเสียงวิทยุไม่มีนางจันทาคำจินะพร้อมด้วยครอบครัวพ่อสอนแม่วันนีตาโป่งเนอะพ่อบุญปั่นแม่เหมยตุ้ยดงเนาะน่าจะเป็นอันนะตาบ่ค่อยดีนะครับเนอะน่าจะเป็นตุ้ยดงเนาะตันดงก็ไม่ใช่อันนามสกุลเนี่ยเนาะผ่านเนาะนี่ถวายตานไว้ไปหน้าเด้ออนุโมทนาคุกโยมแม่คือละวันชัยนิเวศพร้อมด้วยลูกหลานถวายตานไว้ไปหน้าตะไดตั้งไหนเนอะมันมหันเนาะจำนวนนั้นก็ตะไดกับโฮเดอร์อนุโมทนากับคุณโยมวิทูลนางบัวจันทร์4 เป่งพร้อมด้วยลูกหลานถวายตานไว้ไปหน้าตัวตุงเงินตุงตองเนอะที่ครัวอันนี้ครัวปู่จาอันนี้เราตะลุงเนาะ
พวพุทธาเครื่องสืบสตาเนาะตุงเงินตุงตองราคาชุดละ100 บาทตุงกลาง12 ราศีราคาชุดละ20 บาทตันแล้วนะราคาชุดละ20 บาทกระเป๋าใบเล็กกระเป๋าใบเล็กราคา49 บาทเนอะกระเป๋าใบกลางราคาใบละ69 บาทกระเป๋าใบใหญ่ราคาใบละก็89 บาทกระเป๋านี่เขาเอามาสืบสตาแล้วก็สตางค์มันจะเกิดขึ้นทางในเนาะเนี่ยเพราะว่าเอามาเป็นกระเป๋าเงินกระเป๋าทองเนอะกระเป๋าที่เขาจะได้ซื้อที่ใจจะช่วยใจใจเนาะโอ้มันจะสตางค์จะไหลมาเทมาว่าเนาะตุงไส้จางนี่ปีใหม่นี่ราคา20 บาทเนอะอันนี้นะอนุโมทนากับคุณโยมแม่จันสีเนาะแม่จันสีบ้านต้าโป่งสันปะตองเนอะโอ้พี่น้องสันปะตองป้อพัดแม่จมผ่าคำบ้านสันทรายเวียงป่าเป้าเจียงไฮ้เนอะนี่นะโอ้อนุโมทนายมเจียงไฮ้ก็มาถึงแล้วเนาะคนอยู่จัดไก่อยู่ถึงเจียงไฮ้ก็มาถึงแล้วแม่บุญยวงอาวรบ้านสันทรายเวียงเป่าเป้าเหมือนกันร่วมทำบุญอนุโมทนาแม่อัมพรแสนอ้ายบ้านต้นแห่นหลวงอันนี้ต้นแห่นหลวงนี่น่าจะเป็นบ้านเฮาเนี่ยเชียงใหม่เนาะสันทรายก่อนเนาะน่าจะเป็นอันเด็กสัมปะตองเนาะต้นแห่นหลวงใกล้ๆนี่แกเลยไม่ขาดไปหน่อยเนาะพวกเราโอ้นึกมาถึงเหมือนเด้อเด็กหญิงกัญญาศิริปาตะกี้อ๋อนี่มันตะกี้แล้วเหรอนี่อ่านไปละเนาะอันนี้ได้เลยนโมทนากับนางสาววันเพ็ญต่อนใจบ้านต้นแห่งหลวงอุทิศไปหาแม่เรือนแก้วต่อนใจ100 บาทพ่อสุทัศน์แม่แก้วมาพวงคำบ้านต้นแห่งน้อยนี่ทำบุญร่วมดำหัวพระเจ้าพระสงฆ์100 บาทนายสะอาดนางมาริวันอุ่นทราย200 บาทพันจ่าอากาศเอกกำพลช้างเผือกคุณพี่สิริพรช้างเผือกคุณโยมสุวิทย์เสนาลินเนาะหมายมีแม่น้อยกับวางบ้านเวียงทองดอยหล่อแม่อาลีศรีบุญเรืองพร้อมด้วยลูกหลาน100 บาทคุณโยมนายสายันนางสิริพรอินตาเปียพร้อมด้วยครอบครัว300 บาทแม่รัตดาจี้รัตบ้านหมื่นข้าวตำบลทากาศอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนป้อปันแม่ไผ่ป้อปันแม่ไฝเนาะน่าจะเป็นแม่ไฝบ้านล้องบงหอมผ้าป่าตวยอนุโมทนาสาธุพ่อน้อยแม่ปันเปิงบุญทาบ้านสี่จุมเนอะอันนี้นะ40 บาทนายยวงนายคำนางบวงเงาอินตาเปียปากร้อง100 บาทเนอะอนุโมทนาสาธุวันนี้เฮาได้นัดหมายเฮากันมาที่กวางแก้วอารามวัดมณฑาทิพย์ขอกราบไหว้สาพ่อแม่ครูบาอาจารย์กุศลเจ้าองค์เนอะครับที่เดินทางมาถึงแล้วที่บ่ได้ตักได้ตายผมกับมัวอ่านรายชื่อรายนามเนาะแล้วก็การสุมาคารวะปนว่าสุมาคือการมาขอโทษในวันปีเดือนจีปีใหม่มาขอโทษพระเจ้าประสงค์มาขอสุมาอดโทษซึ่งกันและกันบางทีเฮาหมู่เฮาทั้งหลายได้ล่วงเกินต่อกันด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจด้วยกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3วันกรรมดีอันใดก็ดีกรรมบ่ดีอันใดก็ดีได้ทำต่อกันจะได้มาสุมาคารวะซึ่งกันและกันคำว่าคารวะก็แปลว่าการเคารพเนาะการเคารพการเคารพก็มีเคารพซึ่งอย่างเฮาเคารพในพระรัตนตรัยเป็นต้นอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันนี้เคารพในพระรัตนตรัยเคารพในพ่อแม่ครูบาอาจารย์เคารพในเพื่อนพ้องเพื่อนฝูง
ซึ่งกันและกันเคารพพี่เคารพน้องเพิ่นว่าวิสาสะปรมายาติเนี่ยการคุ้นเคยเฮากันเนี่ยเป็นญาติกันญาติพี่น้องกันที่เฮามาทางเนี้ยว่ามาวัดเหล่ามนทาทิพย์เนี่ยเป็นญาติธรรมกันถึงหมดถึงมวลนะเคยทำบุญร่วมกันเคยทำบุญร่วมกันเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะถึงมาปะกันคนเฮานี่จะได้มาเจอกันอย่างนี้เนี่ยมันเป็นของเรื่องยากเพราะนึงว่าคนเฮาจะเกิดมาในเป็นมนุษย์นี่เป็นเรื่องยากเพราะว่ากิโสนะมนุสสปฏิลาโภเนาะเป็นเรื่องยากเนอะการเกิดเป็นมนุษย์นี่กิจฉังมนุษย์ชีวิตต่างการมีชีวิตอายุมั่นขวัญยืนหรือว่าอายุมั่นยืนยาวนี่ก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันเนาะกิจฉังธรรมเทศวรรณางการฟังธรรมก็เป็นการเรื่องยากเหมือนกันฟังเทศฟังธรรมการได้คำสั่งสอนได้ฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นเรื่องยากนะกิจโฉพุทธานุปาโทการได้พบพระพุทธศาสนาโอ้สามนียากขนาดนี้อันนี้เป็นว่าเป็นสิ่งที่เกิดได้ยาก4 ประการตัวกันเนาะอนุโมทนาต่อไปเนาะเจ้าภาพยอดสังฆทานเด้อโอ้ยอดละ500 บาทแม่จื่นติบธงพร้อมด้วยรูปหลานบ้านเวียงทองนางชาลินีนินกำแหงพร้อมด้วยครอบครัว500 บาทนางดีมณีโตบ้านแม่แต่ง500 บาทนางสุจิตราใจพรหมมาพร้อมลูกหลาน500 บาทพ่อหลวงวินก็เนาะเพราะว่าตมาภาพก็รู้ตาฮีเหมือนกันเด้อตาบ่ค่อยดีหมดแล้วนะจะได้พิษพลาดจะได้ก็ขอสุมาภัยกับญาติโยมทั้งหลายตัวพ่อหลวงวินแม่ศรีวัยชัยมูลบ้านหลวงอะไรก็เวียงกาหลงก็เนาะเวียงกาหลงเจียงไฮ้500 บาทเนี่ยมันเยอะบางทีก็คนเขียนก็ข่มคนหนึ่งเนาะคนอ่านคนหนึ่งอย่างว่านะอาตมาภาพตุลุงก็ตาก็บอกให้ดีนะอย่างตุลุงข้างๆเขาไปใส่แว่นตาแล้วเขาไม่ได้ใส่ด้วยเพื่อนเนาะพ่อทวีแม่สมบ้านตาโป่งอำเภอสันปะตองเนอะพ่อคำแม่เอ้ยล่าเหลี่ยมบ้านตาโป่งสตางมีตังในเนาะเขาไม่ได้อ่านเนอะเอาอ่านก็รายชื่อจดอะไรหมายเอาชื่อประกาศรายชื่อรายนามเพื่อเทพบุตรเทวดาได้รับทราบได้มาปตาอนุโมทนากับคณะสัตยาทั้งหลายตัวโยมใส่เพนศิลาบ้านตาโป่งครอบครัวนายรถนางสายทองจะถันก็จากันนอกบ้านตาโป่งบ้านแม่สันปะตองเนาะแม่นันทนากล่องแก้วบ้านตาโป่งสันปะตองพ่อตาแม่ล่าขับน้อยพร้อมด้วยครอบครัวหมู่บ้านเจดีย์3 ยอดบ้านเรือนป่าซางนายธนานางสาวมณีชยากันดวีชัยพร้อมด้วยครอบครัวแม่ตุหลวงปงอ้ายถวายไปหน้าเนาะนี้บ้านเจดีย์3 ยอดเด้อหมายเมนายคำนางน้อยไฟไร่ก็บ้านถวายตานไว้ไปหน้าบ้านอันนี้บ้านเจดีย์3 ยอดเด้อครอบครัวแม่วิไลหลวงปางอ้ายบ้านเจดีย์3 ยอดถวายตานไว้ไปหน้าเด้อขออนุโมทนาสาธุ2 3 4เสียงเทียนแสงเทียนเสียงธรรมส่องสว่างนำพาชีวิตบ่เฮือผูกติดในความชั่วอันมัวหมองเฮาท่านทั้งหลายหญิงชายต่างเฝ้ามองช่วยกันประคับประคองพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนก็ยกมือ10 นิ้วต่างกิ้วเกษาน้อมถวายอภิวาทวันทาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระธรรมเจ้าองค์พระสังฆเจ้าขอไหว้สาบารมีธรรมพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการทุกตนทุกองค์ที่เคารพอย่างสูงขอความผาสุขความเจริญในธรรมจงมีแด่ศรัทธาญาติโยมพุทธศาสนิกชน
คนใจบุญตั้นทั้งหลายวันนี้เราตั้นทั้งหลายได้มาประชุมชุมนุมกันที่อารามใหม่เหล่ามณฑาทิพย์ซึ่งเป็นสถานธรรมแห่งที่หนึ่งวันนี้เป็นวันสุมากาลวะสะเกาดำหัวพระนักจัดรายการครูบาอาจารย์ทุกสารทิศทุกเครือข่ายสถานีวันนี้ตัวเก้ากับผมอาตมาภาพพระประหลัดจำนันสุติโลหรือที่รู้จักกันในนามครูบา40,000เจ้าวาดวัดสุสันกูทองตำบลแม่เจดีย์อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายได้มาร่วมหอมบุญกันเป็นประจำทุกปีวันนี้คาค่ำไปด้วยเทวบุตรเทวดาเหล่าพุทธศาสนิกชนมากหน้าหลายตาเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านมากันหมดจะตาญาติโยมในวันนี้จะตาญาติโยมมาถึงแล้วก็บูชาขันแก้วทั้ง3เด้อในประพามประลัมพิธีที่มุงคานี่ก็มีขันแก้วทั้ง3ในศาลามณฑลพิธีพุ่นก็มีก็วันนี้เฮาตั้งทั้งหลายได้ร่วมกันน้อมจิตน้อมใจมาแสดงกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการซึ่งครูบาอาจารย์นั้นท่านเพิ่นเสียสละเวลาเสียโอกาสเสียสละโอกาสที่ได้ออกรายการธรรมะเผยแผ่ธรรมะคือกับพี่น้องศรัทธาสาธุชนทั่วทุกสารทิศในกลุ่มคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาบอกว่าเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านเชียงรายทุกที่ทุกสารทิศก็มาร่วมกันวันนี้แสดงความเคารพนับถือบ้านเฮาว่าห้องสักเก้าดำหัวปีใหม่เมืองแหมบกีวันตั้งหน้าก็ถึงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่เมืองในวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับโยมแม่แสงจันทร์ธรรมขันธ์บ้านเจดีย์3ยอดปราสางหลับปูนร่วมทำบุญตานไว้ไปน้ำ200 บาทบาทเท่าแต่นั้นพี่น้องศรัทธาสาธุชนตั้งทั้งหลายอาจจะมาจัดรายนามรายชื่อต่อไปแม่แก้วยะวาอุทิศเทวุตเทวดาสรรพสัตว์หลายเจ้ากรรมนายเวรอนุโมทนากับนายนางนิโลบนตาโลพร้อมครอบครัวบ้านห้วยโทก100 บาทแม่มะลิพร้อมครอบครัวบ้านห้วยโทก50 บาทแม่บัวเงินบ้านห้วยโทก100 บาทแม่ทองบ้านห้วยโทก20 บาทพ่อหนานทองบ้านห้วยโทก20 บาทแม่ปันบ้านห้วยโทก20 บาทพ่อพานแม่พรบ้านเวียงทอง100 บาทแม่วิไลบุญชัยแม่คือดอยสะเก็ดพ่อดวงแก้วแม่นันทาจากันท่าโป่งแม่อุ้ยซอนชมพูพลอยปากร้องตานไปหน้า100 บาทนายสุเทียนนางลำดวนวงคล้องตานไปหน้า100 บาทอุทิศไปหาอุ้ยแก้วพาอุ้ยดีวงคล้องแหม100 บาทอุทิศหาเจ้ากรรมนายเวรแหม40 บาทแม่ฟองคำยารังสีบ้านใหม่เจริญ40 บาทพ่อประเสริฐแม่สุพินสินทุใสบ้านเจดีย์3 ยอด100 บาทพ่อจุ่มแม่บัวขาวสมบูรณ์บ้าน3 ยอดบ้านเจดีย์3 ยอด100 บาทแม่ทองยานพันธ์บ้านเจดีย์3 ยอด100 บาทแม่บุญทีตะถาอุทิศไปให้พ่ออุ้ยวังแม่อุ้ยอ้ายบ่อถาวรตะถา100 บาทประตานโมทนาสาธุพร้อมกันนั้นได้มีพ่อจำนานแม่ผู้นันเนเพื่องอยู่มันดอกอุทิศไปให้พ่ออุ้ยนานสมแม่อุ้ยติบสวมสุคำปันพ่ออุ้ยทาแม่อุ้ยหมา100 บาทที่เปิ่นอยู่บ้านลวงวัวซบทาอนุโมทนาสาธุพร้อมกันนั้นอนุโมทนากับแม่รุจิลาวงศ์สราริศบ้านโป่งอำเภอเวียงกับเป้าเนาะตำบลบ้านโป่งเมืองเป้า100 บาทพ่ออินทองแม่สายทองสุรินทะบ้านดงป่าซางวัดสัมปตองร่วมทำบุญมาโดยแม่ทองใบคำน้อยบ้านดงป่าซางร่วมทำบุญมาโดยแม่คำใสจอมซักร่วมทำบุญอารามเหล่ามณฑานี่แหม100 บาท
ยายแสงบุญนี่ค่ะพร้อมครอบครัวลูกหลานเหลนร่วมทำบุญมาแหม100 บาทแม่จุ่มสิทธิชัยนางสาวปริชาติแก้วยะบริษัทหากนาดบ้านหาดนาดสมเตี้ยจอมตอง100 บาทแม่คำเอ้ยเฟื่องจันทร์บ้านหาดนาคร่วมทำบุญ50 บาทแม่จันทราปันเมาบ้านโป่งทีวีวปปเวียงบ่าเป้า100 บาทนางสีวันยิ้มอยู่บ้านโป่งทีวีวปปเวียงบ่าเป้าแหม100 บาทปัตตานุโมทนาสาธุในกุศลและเจตนาของชะตาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายบัดนั้นหมายมีชะตานางบุญศรีป่าน้อยอุทิศให้พ่อตองคำกัตตาที่ลงรับไปแล้วบ้านเวียงทอง100 บาทอันนี้นางบุญศรีป่าน้อยก็ยังทำบุญลดน้ำดำหัวอีกเนาะแหม100 บาทที่เดียวกันเนาะแล้วก็นายนิติกรนางอัมพรสุตานนท์บ้านเวียงอำเภอเดลอเนาะบ้านเวียงซอย2เดลอร่วมทำบุญแหม100 บาทประตานุโมทนาสาธุเนอศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญตั้นทั้งหลายว่าถึงอารามพวงแก้วตรงนี้แล้วตั้นจะร่วมทำบุญจะบูชาตุงเงินตุงทองเนอชุดละ100 บาทตุงกลาง12 ราศีชุดละ20 บาทตาแหลวนี่เป็นตาแหลวที่ป้องกันเพศภัยสิ่งบดีบ่งามสิ่งชั่วร้ายเนอเอามัดไว้หน้าประตูเฮือนหน้าบ้านหน้าจองอันนี้ก็บูชาชุดละ20 บาทตาแหลวแล้วก็กระเป๋าใบเล็กอันนี้บอกกระเป๋านี่เอาไว้ใส่จุกใส่จิกอีเนาะราคา49 บาทกระเป๋าใบกลางก็ราคา69 บาทกระเป๋าใบใหญ่ราคาละ89 บาทแล้วก็สายข้อแขนยันมัดมือเนี่ยนะเส้นละ29 บาทกับปัตตานุโมทนาสาธุเนอมาร่วมบุญกันโอ้เป็นบุญเป็นกุศลเนอลังไหลกันขึ้นมาจากฟากฟ้าสู่ลาลายสู่แดนดินเรามณฑาใหม่รวมทาติบที่นี่เนาะจะตาญาติโยมอนุโมทนาสาธุครับโอ้วันนี้แม่เลี้ยงเมืองฝางมาแล้วเนาะอนุโมทนาเนอนายวัชระนางรุจิราพรมใจเสนบริษัทสิริมังคลาบ้านสิริมังคลาจารย์หมู่13ร่วมทำบุญมาโดยแม่น้อยมีชายบ้านโป่งทีวี100 บาทอาจารย์ขอประกาศครับแดงวิกะคุณแดงวิไปที่ห้องครัวกันเนอะเปิดมาเสาะหานี่วุ่นนี่จะเอาอาหารไปส่งที่วัดดอนชื่นแดงวิไปที่ห้องครัวด่วนเปิดจะเอาอาหารไปส่งนิมนต์ครับอาจารย์ครับปัตตานุโมทนากับพ่อน้อยอุ่นแม่จันเทพวงรักษาศีลบ้านโป่งทีวีวปปเวียงป่าเป้าร่วมทำบุญมาโดย40 บาทแม่ตารักชาติบ้านโป่งทีวีวปปเวียงป่าเป้า100 บาทนายสมศักดิ์นางพันดีมหาวันตาลไปว่าบ้านห้วยทงเนอะอันนี้ก็ประมาณสัก100 บาทหันแวบๆเนาะแม่สีนวลในใจอโนใจบ้านร่องนอดวปปเวียงป่าเป้า100 บาทนายสมบูรณ์นางจันกาสันหรือกาลันนี่นะอ่านพี่กอสุมาเนอะบ้านแม่พริกวังเหนือลำปางร่วมทำบุญมาโดยพร้อมกันนั้นนายสุภฤกษ์นางโชติรสธรรมดาพร้อมกับครัวร่วมทำบุญมาโดยเพิ่มไม่ได้ใส่จำนวนเนาะนางเพ็ญศิริใจด้วงเนาะใสด้วงบ้านสิริมังคลาจารย์ร่วมทำบุญมาโดยปัตตานุโมทนาสาธุเนอพี่น้องศรัทธาสาธุชนคนใจบุญตั้นทั้งหลายวันนี้เรามาร่วมกันแสดงกตัญญูกตเวทิตาที่คุณนะครับพระเถรานุเถระพระอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระนักจัดรายการตั้งหลังอาตมาภาพนี้2 ข้างซ้ายมือนี้โอ้เต็มไปด้วยสถานาบุญเนาะวันนี้เขาประจำกัดว่าจะใส่ชุดขาวชุดอย่างเนอะเพราะปีใหม่เมืองเขาสามารถใส่ฟรีสไตล์ก็คือจะใส่เสื้อหม้อห้อมจะใส่ชุดขาวก็ตามอัธยาศัยเนาะฮักษาหิบฮอนแบบเบ้าเพณีวัฒนธรรมอันเดิมเพราะจุดมุ่งหมายของเขาก็คือจุดมุ่งหมายอันเดียวกันในวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านพระครูอภิวัตรพัฒนาภิกรมหรือพระอาจารย์บรรยงที่ท่านได้เป็น
องค์ตนเก้าตนตั้งตนตีที่มีงานวันนี้เกิดขึ้นมาทุกปีแล้วก็อารามใหม่เรามณฑาทิพย์นี่ศาลาพุ่นงามนะท่านอาจารย์วันใหม่เนอะท่านอาจารย์วันใหม่ศรัทธาญาติโยมและครูบาอาจารย์บอกให้ขึ้นไปทางบนกามนะท่านอาจารย์วันใหม่ยินดีต้อนรับกับศรัทธาพี่น้องจากลำปางเนอะแม่น้อยอินยาสีแม่บัวเย็นจันทบปาคณะแม่บัวโรยแรงจริงจากวังเหนือท่านอาจารย์มาแล้วเนอะคุณโยมกนกพิษชัยนาจากเมืองฝางโยมแม่จงดีเชื้อกันทาหลวงพ่อใหญ่จากเมืองฝางก็ทยอยกันมาแล้วศรัทธาโอ้นี่ก็ฝางเก่าๆโอ้เมืองฝางมากันหลายมากี่ตู้อีแม่โอ้3 ตู้มาถึงแล้วแต่วันก่อนแจ้งมา6 ตู้เนอะท่านอาจารย์ครูบา40,000พี่น้องจากเมืองฝางมาแล้วเนาะวันนี้น่าจะวุ่นวายกันหน่อยเอาอาจารย์นิมนต์ครับต่อไปปตานโมทนาโยมพ่อครูดิเลกแม่นำสุริวงศ์บ้านจำตองตำบลร่องเคาะอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางร่วมทำบุญ100 บาทแม่อุ้ยพรชัยอินบ้านโป่งทีวีวปปเวียงป่าเป้า100 บาทแม่อุ้ยความนอสีบ้านโป่งทีวีวปปเวียงเป้า100 บาทนายมานพนางสมศรีชัยอินวปปเวียงป่าเป้า90 บาทปตานุโมทนาสาธุเนอนี่ได้รับจากแม่สีดาคนงามมาแหมซีซองก็คือแม่จันเปงใจกันทะร่อนทำบุญบ้านปุงหนองร่อนทำบุญ100 บาทอุยลาโยนิตนางสาวจันทนาพงสกุลนี่กะดำหัวแหม200 บาทแม่ฟองจันไม่ชมพูตำบลเบียงกว่าเป้าร่วมทำบุญแหม100 บาทแม่สีดาสีใจร่วมทำบุญไปหน้า200 บาทแม่กันแก้วอินใจร่วมทำบุญดำหัวปีแม่แหม100 บาทพร้อมกันนั้นหมายมีร้อยเอกชัยพรนางพิมพันธ์พิมพ์สมุทรบ้านท่าบ่าโอดอยหล่อร่วมทำบุญมาตยแม่นิพาสมุนาวีท่าบ่าโอร่วมทำบุญมาตยแล้วแม่นิพานางนิพาบุญละทาทองร่วมท่าบ่าโอร่วมทำบุญมาตยนางจิตตาเฟื่องอยู่บ้านต้นแก้วร่วมทำบุญ40 บาทปตานุโมทนาสาธุเนิร์ติดตามตัวพ่อประมูลพัฒนาชัยบ้านกลางสัมปตองร่วมทำบุญปลา100 บาทปตานุโมทนาแม่สุพินอย่างนั้นกูอย่างนี้คิริตะอีกบ้านสันปูเลย200 บาทสาธุพี่แม่จดชื่อเพ่แม่จดชื่อเพ่แล้วก็แม่จันแดงฟันปันวงว่าที่100 ตรีบัญชานางศรีนภาฟันปันวงนางสาวสุดาไรฟันปันวงบ้านหนองร่องหนองร่องนี่ลำปางเนอะร่วมทำบุญมาตัวแต่ได้หมูหัวเนาะหนาตึ๊บปึ๊บปตานุโมทนาสาธุในกุศลและเจตนาของชะตาญาโยมสาธุชนทุกท่านเนอะวันนี้อันบุญตานการกุศลทำไปเตอะบาเสียหลายจักสุขสบายในภายภาคหน้าสุขแหล่งล่าอมตะมหาในละปานสุขดึงจัดนี้ไปแผ่วจัดหน้าบุญนั้นเป็นที่เพิ่งของเตบุตรเทวดาทั้งหลายเฮาตั้งทั้งหลายเป็นพุทธศาสนิกชนหอมให้หอมบุญก็เป็นกุศลอันแรงกล้าปตานุโมทนาไปตัวนางสาวปราณีกิริตะเนิร์ดบุญตานไว้ไปหน้าแม่โคอำนวยพรก็กิริตะร่วมทำบุญไปตัวเพิ่นเขียนวัดเนาะอาจารย์สวงเนาะนางศิรดาศรีกิริตะร่วมทำบุญ200 บาทปตานุโมทนาสาธุในกุศลและเจตนาอันดีอันงามของทุกท่านเนอะท่านใดมีความประสงค์จะบูชาตุงปีใหม่ก็มีเนอะตุงที่เขาไปปักกล่องจะดีไซน์นะตุงตัวปึ้งดูตั้งหน้าท่านนะถามเจ้าหน้าที่เนอะต้นตะไดเนอะสาธุโยมแม่เนอะปตานุโมทนาแม่สมอินตะใจบ้านโป่งเทวีวปปเวียงเป้าเชียงไฮ้ลงทำบุญมาตยป้อส่องแจ้งแม่ยุพินบ้านข้าวบ้านตำเข้าตาลไปหน้าเนาะโมทนาสาธุพระนิดา
แก้วซาวสันผู้เลย100 บาทโมทนาสาธุแม่สุขสวรรค์นี่ก็ว่าสุวรรณบ้านหาดนาด100 บาทแม่บัวพาคำมามูลบ้านหาดนาด50 บาทโมทนาสาธุแม่อุ้ยสวยมโนวงศ์บ้านโป่งเหนือวเวียงว่าเป้าร่วมทำบุญมาตวยโมทนาสาธุกับนายชาตินิ่มผูกพันบ้านใหม่สารพีเชียงใหม่ร่วมทำบุญ40 บาทโมทนาสาธุอุ้ยลาวงสายะบ้านดงหาดนาดเนาะ100 บาทแม่สุแก้วประกันยาอีกบ้านหาดนาด100 บาทแม่บัวเขียวนันทภูมิบ้านหาดนาด20 บาทโมทนานายวิโรจน์นางมริวันพุกปานบ้านหาดนาดจอมตองเนาะ40 บาทโอ้สาธุเจ็ดกันเจ็ดก็มั้งฮะไม่เหรอแม่แดงแต้มดอกไม้บ้านจอมตอง100 บาทจะนางพัชยาพรทรเทพน้ำเพชรน้องวงเล็บน้ำเพชรบ้านอย่างหลังม่อน100 บาทนางสาวสมพรรัตนางบ้านสันทรายเชียงใหม่ร่วมทำบุญมาตัวนางสุขคำแดงอุทิศเพื่อพ่อจันแม่บัวคำแดงบ้านปากทางเจริญนางสุขคำแดงยังตามไว้พระหน้า1 ซองนางคำบัวจันแสนปุกถวายไปหน้าบ้านปากทางเจริญนายคำนางบัวจันแสนปุกนี่อุทิศถึงพ่ออุ้ยซอนแม่อุ้ยบวกคำแสนปุกปากทางเจริญนางคำจันนายคำนางจันแสนปุกตาไปหาพ่อนานป่าแม่บวกคำโพธิปากทางเจริญพร้อมกันนั้นหมายมีแม่ดีบ้านปากคาวังเหนือร่วมทำบุญป่อน้อยแม่หลงเราป่วย100 บาทแม่วันพ่อยุทธลุนบงเราป่วยร่วมทำบุญมาตัวยพ่อใจแม่ลามณีวันบ้านเราป่วย100 บาทบางผู้ของท่านเพิ่งบอกเขียนจำนวนมาเนาะก็ว่าเป็นยังเจตนาเป็นที่ตั้งเนาะชะตาญาติโยมทั้งหลายวันนี้เนาะเฮาหันแล้วอย่างความปราบปลื้มดินดีเนาะปีใหม่เมืองแล้วสิ่งดีๆงามก็จะเกิดขึ้นกับเฮาเนาะวันนี้เราจะได้มาสละสลุงซักเก้าดำหัวอันที่บดีมางามก็ของออกจากตัวตนไปสิ่งใดสิ่งดีงามในปีใหม่นี้ก็เข้ามาในชีวิตในการงานของเฮาเนอภาธนาเอาเนาะกรรมปรารถนาปีที่ตั้งที่เพิ่งปตานุโมทนาสาธุกับนายนิพาสนางอัมพรยศประสงค์พร้อมครอบครัว100 บาทซองทั้งเพ่แม่ซองอาทิตย์คณะกรรมการเพ่เนาะพร้อมกันนั้นนายชัยพลกาวารีนางสาวแสงทองคำมันยองอีก50 บาทนายทองสุกนางสายทิพย์คำหมื่นยองไม่ก่อนพร้อมครอบครัวตานไปหน้านายทองสุกนายสายทิพย์คำหมื่นยองนี่ก็บ้านเราเฝ้าลงทำบุญมาตุยร้อยตำรวจโทสุจิตจุมปาจันอุทิศไปหน้าแม่วันเพ็ญพิชัยยาตามมหานางวัชิราเวชกิจบ้านแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่100 บาทแม่อัมไพกองราชอุทิศหาพ่อใจแม่คำปันนายนายวุฒินัทวุฒิพลกองราช100 บาทแม่อัมไพกองราชเด็กชายณัฐพงศ์กองราช100 บาทโมทนากับแม่ธัญพรสุริยาบ้านบุษราพรแม่คือบุรเกต100 บาทแม่สมหมายจักแก้วบ้านต้นพึ่งดอยสะเก็ด100 บาทนายอุทัยนางสุพิษอินทชัยพร้อมกับครัวบ้านต้นพึ่งดอยสะเก็ด
แม่จันดีจิตเที่ยงบ้านต้นเพิงดอยสะเก็ด40 บาทนางอุตสาปัญญาภูบ้านแพะแม่คือเบอร์ดอยสะเก็ด100 บาทแม่มาสิทธนายีแม่คือดอยสะเก็ด100 บาทกับขออนุญาตในคำเนในตุลุงยองเฮาเนาะพระอาจารย์ชัยวัฒนาคเสโนวัดพระธาตุดอยน้อยในนามของท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมวัดปักต่างเจริญผู้อำนวยการใหญ่สถานีคลื่นสีข่าวของเฮาขออนุญาตในคำเนพระสงฆ์องค์เจ้าพระมหาเถรานุเถระจุตนจุองค์เกล่าวกระผมอาจารย์ณัฐพรหมเสนลึกสิงแก้วนะครับจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่คณะกรรมการบริหารสมาคมสหธรรมเชียงใหม่คณะกรรมการมูลนิธิหอสีฟ้าแห่งประเทศไทยนะครับก็วันนี้ได้รับเมตตาจากท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมวัดปักต่างเจริญผอ.วิทยุขึ้นสีข่าวของเฮาได้มาช่วยนำกินนำตาลในวันนี้นะครับในตามกำหนดการทำบุญสืบชะตางานสุมากะละวะสะเก้าดำหัวครูบาอาจารย์เจ้าพระนักจัดรายการพระนักเผยแผ่เครือข่ายคลื่นสีข่าวเพื่อชาวประชาจำนวน27 สถานีนะครับนาทีพักส่งเหล่ามนทาทิพย์ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เลิกงามยามดีวันนี้9 เมษายนก้าวหน้าก้าวไกลร่ำรวยพ้นจากเคาะปีเคาะเดือนเคาะวันเคาะยามเคาะ13น้ำ15คือตกไปในวันนี้และก็ประกอบไปด้วยอายุปีอายุเดือนอายุยามนะครับเนาะอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการโมทนาบุญกับป้อคณะจ้างซอเนาะนายกสมาคมจ้างปีซอล้านนาเชียงใหม่เฮาเนาะและคณะกันเลยกันนะครับซอนะครับแล้วก็กลุ่มฮักฟ้อนล้านนาประยุกต์จากอำเภอสารปีในโอกาสนี้กล่าวกระผมนะครับขอกราบไหว้สารัตนาพระสงฆ์พระเถรานุเถระพระสังฆเจ้าได้โปรดถ่ายเมตตาหน้าบุญพเดียงสงฆ์เนอรายชื่อพระสงฆ์รายนามราชทินานามพระสงฆ์นะครับที่โปรดเมตตาเจริญพุทธมนต์สืบชะตาหลวงแบบล้านนาเนื่องในโอกาสป่าเวณีปีใหม่เมืองล้านนาเฮาโดยนอกแล้วก็ร่วมพิธีสุมาการวะสะเกล้าดำหัวนะครับพระสังฆะทั้งหลายที่เมตตาจัดรายการวิทยุนำธรรมะของพุทธเจ้าสู่ประชาชนนะครับเนาะในเครือข่ายวิทยุขึ้นสีขาวนะครับทั่วประเทศกันเลยกันนะครับกราบไหว้สาอาราธนานะครับหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุม่อนจอมพออำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายกราบไหว้สาในหลวงพ่อในคำเนกราบไหว้สาในหลวงพ่อพระครูอุดมศิริทัตน์เจ้าคณะตำบลทุ่งฝายวัดศรีภูมิมาอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุม่อนจอมพออำเภอเวียงป่าเป้ากระตนอาวุโสสูงสุดนะครับโปรดถ่ายเมตตาหน้าบุญเป็นประธานสงฆ์เนอนะครับหลวงพ่อพระครูอุดมศิริทัตน์เจ้าคณะตำบลทุ่งฝายวัดศรีภูมิมาอำเภอเมืองนครลำปางจังหวัดลำปางนะครับไหว้สาหลวงพ่อครับพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมในเวียงฝางวันนี้ก็โปรดถ่ายเมตตาหน้าบุญเป็นพระสงฆ์พิธีและก็จะได้เทศนาธรรมกำเมืองเฮาศาลากาลิวิจสูตรศาลากาลิวิชาณสูตรนะครับเทศนาพื้นเมืองในวันนี้โดยไหว้สารัตนาเมื่อหลวงพ่อเดินทางมาถึงแล้วเนอะนอกจากนั้นนะครับพระมหานุพดลสุวรรณเมธีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอวังเหนือวัดบรรพตสถิตอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางไหว้สาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนะครับนอกจากนั้นก็มีหลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีวัดม่อนฤาษีอำเภอดอยหล่อนี่เราก็ได้ฟังธรรมะจากพระคุณท่านเป็นประจำอยู่แล้วหลวงพ่อพระครูวรธรรมนาถวัดหนองเหียงอำเภอดอยหล่อ
ไวยสาพเดียงสงฆ์ณโอกาสนี้นะครับเนอพระครูสังวรศีลาภิลักษ์วัดทรายมูลอำเภอสันปะตองพระครูสถิตสารคุณเจ้าคณะตำบลน้ำดิบวัดหนองผ้าขาวอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทวัดพุทธศรีคีรีอำเภอจอมตองนะครับไวยสาพระขุนเจ้านะครับพระครูสิริธรรมบัณฑิตวัดมิ่งเมืองมุนพระครูสิริธรรมบัณฑิตผส.ด็อกเตอร์วัดมิ่งเมืองมุนอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางผู้อำนวยการวิไลสงฆ์นครลำปางนะครับเขลังนครเนาะมจรนครลำปางครับอันนี้ก็หน่วยงานที่ผมทำงานนี่ครับเนาะอารัธนาไวยสาเนอร์นะครับพระครูสิริธรรมบัณฑิตผส.ด็อกเตอร์วัดมิ่งมุนเมืองในเวียงลำปางครับพระอาจารย์ชัยวัฒนาคเสโนวัดพระธาตุดอยน้อยอำเภอดอยหล่อเนี่ยที่อู้จากับญาติโยมเป็นประจำถึงวันเฮาฮู้จากันตี3ตี4ทุกเจ้าย้องนะครับเนาะญาติโยมก็นักหลายนะครับติดตามผลงานพระคุณท่านและก็ช่วยอู้จาตั้งแต่เจ้าแล้วนะครับเนาะตั้งแต่7 โมงกว่าเป็นต้นมาไวยสาพระคุณเจ้าโดยพระครูกัลยาณปราโมทวัดม่อนห้วยแก้วอำเภอดอยหล่อพระครูสมุขวิสุวัตรวรกิจโจเจ้าวาดวัดไฟหินผอ.วิยุ100 FM 104.50 ที่ถ่ายทอดสดแม่ข่ายในวันนี้โมทนาบุญตัวครับขอกราบไหว้สานะครับพระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกองค์ทุกรูปนะครับขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้ก็ทุกท่านนะครับที่ในเมตตาบารมีเนาะพระครูปฏิภาณธรรมทินนะครับวัดพระธาตุม่อนจอมพ่อเวียงป่าเป้าตนอาวุโสสูงสุดนี่นะครับเนาะจะได้โปรดถ่ายเมตตาหน้าบุญเทศนาธรรมศาลากาลิวิจารณสูตรนี่แหละครับและก็พระอาจารย์นะครับเนาะพระมหาอินวงศ์อิสระพานีด็อกเตอร์เจ้าคณะตำบลหัวเสือวัดพระธาตุมงคลอำเภอแม่ทะลำปางครูบาอาจารย์นะครับเนาะหลักสูตรปโทปเอกของศูนย์บัณฑิตวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางมจรลำปางครับนี่ก็นักเทศหลวงพ่อพระครูอภิวัฒนาวิกรมวัดปากตังเจริญอันนี้ก็เป็นผอ.วิยุคลื่นสีขาวของเฮานำกินนำตาลถึงครูบาสังฆะต่างหลายพี่น้องประชาชนทั่วบ้านทั่วเมืองเนอะวันตกวันออกเหนือใต้วันนี้ก็ถือว่าพระคุณท่านได้เจริญพรให้อาจารย์ได้มาช่วยพระคุณท่านเป็นลูกศิษย์ลูกโยมมจรเนี่ยครับลูกศิษย์ลูกโยมในตัวเก้ากระผมนี่แหละเพื่อนก็บ่ลืมครูบาอาจารย์นะครับเนาะก็มีโอกาสก็ได้มาช่วยแบบเนี้ยนะครับเนาะได้ประสาน10 ทิศมือประสาน10 ทิศนะครับนอกจากนั้นก็พระมหาธนบุตรญาณโสพโนวัดรัศมีธรรมารามอำเภอเมืองลำปางพระครูปริยัติรัตนโชติวัดร่องกูอำเภอเวียงป่าเป้านครเชียงไฮ้พระอาจารย์สาธิตธีระปัญโยสถาบันธรรมาภิวัตรอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางอันนี้กับผลงานนักนะครับเนาะอันนี้กับศิษย์เก่ามจรเชียงใหม่ที่ผมสอนเนี่ยนะครับพระมหาสมชาตินันทธรรมิโกวัดหนองยาวอำเภอเวียงป่าเป้าเนาะอันนี้ก็เหมือนจะจบคฤศาสตร์คณะซอนี่ครับเนอะช่วงนี้ก็ขอลงกับเนอะขอยุตินะครับจะได้ประกอบพิธีตั้งนี้นะครับขอกรรมการเฮาช่วยแจ้งตังซอกับเนอะยุติกันนะครับเนาะเดี๋ยวก็ซอในพิธีแล้วก็แล้วกันนะครับเนอะพ่อครูเนอะพระอาจารย์สมชาติชาตะปัญโยปนะครับเนาะอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีจังหวัดลำปางพระปลัดจำนันสุธีโรวัดสันกู่ทองอำเภอเวียงป่าเป้าพระธิการโสเวตปัญญาวชิโรวัดศรีดอนชัยอำเภอแจ้ห่มพระดานุพลมุนิวังโสวัดห้วยแหนอำเภอแจ้ห่มพระครูปลัดนัทพงศ์ธิตะบุทธศิริวัดดอนจันทร์จังหวัดเชียงไฮ้พระอาจารย์พงศกรวัดหม่อนฤาษีพระครูสังฆรักษ์ธนอัตวัฒนรัตนศิริวัดธริการามเมืองละปูนพระครูจันทรกิจจารักษ์วัดจันทร์อำเภอกะระยาท่านบอกว่า
ออกมาตั้งแต่ตี 4นะครับสักครู่ครับพระครูพิสิทธิ์พัฒนาสารวัดห้วยบงอำเภอกะระยาพระอาจารย์จำเริญวัดพระธาตุม่อนปินอำเภอฝางพระอาจารย์ชวริชยวังโสวัดห้วยตองซักอำเภอจอมตองนะครับแล้วก็พระเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุวัดไฟหิน3 รูปวัดปักตังเจริญ3 รูปพระอาจารย์ทนัญชาวรยาโนผู้ดูแลที่พักสงฆ์เหล่ามุนทาทิพย์แห่งนี้สามเณรวัดไฟหิน3 รูปปักตังเจริญ6 รูปรวม49 รูปบวกลบตามนี้นะครับเป็นเลขมังกละมงคลนะครับณโอกาสบัดนี้นะครับขอครูบาสังฆอาจารย์เจ้าขอครูบาสังฆอาจารย์เจ้าทั้งหลายได้โปรดถ่ายเมตตาหน้าบุญพเดียงสงฆ์เนอะ3 พรรษายุการในพระคุณท่านสอบถามนะครับในกุณตาลศีลภาวนาพรรษาของพระเดชพระคุณทั้งหลายทั้งปวงกำเนิดนะครับซึ่งณสถานที่แห่งนี้ก็มีคุณแม่พรทิพย์โรจน์ตการนะครับลูกศิษย์ลูกโยมในพระเดชพระคุณหลวงปู่ครูบาเจ้าทองสิริมังคโรพระพรหมมงคลวิรองสมเด็จพระราชาคณะได้ถวายที่ดิน7 ไร่แล้วก็สร้างศาลานี่แหมแล้วก็จะทำบุญต่อมาแถมเป็นที่บำเพ็ญบุญกุศลสืบต่อบวรพุทธศาสนาของพุทธเจ้าและหลวงปู่ครูบาเจ้าทองสิริมังคโลและคณะสงฆ์ทั้งปวงนะครับถ้าได้ทุกอย่างพร้อมแล้วเชิญพี่น้องศรัทธาเฮาขึ้นมานั่งสืบจ้าตาหลวงเพื่อนห้องว่าแหกแหกปีใหม่ป่าเวณีปีใหม่เมืองล้านนาเฮาเนอร์นะครับขึ้นมาตั้งบนถ้ามีที่นั่งนอกจากนั้นก็จะมีดึงซ้ายขวาหน้าหลังตามที่เฮาดั้งได้สะดวกและก็ส่วนโรคโควิดก็จางหายไปนักกันเนอร์นะครับได้สอบถามคณะบดีคณะแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วอาจารย์หมอก็บอกว่าโควิดก็จางหายได้เนอปีเนออาจารย์เนอนะครับจุดนี้เขาก็ป้องกันเรื่องหมอกควันเนี่ยขอจะไปจุดไฟกลางโลกกลางแจ้งณโอกาสบัดนี้นะครับจะเป็นพิธีจุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัยซึ่งเป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายองค์พุทธเจ้าของเราขอได้รับเกียรติเรียนเชิญในนามของมหาสมณศรัทธามหามูลศรัทธาเจ้าภาพทุกคณะครับขอได้รับเกียรติเรียนเชิญคุณเชิดพงษ์กิวแก้วได้ให้เกียรติจุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัยก็กราบเรียนเชิญครับพอทุกท่านทุกคณะอยู่ในอากาศสงบโทรศัพท์กับเปลี่ยนเป็นระบบสั่นเห็นเนอนะครับในโอกาสนี้นะครับทุกท่านคืออยู่ในอากาศอันเงียบสงบนะครับทั่วบริเวณนี้เทบุตรเทวดา16 จันทร์ฟ้า15 จันทร์ดินเอาพนมมือด้วยกันเนอทั้งที่รับชมรับฟังถ่ายทอดสดอยู่ทั่วโลกนะครับอยู่อเมริกาอังกฤษอย่างกับพนมมือด้วยกันเนอครับเนอน้อมรำลึกถึงพุทธเจ้าพระธรรมพระสังฆเจ้าคุณบิดรมารดาครูบาอาจารย์เทบุตรเทวดาแม่ธรณีเจ้าตี้น้อมรำลึกถึงหลวงปู่ทองเขาโดยที่ถือว่าเป็นตนเมตตาครูบาสังฆเจ้าครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นเป็นประธานอธิษฐานจิตท่านอยากได้อะไรอย่างลำดับต่อไปก็จะได้จุดเทียนนวโลกุตระธรรม9 เล่มมรรค4 ผล 4 นิพพาน 1 9 กระผมรัตนาไวยสาเล่มแรกครับพระครูอุดมศิริทัศน์เจ้าคณะตำบลทุ่งฝ่ายเจ้าอาวาสวัดศรีภูมิมาอำเภอเมืองลำปางรูปแรกในสัตพันธ์เล่มสูงสุดเลยครับผมหลวงพ่อพระครูอุดมศิริทัศน์รัตนาไวยสาได้นำหลวงพ่อได้อธิษฐานจุดหมู่เฮาปนมมือเนอเป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนาคือมรรค4 ผล 4 นิพพาน 1ในกัมพีธรรมพื้นเมืองและนาก็จึงบอกว่านิพพานังปะละมังสุขังนี่นะครับต่อไปนะครับเนอพระมหานพดลสุวรรณเมธีด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอวังเหนือเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิต
ผอ.ผู้อำนวยการวิไลสงฆ์นครลำปางเขลังนครนะครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งได้รับการแต่งตั้งใหม่อารัธนาไวสาพระอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีด็อกเตอร์ครับผมเล่มที่2ครับเล่มต่อไปนะครับขอได้รับอาราธนาพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าวาดวัดปากทางสามัคคีม่อนฤาษีเล่มต่อไปในคำเนออาราธนาพระครูปริยัติรัตนโชติรองเจ้าคณะตำบลปางงิ้วบ้านโป่งวัดร่องกูเล่มต่อไปในคำเนออาราธนาหลวงพ่อท่านพระครูวรธรรมนาถวัดหนองเหียงไวสาอาราธนาพระครูกัลยาณปราโมทวัดม่อนห้วยแก้วอาราธนาพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมนะครับนี่1เล่มในเรื่องนวโลกุตระธรรม9หลวงพ่อครับอาราธนาหลวงพ่อได้อธิษฐานจิตขอนะครับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมช่วยในถวายหลวงพ่อตัวนี้คำเนอพระครูสิริธรรมบัณฑิตผส.ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดมิ่งเมืองมูลนะครับครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่เฮาเนาะมจร.นครลำปางอาราธนาครับอาจารย์พระมหาอินวงศ์อิสระพานีด็อกเตอร์เจ้าคณะตำบลโหดเสือเขต2วัดพระธาตุ4มงคลอำเภอแม่ทะลำปางและก็ครูบาอาจารย์ศูนย์บัณฑิตมจร.นครลำปางครับ9 ตน 9 องค์ 9 เล่มเป็นผู้แทนเฮาเจ้าข้าทั้งหลายทุกคนทุกท่านที่เฮาประนมมืออธิษฐานจิตถ้าท่านอยากได้อย่างก็อธิษฐานเอาคนเดียวนะครับเนอะพระครูสถิตสารคุณวัดหนองผ้าขาวนิมนต์จุดเทียนนวโลกุตระธรรม9นี่แหละครับอาราธนาพระคุณครับพระอาจารย์สาธิตธีระปัญโยสถาบันธรรมาภิวัตรอำเภอแม่ทะลำปางแม่เมาะอำเภอแม่ทะเนาะครับแม่เมาะลำปางครับนิมนต์จุดเทียน1 เล่มนะครับนวะพระอาจารย์สาธิตพระอาจารย์วรรณชัยวัดพุทธสินคีรีอาราธนา1 เล่มครับท่านพระครูจันทรกิจจารักษ์วัดจันทร์อำเภอกัลยาณิวัฒนา1 เล่มอาราธนาพระคุณที่ท่านมาตั้งแต่ตี 4และก็เรียนเชิญคุณเชิดพงษ์กิ่งแก้วเนาะได้จุดธูปเทียนบูชาคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่ครูบาเจ้าทองสิริมังคโรพระพรหมมงคลวิรองสมเด็จพระราชาคณะครูบาอาจารย์เจ้าเขาเชิญครับท่านเชิดพงษ์กิ่งแก้วกิ่วแก้วเรียนเชิญคุณสันติวงศ์พาณิชย์เจ้าภาพธรรมาสเนาะเจ้าภาพสัจพันธ์ 55,000 บาทได้ประเคนกันศีลเรียนเชิญครับณโอกาสบัดนี้ขอเชิญทุกท่านอยู่ในอากาศสงบประนมมือขึ้นตั้งอกตั้งใจมาจากบ้านจากจองบริษัทห้างร้านที่ประธานส่งประเคนกันศีลครับจะได้ไหว้พระประเคนกันศีลนะครับท่านประเคนกันศีลกับได้ถ่ายรูปแล้วครับจะได้ไหว้พระและอาราธนาเบญจศีลพร้อมกันเนาะเมื่อท่านได้นั่งที่รับรองตามเดิมแล้วโมทนาบุญเนอร์
อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตุติยัมปิมะยังพันเตติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิ พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอตินนาตนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัจจปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติยันติสาธุสีเลนะโภคสัมปตาสาธุสีเลนะเนปุติยันติตัสสมาสีลังวิโสตะเยสาธุลำดับต่อไปจะเป็นพิธีอ่านประกาศจังหวัดเชียงใหม่เรื่องการสร้างวัดหลังจากอ่านจบแล้วพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์พระมหาเถรานุเถระพระสังฆเจ้าทั้งปวงจะได้โปรดเมตตาเจริญชัยมงคลคาถานะครับขอได้รับเกียรติเรียนเชิญว่าที่ร้อยตรีสุรพงศ์กับวังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ได้อ่านประกาศจังหวัดเชียงใหม่ด้านหน้าเลยครับท่านเรียนเชิญครับประกาศจังหวัดเชียงใหม่เรื่องการสร้างวัดตามที่พระศรีศิลปาจารย์ประมวลปายาวโรได้ขออนุญาตสร้างวัดในสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายณบ้านเหล่าเป้าหมู่ที่3ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นั้นบัดนี้ได้ตรวจสอบแล้วว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์การสร้างวัดและผู้ขออนุญาตได้ยื่นคำขอพร้อมด้วยเอกสารครบถ้วนแล้วอาศัยอำนาจตามความในข้อ7แห่งกฎกระทรวงการสร้างการตั้งการรวมการย้ายและการยุบเลิกวัดการขอรับพระราชทานวิสุงคามสีมาและการยกวัดล้างขึ้นเป็นวัดมีพระภิกษุอยู่จำพรรษาพุทธศักราช 2559 จังหวัดเชียงใหม่จึงประกาศอนุญาตให้มีการสร้างวัดขึ้นในพื้นที่ดังกล่าวประกาศณวันที่ 30 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2566 นายนิรันดร์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ชิยันโตโพธิยาโมเลสักกยานันเดวันตโนเอวังตวังวิชัยโยโหเอจันสุชยามังกะเลอัปปลาสิตาปันลาเกอสิเสมปันดาเวปกาเลแห่งเกสัมบัมโพนทานังอาคัมปันโตปัมโมทันเตสุนังกันดังสุมังกาลังพันดังสุหนติดังสุขโน
โสโมโตเย็นดังพระมจาริสมปันทางขินังจะกรรมังวาจากรรมังปันทางขินังปันทาขินังมโนกรรมังปันเนเอนเตมปันทาขินังปันทาอนุอานาลัมพันตาเนปันทักขิเนสาธุสาธุสาธุลำดับต่อไปกราบไหว้สารัตนาหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุม่อนจอมพ่ออำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายตนอาวุโสสูงสุดได้เทศนาธรรมพื้นเมืองศาลากาลิวิจารณสูตรในโอกาสนี้ขอได้รับเกียรติเรียนเชิญคุณแม่ตุ่นแก้วแดงเรืองและก็คุณแม่สว่างจิตปทุมวันนะครับได้จุดเทียนส่องธรรมเรียนเชิญคุณแม่ทั้งสองท่านครับจับตัวกันด้วยครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นมหารัตนอุบาสิกาแก้วในคลื่นวิทยุสีกาวของเฮาในพระสงฆ์องค์เจ้าจุตนจุองค์และก็ในหลวงพ่อท่านพระครูอภิวัฒนาวิกรมผอ.ใหญ่ของเฮาตัวสองท่านจับด้วยกันเลยครับแม่ครับเหมือนพระเดชพระคุณพระศรีธรรมนิเทศวัดสันปะค่อยอดีตปนมมือทุกท่านเนอะอดีตรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดสันปะค่อยได้กล่าววิยุข่ายกับวิระเนาะวปท.2ไว้เมื่อนานนะครับตอนเจ้าว่าแสงอย่างอื่นนี่เป็นเครื่องนำทางแต่แสงธรรมะเครื่องนำทางทั้งกลางวันและกลางคืนพระมาจะโลกาธิปติสหัมปติกัดอัญชรีอันทิวรังอายจธาสันติธาสตประชักคาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะชังอลัทธนังกัลโลมะก็ถวายความเคารพท่านพระครูอุดมศิริทัศน์ขอถวายความเคารพท่านพระครูสุชิตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางขอถวายความเคารพพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปทุกตนทุกองค์ที่มาให้ความเมตตาแก่บรรดาพุทธบริษัททั้งหลายในโอกาสเดือนจีปีใหม่ได้มาฮอดมาถึงปีนี้ทางเครือข่ายคลื่นสีขาวได้กำหนดจัดสถานที่เปิดโอกาสให้พุทธบริษัททั้งหลายได้มาแสดงความกตัญญูกตเวทีโดยการรำลึกถึงคุณงามความดีของพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่ได้พยายามจัดกิจกรรมเผยแผ่พระพุทธศาสนาทางสถานีวิทยุก็ดีทางกลุ่มคลื่นธรรมสัญจรก็ดีบัดนี้ถึงเวลาเดือน7ปีใหม่ได้มาฮอดมาถึงทางผู้อำนวยการท่านพระครูอภิวัฒนาวิกรมได้มีค่าการสื่อสารกราบนิมนต์ท่านพระคุณเจ้านักจัดรายการและผู้ร่วมงานได้มาโปรดเมตตาศรัทธาญาติโยมโดยจัดเอาที่วัดใหม่เหล่ามนทาทิพย์ที่นี่เป็นสถานที่นัดปกนัดปะนัดคารวะดำหัวในปีพุทธศักราช 2566 นี้
สถานที่ก็โออากว้างขวางการสัญจรไปมาก็สะดวกสบายจึงเป็นสปายะในหลายๆด้านก็ขออนุโมทนาพร้อมกันนี้ก็ขอฝากกับบรรดาพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายที่มาร่วมกิจกรรมงานในวันนี้สักเล็กน้อยปานักผู้นักบ่ได้เวลาบ่พอมันต้องมาคืนวันพุธคุณก่อนจะอูนมานักก็ขอฝากไว้ทั้งพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าแล้วก็ทั้งญาติโยมการดำหัวปีใหม่ก็ใครจะขอเมตตาหมู่เฮาทั้งหลายได้ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมการดำหัวที่ถูกต้องขึ้นมาใจขอให้หมู่เฮาทั้งหลายพยายามอย่าไหลโดยกระแสวัฒนธรรมต่างถิ่นที่มันไหลติดมาโดยยุคโดยสมัยอันนั้นก็คือให้หมู่เฮาทั้งหลายได้เข้าใจเอาไว้ส่วนมากแล้วที่มาอยู่ในเวลานี้และฟังอยู่นี้จะเป็นตั้งบ้านก็ดีที่นี่ก็ดีอายุเกินขึ้นไปแล้วสมควรที่ลูกหลานจะได้มาการวะดำหัวเกือบจะทุกคนถ้าละอ่อนเขาถามว่าอุ้ยการดำหัวเนี่ยมีกี่อย่างก็ขอบอกให้เขาได้ว่าลูกหลานการดำหัวนี่มี2 เตื้อเนอะ2 อย่างแต่ละคนอย่างที่1ดำหัวตัวเก่าการดำหัวตัวเก่านี่ไปดำเมื่อใดการดำหัวตัวเก่ามันจะมีวัตุลุงมีเนอะวันสังขารล่องนะดำหัวตัวเก่าคือจะได้ก็ทุกคนนะถ้าถึงวันสังขารล่องมาปากันเอาข้าวตอกดอกไม้เสื้อผ้าเอาอย่างไปนัดจุดหมายบางที่ก็นัดจุดหมายปลายทางรวมกันบางที่ก็ทำเป็นส่วนตัวอันนั้นคือการดำหัวตัวเก่าอันที่2ดำหัวผู้รักผู้ใหญ่ผู้ฮู้หรือว่าผู้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์สังฆเจ้านับตั้งแต่ดำหัวป่อดำหัวแม่ดำหัวอุ้ยอันนั้นเริ่มต้นตั้งแต่วันที่15หรือว่าวันพญาวันตอนเจ้าเอาไปทำบุญตักบาตรมีข้าวตอกดอกไม้ไปรวมกันแล้วก็ถือโอกาสนั้นขอการวะดำหัวพระสงฆ์สังฆเจ้าที่อยู่ในวัดในวาจากวัดมาบ้านก็ถือโอกาสไปการวะดำหัวคุณพ่ออุ้ยแม่อุ้ยคุณพ่อคุณแม่ตลอดจนถึงครูบาอาจารย์ที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่อย่างกับในวันนี้อันนี้คือดำหัวผู้อื่นเขาก็เอา2 อย่างนี้พอเนาะ1ดำหัวตัวเก่าเนอะลูกเนอะวันสังขารล่อง2ดำหัวคนอื่นเนอะลูกเนอะก็คือนับตั้งแต่ดำหัวพ่อดำหัวแม่ดำหัวครูบาอาจารย์ทีนี้เมื่อลูกหลานมาดำหัวแล้วการพิธีกรรมเนี่ยถ้าเขาตัวกระแสตัวสมัยเขาก็จะเอาน้ำส้มปล่อยมาอีกเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะบอกว่าอุ้ยยื่นมือมากำนะพระสงฆ์องค์เจ้าก็เหมือนกันนะครับถวายความเคารพขอยื่นมือมากำเขาก็จะจัดสลุงแล้วเอายื่นมือไปคือเขาเอาน้ำส้มปล่อยหดมือลงในสลุงอันนี้บัจจัยวัฒนธรรมของคนเมืองเนอะ
เป็นวัฒนธรรมของคนต่างภาคเปิ้นสำหรับคนเมืองล้านนานั้นถ้าลูกหลานไปดำหัวก็บอกให้เขาว่าลูกเอ๋ยเอาน้ำส้มปล่อยเขาดอกไม้กับเครื่องอื่นมาตั้งสองนานี้แล้วก็มอบเพื่อเปิ้นเหมือนกับเกณฑ์ของทุกเจ้าอะอย่างนั้นเอาขนมส้มปล่อยมามอบเพื่อเปิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วบ่ต้องหดมือนะลูกเด้อพอมือก็เอามือจุบน้ำส้มปล่อยนั่นแล้วเอามาลูบหัวอีลูบหัวอันนี้เอาน้ำส้มปล่อยของเขาลูบหัวแล้วกระดำหัวเนาะจากนั้นปั่นปอนให้เขากันปั่นปอนให้เขาถ้ายังมาได้เลยแห้งก็ภวะอภิวาตานาสีลิสะนิจังวุธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพลังอีกก็ได้หรือจะห้ำให้เป็นกำเมืองภาษาพื้นบ้านพื้นเมืองเฮานี่ก็ได้คือลูกเต้าหลานเล่นอยู่ดีมีสุขพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโลกพ้นภัยเน้อลูกเน้ออย่างอีก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาน้ำส้มปล่อยอันนั้นน่ะเสาะดอกมาเขาเอาก้านดอกนั่นที่เขาเอามาจุบน้ำส้มปล่อยนั่นพรมน้ำมนต์ให้เขาพระพรมน้ำส้มปล่อยให้เขาจะได้ขจัดโรคขจัดทุกข์ขจัดภัยขจัดอันตรายเบื่อให้เกิดขึ้นแล้วก็ต้องมีคาถาตัวเห็นน้อยเนอะตู้ลุงก็ปั่นคาถาให้แล้วนะเอาน้ำส้มปล่อยขึ้นมานะโมพุทธายะสิทธังนะโมพุทธายะสิทธังนะโมพุทธายะสิทธังนะดูดโมถอนปุดถอดทารุดเนี่ยตกสวหายว่าสัก3 เตือ5 เตือนะดูดโมถอนปุดถอดทารุดเนี่ยตกสวหายอันยังบดิบบดีมันจะได้หลุดออกไปสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายจะได้ถอนออกไปเมื่อถอนสิ่งชั่วร้ายลงในน้ำส้มปล่อยแล้วเขาเอาโหดให้เขาอันนี้น้ำมนต์เนอะต้องเฮียนไว้ถ้าใครมาได้ต้องไปฟังเอาในวิทยุคืนวันจันทร์จะลืมเมื่อตันกรรมมาเดี๋ยวนี้เอายาวมาได้แล้วใกล้เวลาเดี๋ยวจะกั้นข้อตอนเดี๋ยวจะมาได้กินตำยำมะม่วงขออนุญาตครับท่านพระภิกษุท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์ลำดับต่อไปนี้กับผมพระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้าอาวาสวัดพระธาตุม่อนจอมพออำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายอายุ75 พรรษา54ในปีนี้ก็จะได้ขออนุญาตเทศนาธรรมสลากลิวิจาสูตรในธรรมสลากลิวิจาสูตรนี้มีอยู่บทหนึ่งครับมันบ่ถูกต้องมันขาดไปหันกรรมหนึ่งนะหัตถะสันตาสังรักขังกตังภวิสตินะกายเนี่ยนะวจีนะมโนอันนั้นนะครับมีหันหน่อยหนึ่งขอนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าตรวจสอบขอเนอ ผิดพลาดประการใดสุมานะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวเมสุตังเอกังสัมมายังปังกวาราชกะเห
วิหาราสิกิจากุเตปปะเตเตนะโคปนัสสมาเยนะอายะสมาอานันโตอาปาติโกโหติทุกิโตปะลังกิลโนอัตถโกปังกวาเยนายัสมาอานันโตเตนุปัสสังกเมอุปัสสังกเมตัวปัญญเตอาสเนนิสิทธินิสัจโคภกวาอายัสมันตังเอตตะโวจักกัจจิอานันตังกามนิยังกัจฉิยาปานิยังกัจฉิทุกขเวทนาปฏิกัมมันติโนอภิกัมมันติอภิกัมโมสานังปัญญาญาติโนอภิกัมโมตินะเมปันเตขมานิยังนะยาปานิยังปลาเนทุกขเวทนาอภิกัมมันติอภิกัมมันติอภิกัมโมสานังปัญญาญาติโนปฏิกัมโมติอานันตะอิมังสลากาลิวิจาสุตังอุกันหันตะสหิเตอนันตะอิมังสลากาลิวิจาสุตังวาเจตกังวาเปตสหิเตอนันตะสลากาลิวิจาสุตังภวิสติสัพพยังวาโลมะหังโสวาโสปะหิยิสติจตุปาริสานังภิกขุนังภิกขุนีนังอุปาสกะอุปาสิกานันจะมะหิเตอัตถาญะหิตาญะสุขายะจะหิอนันตสัมมาสัมพุทเถหิเตสิตังวิปัสสิอนันตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสลากะลิวิจาสุตังภาสิตังสิกิสปิอนันตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสลากาลิวิจาสุตังมะยาปิอนันตสัตตเมอนันตเอตระหิสัมมาสัมพุทเถนะอิมังสลากาลิวิจาสุตังภาสิตังสโกเทวานะมินโทอิมังสลากาลิวิจาสุตังภาสิตังอโหสิจนะลาโลกาลาคาศิลาพุทธลาธรรมลาสังฆลาอะมาลาทุศิลาอุตุลาทุตุลาทุตุลาตันตุลามะตุลาปันตุลาปุปาลาโลกิลากาลาลาติโยโกจิอนันตนามาตุวาโกทะตุวาปัฏฐโตวาอารักขะโตวาอุกาหินิสติวาทาริสติวาวจิสตินะโจเรนะโสการังกริสตินะอุทะเกนะโสการังกริสตินะปิสาเจนะโสการังกริสตินะนาเกนะโสการังกริสตินะโจเรนะโสการังกริสตินาพยาธินาโสการังกริสติอัญญตระกัมมวิภาเกนะชราติตัสสะตุตะจิตโตอุตตรังนาลาภิสติติโยจนะปาติกาเนระติงติวังวาระกังกตังภวิสติสัพเพสังปลานังสัพเพสังอุปาสกานังสัพเพสังอุปาสิกานังนาอัฏฐสันตสังรักขังกตังภวิสตินาปาทะสันตสังรักขังกตังภวิสตินาจักขุสันตสังรักขังกตังภวิสติตัดนี่แหละครับนาจักขุสันนะโสสันตสังขาดไปครับต้องเป็นว่านาจักขุสันตสังรักขังกตังภวิสตินาจิวหาสันตสังรักขังกตังภวิสตินากายะสันตสังรักขังกตังภวิสตินามโนสันตสังรักขังกตังภวิสตินาภวังกะสันตสังรักขังกตังภวิสติหัตถอุตรังนาลภิสติ
ยักโขวายักขีวายักขะโปตะโกวายักขะโปติกาวายักขะมหามะโตวายักขะมหามติวายักขะปริสัจโจวายักขะปริสัจจิวายักขะปัจจาโรวายักขะปัจจาริวากันทโพวากันทปิวากันทโปตะโกวากันทโปติกาวากันทปะมหามะโตวากันทปะมหามติวากันทปะปริสัจโจวากันทปะปริสัจจิวากันทปะปัจจาโรวากันทปะปัจจาริวากุมพันโดวากุมพันดิวากุมพันดะโปตะโกวากุมพันดาโปติกาวากุมพันดามหามะโตวากุมพันดามหามติวากุมพันดาปริสัจโจวากุมพันดาปริสัจจิวากุมพันดาปัจจาโรวากุมพันดาปัจจาริวานาโกวานากิวานากะโปตะโกวานากะโปติกาวานากะมหามะโตวานากะมหามติวานากะปริสัจโจวานากะปริสัจจิวานากะปัจจาโรวานากะปัจจาริวามหาระโกวามหาระกิวาภลาตะโกวาภลาติกาวาภลตวาโจวาภลตวาชีวาปทุตตาจิตโตภิกขุนังวาภิกขุนีนังวาอุปาสกานังวาอุปาสิกานังวากุติยารักขายาอาวิหิงสายะภาสุวิหารายาติตัทธะอุตรังนาลพิสติอิตัทธะมาโวจะภควาอายสมันโตอานันโตภควาโตภาสิตังอภินันตุนติวุฒาหิจายสมาอานันโตตัมหาอาปาทาตถาปาหิโนจายสมาโตโสอาปาทิโกโหติเอวังมะมะสะริโรนิทุโกนิรูปัทโวนิรันตรายโยปะหุลาโภปะหุยาโสพะหุโภโภปะหุปัญโยพระวันตุสัพพตาติสรากาลิวิจาสุตังนิทิตังขีญาสังวันนาจาโดยสลากาลิวิจาสูตรอันมาในที่ประมวลผูกปายอันย่ออันแคบก็บังคมสมเรสเดสาธุสาธุสาธุหลวงพ่อพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินวัดพระธาตุม่อนจอมพ่ออำเภอเวียงปะเป่าเจียงไฮ้ได้โปรดฝ่ายเมตตาหน้าบุญเตสนาธรรมสารีศาลากริวิจารณสูตรสืบชะตาเนาะอายุ75พรรษา54ในโอกาสบัดนี้จะเป็นพิธีจุดเทียนบาทน้ำพุทธมนต์ขันสาครองค์ประธานส่งเจริญพุทธมนต์สืบชะตาหลวงแบบล้านนาเนอะขอได้รับเกียรติเรียนเชิญคุณนิชชาวงศ์พาณิชย์ข้าบดีมหารัตนอุบาสิกาแก้วเจ้าภาพผู้ใหญ่เฮาเนาะกับเรียนเชิญครับคุณนิชชาวงศ์พาณิชย์ครับเจ้าหน้าที่เทียนชนวนเตรียมเทียนชนวนเน้อนะครับจุดเทียนบาทน้ำพุทธมนต์ขันสาครและกันน้อมประเคนหลวงพ่อองค์ประธานสวดเลเนอร์นะครับเรียนเชิญคุณโยมนิชชาวงศ์พาณิชย์ปูนครับผมครับเป็นผู้แทนเฮาทุกคนเชิญทุกท่านประนมมืออธิษฐานจิตโดยกันทุกคนทุกท่านจึงที่อยู่ต่างบ้านต่างจองทั่วโลกเนื้อคำเนอทุกคลื่นวิทยุนะครับแล้วก็จุดเทียนบาทน้ำพุทธมนต์ขันสาครใบใหญ่สีขาวไวสาใบใหญ่เนาะอาราธนาพระอาจารย์ทะนัชชาวรยาโนหัวหน้าที่พักสงฆ์แห่งนี้อาราธนาพระคุณครับด้านเตียนด้านใหญ่เนี่ยเจ้าหน้าที่เทียนชนวนแฮมตันอย่างนี้ครับเนี่ยที่บาทน้ำมนต์บาทสีขาวด้านหลังด้านหลังกว่าครับ
ที่เจ้าสำนักที่พักสงฆ์เนาะได้จุดเทียนเฮาประนมมือด้วยกันทุกคนทุกท่านณโอกาสวันนี้อาราธนาพระสงฆ์องค์เจ้าได้โปรดภายเมตตาหน้าบุญเจริญพุทธมนต์สืบยตาหลวงแบบล้านนาวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายะปริตตังพลูทะมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพยาวินาศายะปริตตังพลูทะมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลกวินาศายะปริตตังพลูทะมังคลังสักเกกาเมจารุเปกิริสิกรตเตจันตริเกวิมาเนทีเประเทจะคาเมตารุวนาคหาเนอารัมมวทุมหิเกเตอุมมาธาทโยจาตุโรกาประราชายามะราชาอินโตเอสุวรรณราชาอริยเมตโยโพธิสัตวกาทโยอริยสาวกาจาปุถุชนะกัลยนาจาสัมมาทิฏฐิเยวาพุทเทปัสสนาธัมเมปัสสนาสังฆเปปัสสนาพุทเทสกรวาธัมเมสกรวาสังฆสกรวาอิโตทานาโตยาวะปรัมปราอิมัสมิงสุจักวาเรสุเทวตายังมุนิวราวจานังสาทโวโนสุนันตุอามาสวนาคาโลอายัมภทานตาอามาสวนาคาโลอายัมภทานตาธรรมสวนาคาโลอายัมภทานตาสัมมันตาจักวาเรสุอัตราคาฉันโตเทวตาสัทธัมมังมุนิลาสัสสะสุนันตุสกโมฆะทังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามินะโมเมสัมปะพุทธานังตาวะติงสาวารักขโนตันนังกโรมาวิโรเมต
ตังกะโลมหายาโสสารนังกะโลโลกาอิโตติปังกะโลโจตินตาโลกอนดันโยจันนาปาโมโกมังกะโรโปริสาสะโอสุมาโนสุมาโนติโรเรวะโตราติวัตตาโนโสภิโตปุณณสัมปันโนอโนมาทัตติจานุตตโมปัตตุโมโลกาปัจจุโตนาราโตวาราสารติปัตตุมุตตโลสัตตสารโลสุเมโตอังคาปุกาโลโจจาโตสัพพะโลกังโกปิยตัสสีนาราสะโออัตตัตตสิการุณิโกธัมมตัสสิตโมนุตโตสิตโตอาสโมโรเกติโสจะวะละตังวะโลปุตโสจะวะละโทพุทโธวิปัสสิจานุปโมสิกิสัพพะเอโตสัตตเวสาโพสุขาตายาโกกะโกสันโตสัตตวะโอโกนากะมโนละยัญจาโอกัสสะโพสิริสัมปันโนโกธัมโมสักกายาปุงกาโวอัตตวิสติสังกัสสะอิเมพุทธามาอิติกาการุณาคุณาสัมปันนาสัพพะโลกาภิกขุจิตาเอเตทัสสะปะละพุทธาอุตตมาคาปุกกาลเตปิสังฆปุนาสุงปิติเยอามาตังปะตังเอเตพุทธาติตาจามังคาลาติสัพพะตาอัตตวิสติเมพุทเตอาหังวันตาสัพพะตาเตสังยาเลนะสีเลนะกันติเมตตาภะเลนะจะเตปิโนอานุรักขันตุโรกายเยนะสุเกนะจะอัตตวิสติเมพุทเตโยนะโรสารนังกาโตกัปปานิสัตตสาสานิทุกขติงโสนะกัจจติอัตตวิสติพุทธปาริตตังสัมพุทเตอัตตวิสัญญาตวัตสัญจสัสสะเกปัญจสัตตสัสสานินามามิศิลาสาอาหังเตสังธัมมัญจปัญจอัตตะเรนะนะมามิหังนะมะการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสะโตสัมพุทเตปัญจปัญญาสัญจจตุวิสติสัสสะทัสสะสัตตสัสสานินามามิศิลาสาอาหังเตสังธัมมัญจสังฆัญจอัตตะเรนะนะมามิหังนะมะการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสะโตสัมพุทเตนะวุตตรัสสะเตอัตตะจัตตาริสัสสะสะเกวิสติสัตตะสังฆัสสานินามามิสิรัสสะอาหังเตสังธัมมัญจสังฆัญจอัตถะเรนะมามิหังนามังการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสะโตเสวนาจะปาลานังปันติทานันจะเสวนาปูชาจะปูชานิยานังเอตัมมังคาลามุตตัมมังปฏิรูปเตสวะโสจะภูเปจังกัตตบุญญาตาอัตตสัมมาปานิติจะเอตัมมังคาลามุตตัมมังภาอุสัจจันจะสิปัญจวินัยโย
จะสุสิกิโตสุภาสิตาจายาวาจาเอตัมมังคลามุตตมังมาตาปิโตปัฏฐานังพุทธารัสสะสังฆาโออาราภุราจักกัมมันตาเอตัมมังคลามุตตมังทานันจะธัมมจาริยาจายาตากานันจะสังฆาโออานาวัจจานิกัมมานิเอตัมมังคลามุตตมังอารติวิรติปาปามัจจาปานาจาสัญญาโมอะปะมาโตจะธัมมิสุเอตัมมังคลามุตตมังคลาโวจานิวะโตจะสันตุติจะกตัญญูตากาเลนะธัมมัสสวานังเอตัมมังคลามุตตมังกันติจะโสวะจัสสะทัสสะมานานันจะทัสสะนังกาเลนะธัมมัจจกัจจาเอตัมมังคลามุตตมังตะโพจะพรหมจาริยัญจะอาริยสัจจนาทัสสะนังนิพพานาสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลามุตตมังอุตตัสสะโลกธัมเมจิตตังยัสสะนังกัมปติยาสุกังวิราจังเกมังเอตัมมังคลามุตตมังเอตานิสานิกัตวานาสัพพัตตมะปาราชิตาสัมปันตาโสติงกัจจันติตันเตสังมังคลามุตตมันติมหามังคลาสุตตังยังกินจิวิตังอิตาวาหูลังวาสักเกสุวายังรัตตานังปานิตังนาโนสัมมังอติตาตากาเตนะอิตัมปิอุตเตรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติอุนตุกายังวิราคังอามาตังปานิตังยัตตาสากาสักกายมุนิสัมมาหิโตนะเทนะธัมเมนะสัมมาทิกินจิธัมปิเมรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติอุนตุยัมพุทธาเสโตปาลิวันนะยิสุจิงสัมมาทิมานันจาริกัญญามาอุปสัมมาทินาเตนะสัมมุนาวิจจติธัมปิธัมเมรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติอุนตุเยปุกาลาอัตตสัตตังปัสสัตตาจัตตาริเอตาริโยกานิอุนติเตตักขินายาสุขะสาวกาเอเตสุตินนานิมหัปปาลานิตัมปิสังเกรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติอุนโตเยสุปายุตตามานาสาลาเอนานิกามิโนโคตมาสาสะนัมมิเตปัตติปัตตามาตังเวกายาลัตตามุตตานิโอติงปุญจามานาอิตัมปิสังเกรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติอุนตุกีนังปุรานังนาวังนัตติสัมภาวังเวรัตตาจิตตายติเกภาวะสามิงเตกินาวิจาวิลุลลายันทานิปันติเตรายะตายัมปติโพอิตัมปิสังเกรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติอุนตุเมตตัญจะสัพพโลกัสสมิงมานาสัมภาวะเยอะปาริมานังอุตังอะโตจติริยัญจะสัมปัตตังอเวรังอาสัมปัตตังนิตัญจาลังนิสินโนวาสยโนวายาวาตัสสะเวกาตาเมโตเวตังสติงอาทิตตยาพรหมเมตังวิหารังอิตามาอุตินตินจาโนก
ปะกัมมาศีลาวาทัสสะเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยยะเกตังนาอิจาตุกัปปะสัยยังปุณเรติติการณิยาเมตตาสุตตาอัปปะมโนพุตโตอัปปะมโนธัมโมอัปปะมโนสังโฆนาวันตานิสิริงสัพพานิยาหิวิจิกาสัตตปฏิอุณนานาภิกาลามุจิกากาตาเมรักกากาตาเมปริตาปฏิกามันโตพุทธานิโสหังนะโมปะกาวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานันติปิโสปังกาวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธัมมัสสารติสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธปังกาวะติกาโตปังกาวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอปัสสิโกปานายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวิญโยเอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตตปุริสาปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอันเลการนิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติโลเกศิละปุณโนสัจจังโสจยานุตตยาเตนะสัจเจนะกามิสัจจกิริยามนุตตรังอาวจิตวะธัมมะพลังสาริตวะปุปปะเกจิเนสัจจะปรมวัสสยสัจจกิริยามกาสังสันติปะกาปัตตานาสันติปัตตาอาวันจนามาตาปิตาจานิกันตาจาตะเวทันปฏิกามาสัจเจกเตไมหังมหาปัจจาริโตสิกิวัจเจสิโสรสการิสานิอุตตังกังปัตวายตาสิกิสัจเจนะสามโมนัตติเอสามิสัจจปารมีติยันตุนิมิตตังอาวะมังคารัญญโยจามานาโพสักนาสัสสะโตภะภะกะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะเวนัสสะเมนโตยันตุนิมิตตังอาวะมังคารัญญโยจามานาโพสักกุณาสัสสะโตภะภะกะโหตุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะเวนัสสะเมนโตยันตุนิมิตตังอาวะมังคารัญญโยจามานาโพสักกุณาสัสสะโตภะภะกะโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะเวนัสสะเมนโตมหากรุณิโกนาโตหิตายาสัพพะปานินังโพเรตวะปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัจเจนะโอนตุเตชัยยะมังกลังชัยยันโตโพธิยามูเลสักกายานังนันติวัตโนเอวังกังวังวิจัยโยวิจัยยจุจัยยามบังกาเลอปัลลจิตตปัลลังเกสีเสปัตตวิปุกาเลอาภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมตัตติสุนักกัตตังสุมังคลังสุปปปะตังสุติตังสุกันโดสุโมโตจะสุยิตังพระมะ
สุปาตักขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปาตักขีนังปาตักขีนังมโนกัมมังปานิติเตปาตักขีนาปาตักขีนานิกัตวานะละปันตเตปาตักขีเนติอุณนาจะวิจัยโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตาอิตัตตายะตรงตรงกันนาอิเทวะเทวะเรวะเจระจะกันเตระมานุเสปาวะเกอายะเกนะเกวิเสปุตตะกาลมาลาเนนะจะสัพพัสสะมามาลานามุตโตตะเปตัวกาลาจาริตังตัสเสวะอนุภาเวนะอุนตุเทโวสุขิสัตตาสุตตะสีลังสัมมาทายะธัมมาสุจาริตังจาริตัสเสวะอนุภาเวนะอุนตุเทโวสุขิสัตตาลิกิตังจินติตังปูจังคารนังวาจานังคารุงปะเรสังเทสนังสุตวาตัสสายุปวัตตินาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวารังเอเตนะชัจจวัจเจนะอุนตุเตจยามังคาลังนัตติเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวารังเอเตนะสัจจวัจเจนะอุนตุเตจยามังคาลังนัตติเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวารังเอเตนะสัจจวัจเจนะอุนตุเตจยามังคาลังยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิตังปุตโตรัตนังพุทธัสสะมังนัตติตัสสะมาสุติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิตังปุตโตรัตนังธัมมะสัมมังนัตติตัสสะมาสุติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิสติวิวิตังปุตโตรัตนังสังฆัสสะมังนัตติตัสสะมาสุติภวันตุเตนิโอตปะสัมปันนาสุขตัมมาสัมมาเอตาสันโตสัพพุริสาโลเกเทวะธัมมาเทอุจจเรสันติปกาปัตตานาสันติปัฏฐาวันจานามาตาปิตาจานิจัตตะเวทปฏิกัมมานาคาตาอุตตะเจตวามาลังสาวานังจัตตุสัจจังมัตตาราสังเยปิวิงสุนาราสะปะตันนังการาทัยอุตตาตาวิสตินายกาสะเปปติติตาไมหังมัตตะเกเตมุตราสีเสปติติโตไมหังพุทโตธัมโมทวิโลจาเนสังโฆปติติโตไมหังปุเรคุณากาโรอัตตะเยเมอนุรุตโตสารีปุตโตจะทักกิเนโกตัญโยปิติปักกัสสามิโมกขัลลาโนจาวามะทักกิเนสาวะเนไมหังอาสุงอานันตาลาหุลากัสสะโปจามานาโมอุปาสุงวามะตาเกเกสันติปิติปักกัสสะมิงสุริโยวะปะปังกาโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงกาโวกุมารักกัสสะโพเทโรมาไอจิตรวาตโกโสไมหังวัตเนนิจังปฏิตาสิปุณนาคาโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันดาสีวาลีเมปัญจมาเทลานาลาเตติลากามามาเสสาสิติมาเตระวันโตชิโนลาสาจาลันตาสีลาเตเจนะอังกะมังเกสุสันติตารัตตานังโอรักตัวสิตักกิเนเมตตาสุตตะกังตาจักกังปัสสะโตอาสิวะเมอังคุลิมากันดะโมระปาริตัญจาตานาติยาสุตตะกังอากาเสสะตานาเสสะกาลสันติตาจินานาปาลสัญยุตเตธัมมะปากาลังอังกาเทวะสัตโตเมสักกัจเจนะสัมพุทธปัญจเรวตาอิตาอิตาจตาบายรัจจตุปัตตวาเสสาวินัยยันตุอนันตปุณณาส
ตาสาจินนาปัญจารมันจำมีวิหารันตังมาเอสัตตาปาเรนตุมังสะเปเตมหาปุริสปาอินเจวะเมกะตุระโกสุระโกอุตตานุภาเวนะจิตุปัตตโวธัมมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตตันตารายโยจารามิธัมมานุภาวะริโตติจยปัญจารปันนารสักกตานิติตาสักกตัวพุทธรัตนังโอสัตังอุตตมังวารังอิตังเทวมนุสสานังอุตตเตเจนะสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพตุขาอุปัสเมนตุเตสักกตัวธัมมารัตนังโอสัตังอุตตมังวารังปาริราอุปัสสมานังธัมมเตเจนะสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาอุปัสเมนตุเตสักกตัวสังฆารัตนังโอสัตังพุทธมังวารังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตนะสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพโรกาอุปัสเมนตุเตเพสัจจังเทวมนุสสานังกาตุตังติติกังลาสังอัมเมลังลาวันเจวาสัพพพายาติวินัสสันตุเอกทาวิติจตุปัญจจตาตินังตัทธายาวตุกาวินัสชีวิตานังตัตันตุเตชีวิตานังตัตันตัสสะอายุวันนังสุขังปาลังชีวิตานานุปาเปนะอุนตุเตโวสุขิสัตตาชีวิตานังจโยตัตถะโอสักขังอุตตมังวารังสารีรังทุกขังนาเสสิเอจัจจังดานามุตตมังตัสสะมะการยะกันลายานังนิจจยังสัมปารายานังปุญญานิปาลาโลกัสสัมมิงปฏิตาโอนติปานินางอิมินาชีวิตาเนนะตุมมากังอิงปาวิสติติกายุกาสัตตาโอนโตสุขิตาโอนโตสัพพะตาโยโสตตาติสักกัจจังศีลาวันเตสุตาติตุนานาตานังวารังตัตถวชีวิตานังมาพลังเอวังบังอิติกายสิตังสัมปัตตัสสมาติลาภสังสันติปันติตากะตะปุญญตันติอัตติอุณนัสสาวิจโยนิติโตอินทจตาเทวจตาพรหมจตามหาพรหมจตาอิสิจตามหาอิสิจตามุนิจตามหามุนิจตาปุริจตามหาปุริจตาจักกวัตติจตามหาจักกวัตติจตาพุทธจัตตาปัจเจกพุทธจัตตาอรหันตจัตตาสัพพสิทธิวิชาตารานังสัพพโลกาจาริยานังจัตตาสัพพโลกาธิปติยาจัตตาเอเตนะสัจจวัจเจนะตุยังสุวัติโอนตุตุยังสวายนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะไสยตินังอุรุสวายาวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตทุกขปัตตาจนิทุกขาปยปัตตาจนิปยาโสกปัตตาจนิโสกาตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเมสัมปะทังปุญญาสัพพะทังสัพเพเทวานุโมทันโตสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทะตันโตสัตตายาสีลังรักขันโตสัพพะตาภาวนาวิรตาอุนตุกัจจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธา
ปรัปปตาทานันจะยังปาลังอาลังอันตานันจะเตเจนารักังอันตามิสัพพะโสสุโขปุตตานังอุปาโตสุขาสัตธัมมเทสนาสุขาสังกัสสะสามัคคีสัมมาคานังตะโพสุโขกติโยเสตโตจันเนตัสสามิเยโกตปฏิจายโนวิจจารณะโนโสเสโตเทวมนุเสติวาตปฏิอัตติโจรัตติมาปฏิจันติมาสันนโตกัตติโยตปฏิจายิตปฏิมโนอัตสัพพมโอรัตตังอุตโตตปฏิเตสะสาโรคยาปาลมาลาภาสันตุติปาลมังคนังวิสาสาปรมายาตินิปานังปรมังสุสาธุสาธุสาธุแล้วเอามือจบศีรษะของฝ่ายของมันเนอร์ครับหลวงพ่อพระครูสุจิตตานุรักษ์ด็อกเตอร์ครูบาเจ้าวัดพระพุทธบาทอุดมเจ้าคณะอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่โปรดภายเมตตานาบุญนำเจริญพุทธมนต์สืบชะตาหลวงแบบล้านนาลำดับต่อไปข้าเจ้าจะได้สุมาขวตาลโอกาสเวียนตาลสืบชะตาแบบล้านนาซึ่งได้สืบมาจากครูบาเจ้าเจญะวงศาพัฒนาวัดพุทธบาทห้วยต้มซึ่งหลวงปู่ครูบาเจ้าทองสิริมังคโรก็นับถือว่าเป็นลูกศิษย์นะในโอกาสนี้เจิญพ่อดวงได้ถือขันนะครับเนี่ยเจิญทุกท่านประนมมือขึ้นนะครับทุกคนทุกท่านเนอสาธุสาธุสาธุอาหังวันตามิสัพพวัตถุนานาตานังสัพพังโตสังขมาทะเมพันเตสาธุสาธุสาธุโอกาสะคาแดสัปปะเยืองเครื่องขวตาลนมัสการเข้าตอกดอกไม้จื่นเจียนคานน้ำอบน้ำหอมตั้งไว้2 นา10 นิ้วผู้คาขอสมมาล้อนว่ามหาสมณะศรัทธาและมหามูลศรัทธาผู้คาตั้งหลายได้ตกแต่งแปลงหางดาตาลล้อนมีใจบ่จื่นบ่บานลวงล้ำได้ยกย่างข้ามบ่ยำแยงหลอนมีใจกระด้างแข่งบับกาก็คิดว่าจะผิดจากธรรมนองกองธรรมแห่งสัพพุริสพุทธเจ้าหลอนมีใจดำมัวมืดได้เก่ากำลังลืดโมโหนับปาโลออกปากเป็นกำหยาบวจีกรรมหล่อนมีใจดำคิ้วโคดผู้ค้าตั้งลายก็ขออนุญาตโทษปงปันขอสมมาจุอันจุเยืองอันเป็นเครื่องขวตาลขออย่าเป็นนิวรณ์ทำไปนะแก่มหาสมณะศรัทธาและมหามูลศรัทธาผู้คาตั้งหลายจุตนจุองค์จุผู้จุคนจุใหญ่น้อยใจยิงนั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีดังบาทคาถาภาษาบาลีกาญะตัวเลวจีตัวเลมโนตัวเลสันจิตจะอาสันจิตจะโตสังอติตโตสังอนาคตโตสังปัจจุปันนะโตสังสัพพังโตสังขมันตุโนสาธุสาธุสาธุสุนันตุพลโตเทวะจะพรหมายมะโลกาปาละจะทลนีจะกุตตาสิลิมาพิธานาอาวาสาลคาปุภากาตาสาเสเททัสสามะตุมเหหิอนุโมโอตมานา
พ้นโตเตวะสังคโยดูลาเทพปกนนาตั้งหลายมวลหมู่อันสถิตตั้งอยู่กูวิมานสุรนันตุจุงฟังเสียงสารแห่งข้าผู้น้อยจักเป่าประวัติเก่าของตาลตั้งเทวดาอันหักษากายคันธสันดานแห่งมหาสมณะศรัทธาและมหามูลศรัทธาจุตนจุองค์จุผู้จุคนอันหักษากูห่อเฮือนอันหักษาปีวันเดือนยามตั้งเทวดาอันหักษาวัดวาอารามและเทวดาอันหักษาไลนากามาเขตพระเดชบ้านเมืองฝ่ายจุอาณาอันหักษาศาสนาจุติอันหักษายังฐานะที่นี้เป็นต้นเป็นประธานที่พักสงฆ์เหล่ามนทาทิพย์ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ตั้งพรมเทวดาจื่นเจียนคานใสสะอาดปัปปตาลุขจาดใสสีตุวหกะมณีเมฆลาอันเจิญเทวดาติปเตศจุงน้อมนิวเนตโมโอตัมนาตานตั้งพระอินตาพระภูบาลตนองค์คานฟ้าเฟืองตั้งเต้าเจืองขุนพรมจาตุโลกาตั้งสี่ยักษ์ขียักขามีฤทธานุภาพตั้งกุมพันภาพไพลีตั้งแม่ทอลันนีตนจำบุญจำบาปตนจำน้ำหยาดหมายตาลตั้งพระยามันตนใจหานหาดเท้าติปาเทพเต้าไปบนหนอากาศไปไตลวดทอละนีสีขุดตาอัมมาตตังขุดหนักน้ำปรมัยไอส่วนลาดเถิงเจ้าหลวงสุวรรณคำแดงอันเป็นเจ้าหลวงแห่งดอยหลวงอาลักเมืองเชียงใหม่ขอเชิญอันเทวดามวลหมู่เข้ามาสู่โมทนาทานซึ่งว่าละขีญาอันผู้คาตั้งหลายจักใดหือตาในทีขาละกาละบัดนี้ยามนี้นั่นจุงจักมีโยสันนิสินโนวัลละโพธิมูเลมาลังสะเสนังมาหันติงวิจัยโยสัมโพธิมากันจริงอนันตัญญาโนโลกุตโมตังปนามามิพุทธังตังปนามามิธัมมังตังปนามามิสังฆังสาธุสาธุสาธุโอกาสะปฏิตะไลรัตนะผ่านแผ่วพระแก้วเจ้าทั้งสามประการวันนี้ก็เป็นวันดีทิธีอันวิเศษเป็นวันสุภามังกาละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายตรงกับวันเดือน7เหนือแฮมสี่ค่ำพำว่าเป็นวันอาทิตย์ที่9เดือนเมษายนพุทธศักราช2566เป็นวันหัวเข้าเมืองเล่าใส่เจ้าฟ้าตีแสงเสร็จ3วันหัวเลี้ยงหมอนเลิกดียามดีก็ได้มาจุจอดรอดเติงยังมหาสมณะศรัทธาและมหามูลศรัทธาลูกเต่าเหล่าหลานญาติพี่น้องวงวานอันใหม่ตั้งไปในใหม่มีท่านพระครูอภิวัตนวิกรมเจ้าอาวาสวัดปากตางเจริญผู้อำนวยการคลื่นวิทยุสีขาวเพื่อชาวประชาทุกคลื่นทุกสถานีทั่วประเทศพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์โยมเจ้าอันมีพระอาจารย์ธนจาวรยานโนเจ้าสำนักที่ปักสงฆ์แห่งนี้พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์โยมเจ้าภายนอกไม่มีแม่พรที่ปลดตระกูลคุณสันติวงพาณิชย์คุณนิชชาวงพาณิชย์คุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วว่าที่ร้อยตรีสุรพงษ์กับวัง
นายกอบต.ดอยหล่อพร้อมด้วยป้อกำนันป้อหลวงบานนักศิลป์นักบุญอันมาจากทิศทั้งสี่ต่างคนก็ต่างพร้อมกับด้วยศิษยานุศิษย์ยมเจ้าและลูกเต่าเหล่าหลานจูผู้จูคนจูใหญ่น้อยใจยิงก็ได้ปากันมากันหลงคงควายตกแต่งแป่งหางดาตาเนื่องในโอกาสสืบโหราจตาสืบโหราจตาหลวงแบบล้านนาเนื่องในโอกาสทำบุญใหญ่ป๋าเวณีปีใหม่เมืองล้านนาและทำบุญกินตาลณสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์เหล่ามนทาทิพย์อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ที่นี่และสัปปะบริวารตั้งหลายมวลฝูงนี้ต่างคนก็ต่างพร้อมกับด้วยภริยาสามิกาบุตาบุตรีญาติพี่น้องลูกหลานวงวานจูผู้จูคนก็ได้สละนงคงควายตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังทุกปะบุปผาลาบจาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้ลำเตียนพร้อมด้วยโอตนะภิกขาหารปัจจัยและสหปริวารตั้งหลายมวลฝูงนี้มาทะปันนาตั้งไว้ตั้งกล่องสองนาพระทลิตาไหลละตนะผ่านแผ่วพระแก้วเจ้าตั้งสามประการมีพระมารเจ้านี้แล้วอันจักหือเตอตานเทิงพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าว่าสันนั่นแต่ดีลีบัดนี้มหาสมณะศรัทธาและมหามูลศรัทธาผู้ค้าตั้งหลายขอโอกาสอาราธนาพระแก้วเจ้าตั้งสามประการขอจุงมีธรรมะเมตตาไวนาปฏิกหะก็รับเอาไว้ยังวัดยังไทยวัตถุตานตั้งหลายของมหาสมณะศรัทธาและมหามูลศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายได้แผ่หน้าบุญตานตั้งหลายมวลฝูงนี้ไปจุจอดลอดเถิงยังเทวบุตรเทวดาปิตามารดาครูบาอาจารย์เจ้าตั้งหลายอันมีหลวงปู่ครูบาเจ้าทองสิริมังคโลในราชทินนามพระเดชพระคุณพระพรหมมงคลวิรองสมเด็จพระราชาคณะเป็นต้นเป็นประธานตลอดถึงเทบุตรเทวดา16จันฟ้า15จันดิน14จันบาดาลตลอดถึงเทบุตรเทวดาอันรักษาตนตัวข้าพระเจ้าตั้งหลายปิตามารดาบรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์จาตาตั้งก็เกิดแม่เกิดปู่แทนญาแทนพญาป่าปะเคาะเจ้าตั้ง8ตัวอันเตียวแวดไปมาในตัวสัตว์12ราศีมีวิธีเตรียมจิตมีตังลาภาจิตลัดสะมีเลวเล่งลัดสมีเป่งปังไปพระจันทร์ใสขอบฟ้าจักกรวาลพระอังคารเล็งใจเกตพระพุทธเป็นใจบานพระพัดเป็นอาจารย์จบไตรเปศสุขาลองเหตุยุประการโสลีนาบ่อยายพระลาหูขายเตียวมาลักขณาร่วมห้องฝูงพญาป่าปะเคาะเจ้าเตียวต้องกายก็ขอหืนนาบุญตั้งหลายมวลฝูงนี้มาจุจอดลอดถึงข้าเจ้าตั้งหลายเขาตั้งหลายเสียงตั้งอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพัดศุกร์เสาร์ลาหูเกตโนพกาศตังเก่านักเลิกกระเจ้าเสา7ตัวหลอนได้เสด็จมาถูกต้องลัคณะจตาของมหาสมณะศรัทธาและมหามูลศรัทธาผู้ค้าตั้งหลายและลูกเต่าเหล่าลานญาติพี่น้องวงวานดังอันก็ดีตัวใดเป็นปาปะเคาะก็ขอฮือยกย่างย้ายไปสู่โสมะตัวใดเป็นโสมะแล้วขอจุงมาเอายังลาภสาการขอฮือโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันมาสู่ตัวตนแห่งเจ้าหอเจ้าเฮือนเจ้าบ้านเจ้าจองของมหาสมณะศรัทธาและมหามูลศรัทธาผู้ค้าตั้งหลาย
ตั้งแต่บัดนี้เป็นไปนาก็ขออยู่ก็ขอฮือมีใจไปก็ขอฮือมีโจกมีปาแพร่ข้าเสกสัทธลูตั้งหลายตั้งมวลฮือได้อยู่เย็นเป็นสุขทุกบ้านทุกเหือนทุกวัดทุกวาเหมือนใจหิก็ขอฮือปันมาหาก็ขอฮือปันใดอย่าเจ็บอย่าไม่อย่าไข้อย่าหนาวฮือมีเจริญโจกเจริญใจเจริญเงินเจริญทองเจริญหน้าที่การงานฮือได้ตามกรรมภาธนาของเจ้ามหาสมณศรัทธาและมหามูลศรัทธาผู้คาทั้งหลายงั้นจุงจักมีเตียงแตะดีลีขอฮือมีอายุวันนะสุขภระปฏิภาณตนะสารสมบัติค้ำจูอุปถัมภ์บำรุงเจ้าหอเจ้าเหือนเจ้าวัดเจ้าวาพร้อมด้วยมหาสมณศรัทธาและมหามูลศรัทธาทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขทรงดังกรรมภาธนานั้นจุงจักมีเตียงแตะดีลีแดดเตอด้วยดังผู้คาจักได้โอกาสเวียนตาลตามมคธภาษาบาลีวสาทุโอกาสะมะยังพันเตอิมานิอาคิมัทุบุภาลาจตานังโอตนะพิคาหลตานังสปริวังตานังพุทธัสสะธรรมัสสะสังคัสสะทุติยัมปิตติยัมปิพุทโธโนธัมโมโนสังโฆโนพุทโธคารโวธัมโมคารโวสังโฆคารโวอัมหากังทิกรตังหิตายะสุขายะนิปานะสังวัตันตุโนเชิญทุกท่านตั้งนะโมพร้อมกัน3 จบแล้วก็ว่าตามข้าพเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังหิคารตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายแด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมด้วยบริวารญาติมิตรตลอดกาลละนานเทินในโอกาสนี้จะได้น้อมถวายกันพระพุทธนะครับขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายท่านที่จะถวายตอนบ่ายที่เขาจะดำหัวปัจจัยที่เกียมไว้ก็เอาไว้ตอนบ่ายช่วงเมื่อไงนี่จะได้ทำบุญถวายงานสืบชะตาเสียก่อนโดยที่ญาติโยมตังเหล่ามนทาทิพย์นี่เปิ้นเป็นเจ้าภาพร่วมกับหมู่เฮาตั้งหลายทุกคนได้ทำบุญกับครูบาอาจารย์สืบชะตาส่วนตอนบ่ายปัจจัยที่เตรียมไว้เวลาเที่ยงกึ่งก็จะได้เริ่มพิธีเนอะบัดนี้จะได้ประเคนขอกราบนิมนต์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ได้ประเคนกันพระพุทธขอนิมนต์ครับเจริญพรเชิญคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วได้ประเคนองค์เตศที่หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินขอเจริญพรเชิญว่าที่ร้อยตรีสุรพงษ์กับวังได้ประเคนถวายที่
รูปถ่ายหลวงปู่พระพรหมมงคลขอเจริญพรท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้ล่อต่อจากนั้นก็จะเป็นญาติโยมตัวแทนเฮาท่านทั้งหลายเจริญพรคุณแม่ตูนแก้วแดงเรืองอาจารย์สว่างจิตปทุมวันประเคนตั้งแต่ประธานสงฆ์รูปแรกจากนั้นก็เลียงไปมีคุณสันติคุณนิชาปงพาณิชย์ขอเจริญพรต่อไปก็คือไอไพรัตน์ได้อ่านรายชื่อญาติโยมเหล่ามนทาได้ยินชื่อแล้วก็เข้ามาประเคนตามลำดับดังต่อไปนี้ครับขออนุญาตขอบคุณท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมครับต่อไปนะครับคณะสัทธาวัดเหล่ามนทาทิพย์ของเราทุกท่านนะครับที่ท่านได้รับปัจจัยเป็นเจ้าภาพสั่งในครั้งนี้นะครับหนึ่งพระธนัชชาวรยาโนนะครับอันนี้คือไอสุทิศสุรินไปนะครับต่อไปก็แม่มาสิริปาแม่ยุพินทิพย์แก้วพ่ออินสอนเตจสาพ่อประเสริฐโอดเชยพ่อวิชาญประทุมทาพ่อทองคำกันทะวงศ์พ่อจรัสตันแก้วพ่อจันแสนกอแม่วันเพ็ญรัตนพจน์แม่ดวงใจจันเปงนายนิคมนันตาพ่อวิโรธอินทนนท์แม่เหมยมูลวงอวิทิตธีระวิทยานุกุลแม่บุญมีวงสายะแม่วราพรประทุมทาแม่บุญปันเลิศเกียรติวัฒนาพ่อนารินปินตาเปียพ่อเขียวเรือนรักเราพ่อแก้วศรีวิชัยพ่อนิรันดร์คำล่าพ่อทองคำตะเสาแม่บุญรัตน์คำมื่นยองพ่อจันกันทวงศ์พ่อนองสารวนาพ่อน้อยปันเปงแม่ป๋าประทุมทาแม่บุญทองอุทัยผลพ่อดีคำมื่นยองพ่อหลวงทรงอินตาเปียแม่สวัยประสานเสียงแม่เกลือวันตาใจแม่วิไลเจริญผลพ่อเศรษฐยุบแก้วก็นางสิริพรงางามพ่อทอนพ่อนางสาวจันฟองจันจีนายสมชายล่อเนตรนะครับขอเชิญท่านขึ้นมาโดยนะครับพร้อมทั้งร้อยตำรวจโทสุจิตจุมปาจันนะครับแล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับแม่รัชนีกันทะเปงขอเชิญท่านขึ้นมาบนศาลานี้ตัวนะครับมาประเคนสั่งให้กับเจ้าที่ท่านเจ้าเป็นเจ้าภาพตัวนะครับศรัทธาเฮาท่านทั้งหลายได้ประเคนเรียบร้อยแล้วช่วงบ่ายก็จะเป็นการได้ดำหัวรายชื่อที่ญาติโยมได้แจ้งมาดำหัวนั่นเกิดเป็นเมื่อตอนเวลาเที่ยงกึ่งเดี๋ยวฮับปอนแล้วญาติโยมก็ไปรับประทานอาหารเวลาเที่ยงกึ่งญาติโยมก็รวมกันตอนนี้รอประเคนเรียบร้อยแล้วก็จะได้ฮับปอนจากครูบาอาจารย์เตรียมน้ำหยาดเนอะญาติโยมท่านทั้งหลายช่วงบ่ายก็มีเวลาแถมชั่วโมงที่ญาติโยมจะได้เอาครัวไปใส่สังแล้วก็ไผ่ที่ยังบ่ได้เอาน้ำขมิ้นสมปล่อยไปใส่ไปไว้ในถังที่ผามที่ตูบมุงคาที่หลังโต๊ะกรรมการช่วงบ่ายยังมีเวลาปอก็เอาครัวไปใส่สังเอาน้ำขมิ้นสมปล่อยไปใส่แล้วก็ท่านไหนที่มีสลุงก็เกียมสลุงหลังจากที่รับประทานอาหารแล้วก็ไปตักน้ำในสลุงแล้วก็เอามาที่ศาลานี่นี่แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบตอนบ่ายเขาจะได้สุมากะละวะสะเก้าดำหัวครูบาอาจารย์
พร้อมแล้วฝ้ายย่ำต้องดึงเท่าก็ได้นะโยมนะเดี๋ยวเปิ้นทับปอนแล้วหมดก้อยดึงเนาะใจเย็นเย็นเดี๋ยวพิธีทุกอย่างแล้วหมดก่อนที่เราจะออกศาลาเราก้อยดึงฝ้ายตอนนี้พร้อมที่จะทับปอนแล้วเนาะพร้อมที่จะทับปอนแล้วก็กราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ครับหลวงพ่อครับพี่น้องเมืองฝางประเคนต้นเนอะแม่จงดีแม่หลวงแม่กำนันประเคนเจ้าวาดตะหลังยกตรงโต๊ะเกณฑ์ปอนพร้อมเดียวเลยเนอะตั้งหลังเจ้าวาดสมทบสร้างวัดบนทาทิพย์ช่วยกันมาเกณฑ์ช่วยมาเกณฑ์พ่อหมออินทร์เชียกันทามาจากฝางเมืองฝางยกมือสาเด้ออย่าเอาปอนนั่นเด้อเดี๋ยวปอนพร้อมกันเนี่ยสาธุสาธุสาธุแล้วก็จังฟอนเพื่อเอามา2 ชุดหนึ่งซ้อนเมืองชุดหนึ่งพร้อมไตฟ้อนไตเด็กอะช่วงตอนรับที่จะได้ดำหัวนะก็ฟ้อนนะฟ้อนต่อไปตั้งใจรับพรยะถาวาเลวะหาปุราปะเรปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจโตสัพเพปุเรนโตสังกัปปะจันโตปันรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโกวินาสันตุมาเตวันตุอันตรายโยสุขีกายโยโกภวสัพพิติโยวิวัตตุสัพพโรโกวินาสันตุมาภวันตุอันตรายโยสุขีติกายโยโกภวสัพพิติโยวิวัตตุสัพพโรโกวินาสันตุมาเตภวันตุอันตรายโยสุขีกายโยโกภวะอภิวาทนาเสียเดสนิจจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวันตันติอายุวันโนสุขังภาลังอายุวัฏโกธนาวันตะโกสิริวัฏโกยัสสวัฏโกภรวัฏโกวันนาวันตะโกสุขวันตะโกโหนตุสัพพะทานตุกโรกัมพยาเวราโสกาสันตุจมปัฏฐวาอเนกาอันตรายเบวินา
สัมตุจเตสัจจาชัยยสิทธานังลาภังโสทิงขยังสุขังพลังสิริอาจาวันโนจะโภกังพุทธิยสวาสัตวาสาจะอายุจะทิสิทธิยปวันตุเตปวันตุสัพพมังคารังสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวสัทธาโสทิงภวันตุเตวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภานัสสัทธาโสทิงภวันตุเตวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิงภวันตุเตสาธุสาธุสาธุต่อไปแผ่เมตตาแบบล้านนาวาดด้วยกันดังๆเนอะอิตังตานากัมมังนิปานะปัจจายโยโหตุโนนิจังอิตังศีละกัมมังปัจจายโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานะปัจจายโยโหตุโนนิจังยังกินจิกุสลังมังสะเปหิกาเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมตันตุสุนันตุพลโตเยเตมวาอัสสามิงทานเนคาตาทีคายุกาสะทาหุนตุสัมปัสสัตตาตานังปาลิหาลันตุมาตาปิตาจิตาหุนตุตุขาปามุนจันตุสัพเปยาตากาสุขีตาหุนตุตุขาปามุนจันตุสัพเปอัญญาตากาตาหุนตุตุขาปามุนจันตุสัพเปปิสาสัพเปยัคขาสัพเปเปตาสุขีตาหุนตุตุขาปามุนสัพเพนาคาตาสุขีตาหุนตุตุขาปามุนจันตุสัพเพเทวาสุขีตาหุนตุขาปามุนจันตุสัพเพอาจาลิโยปัชายาสุตาหุนตุตุขาปามุนจันตุสัพพะสัพพตินางสามิจันตุโววันตาโนให้ว่าตอนบ่ายเนาะสุมาคารวะนะครับวันตาอาลหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิยันโตโพธิยามูเลสักกายานันนันติวาคาโนเอวังตะวังวิ
โยโหกิจยาสุสยะมังกะเลอาปาลาจิตปาลังเกสิเสปตาวิปุกาเลอาภิเสเกปะพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมตติสุนักกตังสุมังลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขาโนสุโมโตยาสุเยตังพรหมจาริสุปัฏฐกินังกายกัมมังวาจากัมมังปัฏฐกินังปัฏฐกินังมโนกัมมังปานิติเตปัฏฐกินาปัฏฐกินานิกัตวานะละพันตเตปัฏฐกิเนอโลคยาปะรามาราภาสันตุติละมังทานังวิสาสะปรมายาตินิพพานังปรมังสุขาสาธุสาธุรัตนาพระสงฆ์นะครับได้ฉันพระทหารเพลด้านในนะครับเนอะที่ด้านในทางด้านทิศเหนือศาลาเนี่ยนะครับขโยมเนอะขโยมของพระเถรานุเถระนะครับรับเครื่องทายทานบนศาลาบำเพ็ญบุญแห่งนี้ครับดึงได้ของไปของมันเอาเลยเนอะได้สืบจตาขอบคุณอนุโมทนาบุญเจ้าภาพใหญ่ธรรมาสแสดงพระธรรมเทศนานี้เนาะและก็สัตพันธ์เครื่องสูงอันศักดิ์สิทธิ์เนาะแม่ตุ่นแก้วแดงเรืองและก็คณะญาติมิตรลูกหลานผู้กุคนร่วมเป็นเจ้าภาพ 55,000 บาทนะครับแล้วก็มาน้อมถวายในวันนี้แห่งทุกสายบุญครับแล้วก็น้ำส้มปล่อยนะครับเนอะถึงบาทน้ำพุทธมนต์ที่นี่แล้วก็บาทลูกใหญ่ใบสีขาวเนี่ยเก็บส้มปล่อยเนอะผมเก็บส้มปล่อยเดือน5เป่งบนยอดดอยงมเนอะนะครับเป็นสิ่งมงคลอันสูงยิ่งนะครับกับทุกท่านนะครับเนอะในบาทใหญ่และก็บาทเจริญพุทธมนต์นะครับส้มปล่อยบนยอดดอยงมเก็บเดือน5เป่งปิดดีนักแลนะครับครับสำหรับช่วงนี้นะครับในขณะที่คณะสงฆ์นะครับจะได้ฉันพระทหารเพลผมก็ขออนุญาตใช้โอกาสนี้เวลานี้นะครับอนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธาทุกท่านนะครับก็ชื่อนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่เป็นจำนวนมากนะครับโอกาสนี้ผมก็จะได้ทยอยประกาศอนุโมทนานะครับแม่สายฝนปัญญากาศนะครับวัดดอยแร่นะครับจำนวน100 บาทแม่จรอุตตมะวงศ์ศรีดงเย็นนะครับ100 บาทแม่บัวตองล่ากาดนะครับบ้านหมื่นข้าว100 บาทแม่ทองศรีปวนกาดนะครับบ้านดอยแช่100 บาทแม่ทองศรีบุญยืนวัดทาดอยแช่นะครับ100 บาทแม่สีทองเทพกาดบ้านดอยแช่จำนวน100 บาทแม่อุไรวงดวงใส100 บาทแม่แดงญาติวงถวายทานไปหน้านะครับ100 บาทแม่บัวผันขันตีครับจากเวียงป่าเป้าจำนวน100 บาทแม่ฟองคำยาลังสีบ้านใหม่เจริญจำนวน40 บาทแม่จันคำมณีชัยบ้านใหม่เจริญ20 บาทแม่ใจกันทวรีบ้านสีจุมพ่อเดชแม่บงเงินเลิศคำบ้านสีชุมนะครับพ่อหนานชมแม่แก้วเอกเรื่องนะครับบ้านสีชุมพ่อบุญชูแม่วันดีมูลตาบ้านเจดี3 ยอดนะครับ100 บาทครอบครัวพ่อสนแม่แก้วเป็งเรือนชุมบ้านเจดี3 ยอดแม่แว่นแก้วคุณกองบ้านเจดี3 ยอดจำนวน100 บาท
คุณนัทวุฒิต่อมคำชมพูศรีบ้านศรีชุมซาบาทนางกัลยาดวงตาพร้อมครอบครัวบ้านห้วยงูในจำนวน100 บาทในกันนางอ้วนบ้านท่ามะโอจำนวน50 บาทนายสมศักดิ์นางบัวผัดคำอินตาพร้อมครอบครัวจากอำเภอฝางจำนวน100 บาทแม่ศรีบาวทำวิชาเมืองฝาง100 บาทแม่ราวันคุณสุพลอุทิศไปหาพ่อสุรัตน์สุพลเมืองฝางจำนวน100 บาทแม่ถนอมพร้อมครอบครัวบ้านวังนิมิตร100 บาทพ่อน้อยมูลแม่คำปิงแสนโวหารบ้านห้วยกึดนะครับจำนวน50 บาทแม่ล่าที่สอนนะครับบ้านดงตำบลเวียงกอหลงเวียงป่าเป้า100 บาทแม่บุญปันทิพยะบ้านสบเตี้ยนะครับแล้วก็นายวาวีนางรัชดาพรมชัยนะครับ20 บาทจากสบเตี้ยนะครับ100 บาทหมู่20นะครับจำนวนแม่วางก่อนครับเดี๋ยวผมจะประกาศที่ก่อนวางนะครับแม่ทองอินทะลนนะครับแม่สมบูรณ์น้อยทองนะครับนายทวีแม่จันแสงใจสิทธิ์บ้านท่าโมจำนวน100 บาทนายอัดเรือนคำเตชะวงศ์บ้านดงหักนาคจำนวน100 บาทนางคำสุขกาวินบ้านดงหักนาคจำนวน50 บาทในดวงจันทร์นางศรีพันธ์ยาณโรบ้านดงหักนาคจำนวน60 บาทขอใจเสียงกันเนอะตั้งคณะกรรมการที่อู้กันไว้เนอะเอามีดยับมาโดยเขาจะได้จัดพื้นที่ตรงนี้เคลียร์พื้นที่กรรมเนอะคณะกรรมการหมู่พี่น้องเฮาที่ได้มอบหมายกันไว้ปลัดมาทางเพศก่อนเขาจะเคลียร์พื้นที่จัดสถานที่ตรงนี้ตอนนี้เวลา11:29 นาทีเนาะเขาจะได้เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนเนอะส่วนจังฟ้อนที่จะฟ้อนพี่น้องจากตังเมืองฝางจังฟ้อนจากฟ้อนสวยดอกแต่เจ้าพร้อมเลยยังถ้าพร้อมก็เอาฮือตังเครื่องเสียงเปิดฮือเนอะตอนนี้ตีได้มอบหมายฮือมาช่วยกันจัดสถานที่ก็ขอให้ได้เข้ามาในศาลาเลยเนอะตอนนี้พิธีตรงนี้เสร็จแล้วหมู่จัดสถานที่เข้ามาเคลียร์ช่วยกันเฮียกรรมพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าครูบาอาจารย์จะไปฉันภัตตาหารก่อนส่วนสถาอีปอยแม่ต่างบ้านต่างจองพี่น้องทุกที่ทุกแห่งเนอะเมืองฝางก็ดีเวียงป่าเป้าก็ดีลำปางก็ดีบัดได้หันหน้ากันดีเนอะวันนี้นะครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันอยู่ในพิธีอยู่นี่ป๊บปะไผ่บัดได้เดือกก็ขออีปอยอีแม่ตอนที่ดำหัวกะละวะดำหัวเดี๋ยวก็ป๊บปะกันเนาะจังฟ้อนเมืองฝางเอาจังฟ้อนเมืองฝางเนอะเอาพี่น้องเขาก็ตั้งนอกจัดดำเนินการได้เลยเนอะปออาจารย์ตั้งนอกต่อเลยนะครับแม่ดีวันปันนะครับบ้านปากคาวังเหนือจำนวน40 บาทแม่ฟองจันปานาทีนะครับบ้านสันขี้เหล็กจำนวน60 บาทนายบุญสมนางกระดกวันสมดังบ้านสันมะเค็ดนะครับจำนวน40 บาทคุณไรสุยนต์นะครับกันทรสนะครับจำนวน100 บาทแม่จันฟองโพธิเรือนบ้านน้ำต้นจำนวน100 บาทแม่น้อยแก้วประภาอุทิศไปหาป้ออ้ายแม่ฟองแก้วทาแก้วขันหอมบ้านแม่กระจานจำนวน100 บาทนะครับอันนี้ประกาศแล้วนะครับวางเลยนะครับพี่แม่วางเลยเด้อเดี๋ยวเจ้าหน้าที่กรรมการเพื่อจะนั่นเดี๋ยวผมจะเขียนบอกได้เด้อจะเขียนเดี๋ยวก็ใครนะครับขึ้นสีขาวดอยแดนไปที่รถนะครับไปที่รถนะครับเดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่ขอทางนี้ก่อนนะครับ2นี้เพื่อนมีมาเป็น 2-3 ชั่วโมงแล้วนะเพื่อนก็รอประกาศนะครับผมก็จะได้ใช้โอกาสตรงนี้นะครับท่านพระอาจารย์ชัยวัฒน์นาคเสโนวัดพระธาตุดอยน้อยอำเภอดอยหล่อนะครับร่วมทำบุญจำนวน500 บาทนะครับคุณมนัสแถมมีนางอัชรา
กาบวังพร้อมด้วยไร่พอเพียงและแม่คำบานกาบวังนะครับถวายวัดเหล่ามูลตาทิพย์จำนวน 5,000 บาทนะครับศรัทธานายประสิทธิ์นางยุพินทิพย์แก้วนะครับนางสาวประภัยศรีทิพย์แก้วนะครับถวายทานจำนวน500 บาทนางบัวคำขาวศรีตานไปหาพ่อยืนแม่นวลขาวศรีจำนวน100 บาทนะครับนางบัวคำขาวศรีตานไปหน้าจำนวน100 บาทนางวันเพ็ญวิชัยยาตานไปหาเทวบุตรเทวดาจำนวน100 บาทนะครับแม่ธิดาศรีใจตำบุญไปหน้านะครับจำนวน200 บาทแม่ฟองจันทร์ใหม่ชมพู22 หมู่ 6ตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายร่วมทำบุญส่งน้ำนะครับพร้อมกันนี้จำนวน100 บาทนะครับแม่จันเปงใจกันทะร่วมทำบุญบ้านโป่งหนองเวียงป่าเป้าจำนวน100 บาทแม่ขันแก้วอินใจร่วมทำบุญจากดำหัวปีใหม่นะครับจำนวน100 บาทพ่อสองแจ้งแม่ยุพินบ้านทำข้าวตาลนะครับจำนวน1 ซองด้วยกันแม่แก้วนินโขงบ้านสองแควนะครับจำนวน50 บาทแม่จันฟองใหม่เขียวบ้านเต่าไหร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับนายเรืองนายวิ่งนะครับขาวน้อยนะครับกาทวีบ้านน้ำดิบหลวงนะครับนายวิชาญดังจุธามาศสมท่านะครับบ้านปากเคยเจริญจำนวน100 บาทนางขันแก้วชัยอินคำพร้อมบุตรหลานนะครับร่วมทำบุญเหล่ามณฑาทิพย์จำนวน1 ซองนะครับนางสาวปานิสราชัยอินคำพร้อมบุตรร่วมทำบุญเหล่ามณฑาทิพย์จำนวน50 บาทนะครับแม่จันเปงอุทิศไปหานายสุรพลคำร่าถวาย1 ซองแม่รัตดาพันธวงศ์นะครับบ้านโป่งเทวีเวียงป่าเป้าร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับนางกัญญรัตน์ศรีจันตานะครับอุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรจำนวน1 ซองนะครับนางพิราวันชัยมหาวันพร้อมครอบครัวหมู่1ตำบลแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญจำนวน1 ซองพ่อกำนันอำนวยแม่สายทองนะครับบ้านพันหลังอำเภอดอยสะเก็ดนะครับเชียงใหม่จำนวน100 บาทพ่ออาทิตย์แม่สุ่มนางสาวพรสวรรค์อนุวงศ์นะครับบ้านบกค้างสันกำแพงจำนวน500 บาทแม่ประนอมอินตะวงศ์บ้านทุ่งแป้งนะครับร่วมทำบุญจำนวน1 ซองพ่ออุดมแม่อัมภัยเศษยังนะครับเศษธงนะครับพร้อมครอบครัวนะครับหมู่ที่4วังดินอำเภอลี้จังหวัดลำพูนจำนวน1 ซองพ่อสุนทรแม่คำปีกาจุมนะครับบ้านกางลำปางนะครับจำนวน1 ซองแม่อ้วนสิงเชื้อบ้านทุ่งหมากเหนือจังหวัดลำปางจำนวน1 ซองนะครับพ่อบุญเฉลิมแม่บุญรวยแรงจริงบ้านวังเหนือลำปางจำนวน100 บาทนะครับนายสมพรนางขจรหน่อพุทธบ้านดอนบูนอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่จำนวน1 ซองร่วมทำบุญนางจตุพรมูลรัตน์นะครับจากดอยหล่อนะครับบ้านดอยหล่อจำนวน1 ซองแม่ของคำกันแก้วนะครับร้องนอดบ้านเวียงป่าเป้านะครับจำนวน200 บาทนะครับอาจารย์ปานัดดาศรีกรตานะครับร่วมทำบุญจำนวน1 ซองแม่ป้านมณีชัย42 หมู่ 14บ้านใหม่เจริญตำบลเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายจำนวน50 บาทแม่กันทาอ่อนคำนะครับบ้านแม่ขาอำเภอฝางจำนวน100 บาทคุณลุงและพินกันทาศรีบ้านท่าเมาโอจำนวน100 บาทร้อยตำรวจเอกสมโพธิ
นางรัตนาพรอนุพันธ์บ้านท่ามะโอนะครับร่วมถวายจำนวน1 ซองแม่บัวคลีหิมเวทนะครับหิมเวทพร้อมลูกหลานขอถวายทานไปหน้านะครับจำนวน1 ซองนะครับแม่บัวขี้หิมเวทพร้อมลูกหลานถวายทานไปหน้านะครับจำนวน1 ซองนายบุญปันนางอัมพรวันดีอุทิศไปหาพ่อก้อนวันดีนางกุหลาบใจศักดิ์อุ้ยล่าอุ้ยผัดปกคำนะครับจำนวน1 ซองนายบุญปันนางอัมพรวันดีนะครับอุทิศไปหาอุ้ยดีเรือนรักเราอุ้ยจันอุ้ยเป่าอุ้ยทาเรือนรักเราจำนวน1 ซองเรือน1 ซองแล้วขออนุญาตประชาสัมพันธ์กับศรัทธาหมู่ป้อจายหมู่เหล่ามนทาก็กรุณาขึ้นมาบนศาลานี้ก่อนเนอะแล้วก็แม่บ้านเอาน้ำคู่มาตัวเอาน้ำคู่มาเก็บแก้วน้ำเก่ามาเก็บแก้วน้ำมาเก็บขวดแล้วก็เอายูมากวาดตังบนนี่เขาจะต้องเตรียมสถานที่นี่แล้วก่อนเตี้ยงกำเดียวก้อยเขาก้อยทยอยไปกินข้าวมาเก็บครัวตังในวิศาลานี่ก่อนเนอะมาช่วยกันกำเดียวหมู่พ่อจ้าพ่อจายแม่บ้านเขาก็เอายูมากวาดมาเพี้ยวมาเก็บน้ำมาเก็บขวดตอนนี้เวลาว่างจ้างฟ้อนจะฟ้อนก็ได้ช่วงเวลานี้จะฟ้อนก็ฟ้อนสลับซับเปลี่ยนเพราะคำเดียวเตี้ยงเก่งก็จะเริ่มพิธีตั้งนี้แล้วเชิญผู้กองต่อไปครับขออนุญาตครับอนุโมทนากับนายมานิตดังจันเพ็ญทิพย์แก้วนะครับบ้านเหล่าเป้าถวายทานไปหน้าแม่แก้วสุรีมณีโตบ้านปากทางสามัคคีตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่อุทิศไปหาเทวบุตรเทวดาจำนวน100 บาทพ่อบุญธรรมแม่แสงล่าเสวิกาพร้อมครอบครัวนายทูบนางอุไรวันพันลิตรนายวรินทร์สมจิตอันนี้เป็นมีโรงทานมานะครับของหวานมีถั่วดำน้ำพริกหน่อไม้ข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวดำสังขยาอันนี้เป็นมีโรงทานมานะครับมาจากบ้านแม่พริกวังเหนือจังหวัดลำปางอนุโมทนาโดยนะครับพ่อสุทัศน์แม่บุญธิกาตะเสานะครับบ้านใหม่น้องหอยร่วมทำบุญจำนวน200 บาทอุยล่าโยนินนางสาวจันทนาพงกฤษถวายพระสงฆ์นะครับร่วมดำหัวจำนวน200 บาทนะครับแม่แสงเทียนแสงรุ่งเรืองพร้อมลูกหลานบ้านสันขยอมร่วมทำบุญจำนวน100 บาทยายขมูลคำพีละพร้อมลูกหลานบ้านหนองเสลียมร่วมทำบุญ1 ซองแม่วิสัยสายใจบ้านหนองบัวพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญ40 บาทแม่สดศรีมโนวงศ์บ้านลังกาอำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายถวายทานไว้กับตัวและก็เจ้ากรรมนายเวรจำนวน1 ซองนางปนอมมโนวงศ์นายรัตพลนายกฎชพรฐานทัศน์นะครับบ้านลังกาอำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายนะครับถวายทานไว้กับตัวและเจ้ากรรมนายเวรจำนวน1 ซองนายวีระคำอ้ายพร้อมครอบครัวบ้านเชิงดอยสุเทพหมู่ที่1จำนวน100 บาทคุณถาวรฟูเฟื่องพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญสาข้าวดำหัวจำนวน300 บาทนะครับแม่จันสมอินตา7 หมู่ 3บ้านเด่นศาลาตำบลสันสลีอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายร่วมทำบุญจำนวน100 บาทแม่จันทิพย์อินจนะบ้านหัวเวียงป่าเป้านะครับถวายสาข้าวดำหัวครูบาอาจารย์จำนวน100 บาทแม่อนงอุดเจริญนะครับบ้านสันมะเค็ดเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายร่วมทำบุญจำนวน100 บาทแม่ศรีนวลวงชมพูบ้านร้องกอกบ้านล่องกอกนะครับจำนวน100 บาทนะครับสายบุญของท่านร้อยตำรวจเอกสุทัศน์อินตาเปียร่วมทำบุญจำนวน 1,000 บาทนะครับอุทิศไปให้พ่ออุ้ยวันแม่อุ้ยตอง
อินตาเปี้ยนะครับมีท่านพันตำรวจโทสุนทยาปารมนะครับท่านสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรภูพิงค์จำนวน500 บาทพ่ออุดมแม่สมหมายสมจันทร์บ้านฟ่อนนะครับจำนวน200 บาทพ่อตาแม่บัวคลี่เสาเป่งบ้านฟ่อนจำนวน200 บาทน้องเอ็มน้องแครี่รถดำนะครับบ้านฟ่อนจำนวน200 บาทพันตำรวจโทนิติพันธ์สังฆกรรองผู้กำกับการนะครับฝ่ายสืบสวน1นะครับตำรวจภูธรภาค5จำนวน 1,000 บาทคุณนงคารคุณมนเทียนคุณนงคารนะครับบัวชุมจังหวัดราชบุรีร่วมทำบุญ 1,000 บาทนายศักดิพัฒน์ชินกรจางกิจพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญ200 บาทนะครับนายชยานายชนานยุทธชัยวงศ์นางสาวนวพัฒน์แม่น้ำสายใหญ่จากใต้ลงเหนือเกื้อหนุนจุนเจือเหล่าชาติเชื้อเมืองฟ้านานมาน้ำกกท่าสฟางสายเลือดคนเมืองล้านนารุ่งเรืองฟูเฟื่องทั่วหน้าเมืองทองของฟ้าอำไพเมืองฟ้าเมืองใหญ่คู่กับแม่อายชัยปราการพุทธสถานศักดิ์สิทธิ์เนินนานอนุรักษ์คงไว้น้ำบ่อสาวาวัดพระบาทอุดมศูนย์รวมทางใจอนุสาวรีย์พระเจ้าฟ้ายิ่งใหญ่ใช้ไล่พระนามสามผิวโสภามันในรักตราตรึงผู้พันพลีชีพคู่กันแห่งนั้นน้ำบ่อสาวาจาริกตำนานชั่วการสืบทอดนานมาลูกหลานเมืองฟ้าทั่วหน้าต่างมาบูชาชาติชูน้ำใสใจอุ่นอบอุ่นนายนางพี่น้องเมืองฟังเปิดทางต้อนรับทุกคู่วัดพระบาทอุดมทำบุญกุศลพรั่งพรูหลวงพ่อแก้วให้พรมวลหมู่ทุกคู่เจริญพรญาติโยมต่างมาบูชาชาติชูน้ำใสใจอุ่นอบอุ่นนายนางพี่น้องเมืองฟังเปิดทางต้อนรับทุกคู่วัดพระบาทอุดมทำบุญกุศลพรั่งพรูหลวงพ่อแก้วให้พรมวลหมู่ทุกผู้เจ
าชาติเชื้อเมืองฟ้านานมาน้ำกกทาสฟางสายเลือดคนเมืองและนารุ่งเรืองฟูเฟื่องทั่วหน้าเมืองทองของฟ้าอัมภัยเมืองฟ้าเมืองใหญ่คู่กับแม่อายชัยปราการพุทธสถานศักดิ์สิทธิ์เนินนานอนุรักษ์คงไว้น้ำบ่อสาวาวัดพระบาทอุดมศูนย์รวมทางใจอนุสาวรีย์พระเจ้าฟ้ายิ่งใหญ่ใช้ไล่พระนางสามผิวโสภามันในรักตราตรึงผู้พันพลีชีพคู่กันแห่งนั้นน้ำบ่อสาวาจาริกตำนานชั่วการสืบทอดนานมาลูกหลานเมืองฟ้าทั่วหน้าต่างมาบูชาชาติชูน้ำใสใจอุ่นอบอุ่นนายนางพี่น้องเมืองฟังเปิดทางต้อนรับทุกคู่วัดพระบาทอุดมทำบุญกุศลพรั่งพรูหลวงพ่อแก้วให้พรมวลหมู่ทุกผู้เจริญพรญาติโยต่างมาบูชาชาติชูน้ำใสใจอุ่นอบอุ่นนายนางพี่น้องเมืองฟังเปิดทางต้อนรับทุกคู่วัดพระบาทอุดมทำบุญกุศลพรั่งพรูหลวงพ่อแก้วให้พรมวลหมู่ทุกผู้เจริญพรญาติโยครับขอเสียงปรบมือนะครับให้กับจ้างฟ้อนจากวัดพระบาทดมน้ำบ่อสาวานะครับซึ่งจัดโดยท่านหลวงพ่อนะครับเจ้าคณะอำเภอฝางท่านหลวงพ่อพระครูสุจิตรานุรักษ์นะครับยังมีการแสดงอีกหนึ่งชุดนะครับจากวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาให้คณะศรัทธาได้ชมกันนะครับรอสักครู่นะครับคงจะได้ชมกันนะครับช่วงนี้โรงทานเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับน้อมเรียนเชิญทุกท่านรับประทานอาหารกันนะครับสำหรับรายชื่อที่ท่านร้อยตำรวจเอกสุทัศน์อินตาเปียได้นำสายบุญของท่านมานะครับยังคงค้างอยู่อีก 2-3 ท่านครับตู้พี่เลินนะครับวัดท้องฝายนะครับชุดที่จบการแสดงไปนะครับครับก็หมายมีนะครับนายชนายุทธชัยวงศ์นางสาวนวพัฒน์ตางแกงปิงบริษัทรวยล้นฟ้าทางสปอร์ตจำกัดนะครับอันนี้ท่านร่วมบุญมาด้วยนะครับโดยท่านร้อยตำรวจเอกสุทัศน์อินตาเปียนะครับได้นำคณะสายบุญของท่านมา
นะครับรวมยอดจำนวนทั้งสิ้นนะครับสายบุญเมื่อเช้านี้นะครับของท่านร้อยตำรวจเอกสุทัศน์อินตาเปี้ยจำนวน 7,300 บาทนะครับอนุโมทนาบุญกับคณะสายบุญของท่านด้วยนะครับต่อไปก็จะมีการแสดงนะครับเดี๋ยวถ้ามีการแสดงเมื่อไหร่ผมก็จะขออนุญาตขั้นรายการนะครับตอนนี้ยังมีรายชื่อนะครับที่รออนุโมทนานะครับคณะสายบุญก็อยากจะได้ยินชื่อของท่านออกอากาศด้วยนะครับไม้มีคุณสุพนัทจันมูลคุณวิลาสินัทนะครับจันมูลนะครับแล้วก็เพื่อนๆร่วมถวายจำนวน600 บาทคุณวราพรตระกูลพิทักษ์กิจพร้อมครอบครัวร่วมถวายจำนวน100 บาทพ่อแดงแม่สัตเทียมเตจสาอุทิศไปยังพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรร่วมทำบุญ100 บาทนะครับแม่วิทรจากเวียงป่าเป้านะครับจังหวัดเชียงราย1 ซองนะครับป้าจีจากอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายจำนวน1 ซองนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกสายบุญนะครับหมายมีนะครับแม่บัวฝ้ายชัยยองบ้านเราดูเวียงหนองล่องร่วมทำบุญจำนวน100 บาทแม่อัมพรจันตะนังบ้านต้นพึ่งเวียงหนองล่องจำนวน100 บาทแม่พรเพ็ญสมมโนบ้านดงหลายหน้าเวียงป่าเป้านะครับจำนวน100 บาทนายสมศักดิ์นะครับโกเป้านางศรีนวลเจริญสุขบ้านบางหนองบัวตำบลม่อนปินอำเภอฝางจำนวน200 บาทพ่อทาแม่ทรโพธิอุทิศไปหานายบรรพตมหาวงทองจำนวน50 บาทแม่จันรัตน์แก้วศิลปะชัยจำนวน100 บาทนายเกียงศักดิ์นางสุพณีวงสถานบ้านสันทรายนะครับจำนวน 1,000 บาทนางยุพินกันทิยะร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนางยุพินกันทิยะอุทิศไปหาพ่อเทพมีมานะครับทานจำนวน100 บาทนายชุติการตาวงนางสาวธีรการแท่ด้วง100 บาทนางสาวพัชรินปทุมทาพ่อสุชาติแม่นวลตาชมเชยบ้านใหม่พัฒนานะครับร่วมทำบุญนะครับหมายมีคุณแม่ธนัญญาปัญญาใสจากกรุงเทพมหานครจำนวน200 บาทคุณแม่ทรงศรีชื่นพลักจากอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีร่วมทำบุญจำนวน200 บาทนางอุษาขาวน้อยพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญจำนวน1 ซองด้วยกันนะครับหมายมีแม่Sen con món lệ xèn, sen con món lệ xèn, mô bên nhiều tì nở bôi. Má lệ yên ơi măng măng măng, má lệ trái ơi măng măng măng. Thử ya pi thương, thử ya pi lối xuống, xứ khâu quay cả phần con cả phiền gần. Muốn xứ trời tì, muốn xứ trời yêu, hậu cả phiền cần yên dài. Đang cả hôm trời sương, đang cả hôm cần môn. Dương tàu cần lưu, thử ya bùm mơ bùm, hôm xứ muốn cả phần con cả phiền cần. Khay gần phong thình rơi cả phần có mai mà điều muốn dung giữ cả phần con cả phiền gần sự lệ tăng hăng mình nằm giữ bên cuối bên bị óc non khay gần phong thình rơi cả phần có
mờ xuống hơ mờ xuống ma ơi ma điều muốn sung giữ ca bắn con sư lệ tăng hông mình nằm giữปืนกล้วยเป็นปีออกน้องไข่เกินพร้อมเพลงเจอกาปันกองมาเอ้ยมาเดี๋ยวหมุนทรงซื้อกาปันกองกาเพลงกันสู่เล่ตั้งเฮามันนำเจอปืนกล้วยเป็นปีออกน้องไข่เกินพร้อมเพลงเจอกาปันกองcon món lệ xèn con món lệ xèn mô bánh nhiều tì nở bôi má lệ yên ơi má lệ trái ơi má thửอย่าไปถึงthửอย่าไปลอยสูงซื้อเข้าไว้กาปันกองกาเพลงกันmuốn xứ giới tê muốn xứ giới yêu hậu cả bình căn yên trai đang cả hôm giới sư đang cả hôm cần môn dương tàu cần lưu thửอย่าพุ่มมือพุ่มhôm xứ muốn cảปันกองcả bình cănไข่กันพร้อมเพลงเจอกาปันกองมามาอยู่หมุนทรงซื้อกาปันกองกาเพลงกันสู่เล่ตั้งเฮามันนำเจอปืนกล้วยเป็นปีออกน้องไข่กันพร้อมเพลงเจอกาปันกองมือก่อนอ่อนไม่มาทุ่งปิงไตเฮาคือไตเฮาทุ่งปิงเมืองเฮาไตเฮาไตโลหักแป้งพร้อมกันเป็นแห้งสายเลี้ยงปึ้งเฮาเมือสูงมาเอ้ยมาอยู่หมุนทรงซื้อกาปันกองกาปันกองเจอปืนกล้วยเป็นปีออกน้องไข่กันพร้อมเพลงเจอกาปันกองมาเอ้ยมาเดี๋ยวหมุนทรงซื้อกาปันกองกาเพลงกันสู่เล่ตั้งเฮามันนำเจอปืนกล้วยเป็นปีออกน้องไข่กันพร้อมเพลงเจอกาปันกองcon món lệ xèn con món lệ xèn mô bánh nhiều tì nở bôi má lệ yên ơi má lệ trái ơi má thửอย่าไปถึงthửอย่าไปลอยสูงซื้อเข้าไว้กาปันกองกาเพลงกันmuốn xứ giới tê muốn xứ giới yêu hậu cả bình căn yên trai đang cả hôm giới sư đang cả hôm cần môn dương tàu cần lưu thửอย่าพุ่มมือพุ่มhôm xứ muốn cảปันกองกาเพลงกันมาเดี๋ยว
พร้อมเพลงเจอกาปันกองไม่มาอยู่มนทรงซื้อกาปันกองกาเพลงกาสู่เล่ตั้งหังมันนำเจอปืนกล้วยเป็นปีออกน้องไข่เกินพร้อมเพลงเจอกาปันกองตบมือโธ่อันนี้เป็นการฟ้อนลำของพี่น้องไตนึพี่น้องไตจากเมืองฝางก็ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์หลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์หลวงพ่อใหญ่เปิ้นนำมาตุปี้เลินเขาเนาะเดี๋ยวรับรางวัลก่อนพี่น้องไตส่งตัวแทนถ่ายรูปไว้ก่อนเนาะแต่ชุดต่อไปจะเป็นฟ้อนดอกไม้เนาะฟ้อนขันดอกก็เดี๋ยวรอเพิ่นถ่ายภาพก่อนเนาะกับหลังหันว่าไปกับหลังหันจะได้เนาะเดี๋ยวตอนนี้ละตอนนั้นตอนนอกกันตอนนอกเป็นผู้ชมตอนนอกมองกล้องนะหนึ่งรวดเร็วและหลานใจต้องขอบคุณนะเพิ่นนำมา2 ชุดก่อนนะเมืองฝางเพื่อนน้อมนำมา2 ชุดด้วยกันกระเดียวพี่น้องจากเชียงใหม่จะฟ้อนขันดอกต่อจากนี้ไปเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวพอกล้องเด้อ ขอบคุณช่างภาพเนออมรวิดีโอต่อไปจะเป็นการฟ้อนขันดอกดีเจเปิดเพลงด้วย เดี๋ยวไปฟังเปิดด้วยช่วงนี้ญาติโยมจะร่วมบริจาคให้หอมก็ได้อยู่เนอะกระเดียวเตี้ยงเกิงเขาจะเริ่มพิธีกันต่อไปรอสักกั๊มสถานตอนนี้ปล่อยเปิ้นเคลียร์ตังบนก่อนช่วงนี้สถานญาติโยมไผ่ก็ได้เกตมาพ่อเล้งส่งพ่อเล้งส่งเอาไปแล้วขอบคุณพ่อเล้งส่งเด้อ แม่ครูมาแล้วจ้าแม่ครูแม่คำป้ออันตรงแม่ครูธนวรรณชัยวงศ์เด้อเอาฟ้อนมาได้แหละจ้าแล้วพอเนี่ยฟ้อนขันดอกเริ่มแล้วจ้าขอทางน้อย
นดอกนะครับหรือจังฟ้อนจากเชียงใหม่ครับสวยสดงดงามนะครับเสียงปรบมือให้กับช่างฟ้อนขันดอกนะครับเดี๋ยวพ่อเลี้ยงมีรางวัลให้นะครับจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับช่างฟ้อนของเราอันนี้เป็นผู้รับเหมานะครับผู้รับเหมาแปลงวัดอย่างนี้นะครับเชิญครับพ่อเลี้ยงช่างดิดนะครับช่างดิดจะมีรางวัลน้ำใจให้กับช่างฟ้อนนะครับนี่ศาลาเก้านะครับช่างดิดนะครับตอนนี้ก็ยังมีชุดการแสดงไหลออกมาเรื่อยๆนะครับมีชุดการแสดงเข้ามาเรื่อยๆนะครับโอกาสนี้ยังมีซองนะครับที่คณะศรัทธาจะได้ร่วมทำบุญนะครับหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆไม่ขาดสายนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตขั้นรายการนะครับมาเป็นช่วงๆไปนะครับหมายมีนะครับคุณสุนีปทุมทาบ้านใหม่พัฒนานายสมแสนคำปินพร้อมครอบครัวนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทพ่อหนานนัชวินพรมกรนะครับจากเวียงป่าเป้าจำนวน100 บาทนะครับหมายมีพ่อบุญส่งแม่บัวใบเมฆโพธิบ้านดอยหล่อร่วมทำบุญจำนวน100 บาทแม่พิกุลยะนะครับจากอำเภอฝางร่วมทำบุญจำนวน100 บาทแม่จอยทองล่าบ้านต้นพึ่งเวียงหนองร่องนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับนายน้อยแปลงเมืองนะครับนางสาวแก้วแปลงเมืองอุทิศไปหาพ่อวิตาอุปเสยนะครับจำนวน1 ซองเอาละครับฟ้อนดาบของระอ่อนวัดร่องกูนะครับเดี๋ยวเชิญชมได้ให้กำลังใจกับบุตรหลานนะครับสืบสานวัฒนธรรมนะครับตอนนี้กำลังจัดเตรียมนะครับอุปกรณ์การแสดงนะครับเดี๋ยวแสดงเมื่อไหร่ก็ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานของเรานะครับรถของแม่จีรพันธ์นะครับจากเวียงป่าเป้านะเจ้าของรถนะครับช่วยไขประตูรถให้หน่อยนะครับเพื่อจะเอาของข้างในนะครับแม่รถของคุณแม่จีรพันธ์นะครับจากเวียงป่าเป้าเจ้าของรถนะครับขอเปิดรถให้กั๊มนะครับเพื่อจะเอาของนะครับชุดฟ้อนดาบของระอ่อนนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับให้กำลังใจกับลูกหลานของเราด้วยนะครับอันนี้เป็นการฟ้อนดาบลูกศิษย์ลูกหาของท่านพระครูปริยัติรัตนโชติหรือว่าอาจารย์มหาเสาแก้วนี่เพิ่นเฮียนมาโดยตรงถ้าว่าอันนี้เพิ่นมีครูมีบานะห้ามเรียนแบบเป็นเด็ดขาดคนเดียวนะฟ้อนเจ็ดเล่มด้วยกันฟ้อนดาบกับเดียวขันมีดังหน้านะโยมนะถ้าใครสนใจติดใจปลื้มใจเป็นทุนการศึกษาให้เด็กๆนะทุนการศึกษาให้ละอ่อนมีความสามารถจะได้ชมบารมี
นี้ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้วจากล่องปู่เวียงป่าเป้าเป็นการฟ้อนดาบนะมีลีลาเดี๋ยวจะพิดดาบกันนะ ดาบนี่ดาบแท้ๆดาบของจริงนะดาบตัดไหวลูกนิมิตด้วยนี่นะถ้าไม่ช่ำชองมีครูมีบานะห้ามเรียนแบบแต่กี้พี่น้องไตนะฮะจากเมืองฝางตัวจริงเสียงจริงเพิ่นลำวงไตตะกี้นะม่วน เนี่ยไปเยี่ยจ้างเขาเนี่ยถ้ามีครูมีบาร้าถึงจีนพวกนี้นี่เพิ่นมีครูมีบาโอ้ไวสาบารมีธรรมเด้อหลวงพ่อพระครูสังวรศรีลาภิรักษ์ท่านพระครูวัดสายมูลวัดบ้านหลวงปู่ประกาศครั้งที่2แล้วอาจารย์มหาเสาแก้วรู้จักกันดีครูบาอาจารย์ของตุลุงช่างดินว่าประกาศอีกนิดนึงนะช่างดินบอกว่ามาจากบ้านล่องปู่วัดล่องปู่อันเป็นลูกศิษย์ของท่านมหาเสาแก้วโอ้พัดลมตัวกลางไปเสียบปะกะเปิดพัดลมตัวกลางครับโอ้โชคดีไปเสียบแล้วมันไม่หมุนอ่ะทาไปฟังไปทางใดเนอะเดี๋ยวพินจะบรรเลงกันแล้วพินนี่จากมหาท่านพระมหาสมชาตินำมาดูสำหรับพินจากเวียงป่าเป้า กันเดียวก็ดนตรีพื้นเมืองประยุกต์นะของคณะดอยหล่อศิลป์ทีมงานของสมพรมิวสิกญาติโยมชมกันไปถ้าใครจะร่วมทำบุญนึกใส่ยอดที่ขันทั้งหน้านั่นนะใส่ยอดที่ขันทั้งหน้านั้นเลยนะถ้าใครจะร่วมทำบุญตามแต่เจตนานึกเดี๋ยวขันห้อนแล้วนั้นมอนวิดีโอใส่ให้ตุลุง20 บาทเอาตุลุงนำร่องไปก่อนตุลุงนำร่องไปก่อนใส่ไปแล้ว20 บาทเอาไปจะตามเอาดูเอาเลยแม่ใส่อันนี้เป็นขวัญใจเป็นน้ำจิตน้ำใจของละอ่อนเนาะของเด็กๆนะเราจะมีน้ำใจครับละอ่อนนะการล้างอยู่ป.1 ป.2 ป.3 โอ้อาจารย์ณัฐวินนึกพ่อของดีเจแต่พี่หนานณัฐวินก็มาด้วยเดี๋ยวพี่หนานมาได้ครับพี่หนานอธิบายครับไว้สาครับขอบคุณเจ้าทุกรูปแล้วก็ขอสวัสดีทักทายมายังท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับอันนี้คือคณะจังฟ้อนของวัดห้องกูอำเภอเวียงป่าเป้านะครับโดยการสนับสนุนของหลวงพ่อธรรมครูปริยัติรัตนโชตินะครับหรือว่าพระอาจารย์มหาเสาแก้วท่านได้สอนละอ่อนบัดใจสอนฟ้อนนะครับท่านสอนในเรื่องของการสวดมนต์การนั่งสมาธิละอ่อนที่ฟ้อนเนี่ยเก่งมากสามารถสวดธรรมจักรมหาสมัยอย่างได้หมดเลยครับเก่งมากแล้วก็มีงานไปช่วยฟ้อนช่วยรำหลายที่หลายแห่งนะครับความนิยมชมชอบนะครับเพราะว่าศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยถ้าปลูกฝังที่ละอ่อนศิลปะวัฒนธรรมอันนี้ก็จะสูญหายนะครับละอ่อนเขาได้ปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ละอ่อนได้หันความสำคัญของวัฒนธรรมอันดีงามของไทยเขาดาบสมัยตะกอนใจรบราฆ่าฟันกันแต่ณปัจจุบันนี้มาได้รบราฆ่าฟันด้วยดาบแล้วครับก็เลยกลายมาเป็นศิลปะการฟ้อนการรำให้พี่น้องได้พอกันโดยเฉพาะในวันนี้ดาบปัจจัยฟ้อนทีละ2 เล่มหรือว่ากับเมืองเอาห้องว่า2 เทียนเนี่ยเนาะวันนี้ละอ่อนถึง4 คนเนี่ยจะฟ้อนดาบถึง12 เทียนต่อคนหรือว่า12 เล่มต่อคนนะครับวันนี้ก็ขอเชิญท่านได้ชมศิลปะแล้วก็ลีลาอันสวยงามของละอ่อนนะครับละอ่อน
ได้รับการฝึกสอนมาเพิ่นก็มีครูบาอาจารย์นะครับแต่ปัจจัยท่านพระครูเป็นผู้สอนปัจจัยนะครับ มีครูแห่งกรรมหนึ่งครูสอนฟ้อนเพิ่นก็มีครูบาอาจารย์ละอ่อนก็มีขันครูนี่ก็จะกลายเป็นทุนการศึกษาให้ละอ่อนไปนะครับพี่น้องท่านใดจะช่วยกันอนุรักษ์ส่งเสริมวัฒนธรรมอันดีงามของเมืองไทยช่วยกันส่งเสริมเยาวชนของเขาเพื่อเป็นผู้ที่หันหน้าเข้าหาวัดหาวามีการมีงานมีปล่อยมีรำต่างวัดต่างวาละอ่อนก็จะได้เข้ามาสู่วัดสู่วาเริ่มต้นปลูกฝังละอ่อนในวันนี้ในวันข้างหน้าละอ่อนเหล่านี้เติบโตขึ้นมาก็จะเป็นผู้นำแล้วก็ถ่ายทอดศิลปะวิชานี่ให้กับลูกกับหลานรุ่นต่อไปแถมนะครับพยานท่านใดที่จะมีน้ำใจให้กับละอ่อนในเรื่องของทุนการศึกษาก็ขอเรียนเชิญได้นะครับตามอัธยาศัยนะครับก็ต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่มีน้ำจิตน้ำใจและสำหรับตั้งวัดตั้งวาของเฮานะครับท่านใดที่จะมาบริจาคสร้างวัดสร้างวาก็เรียนเชิญได้เนอะตรงนี้นะครับคณะกรรมการก็รอรับทานน้ำใจจากทุกท่านอยู่บุญกุศลมาหายไปที่ไหนพี่น้องครับบุญกุศลอยู่กับเฮาบุญบหันมามากบาปบหันมามงก็จริงแต่ว่าบุญและบาปก็มีพลังคือเฮาได้รับสิ่งดีๆงามจากบุญคือได้รับความเดือดร้อนจากบาปนะพยานเรื่องบาปเนี่ยเฮาบ่เอาวันนี้เฮามาทำบุญกันส่งเสริมในสิ่งที่ดีงามนะครับสนับสนุนศิลปะของละอ่อนตัวเองนะครับร่วมกันสร้างวัดวาอารามให้หอมตั้งกองอำนวยการที่นี่นะมีคณะกรรมการรอรับทานน้ำใจจากทุกท่านอยู่นะครับก็เดี๋ยวเขาก็รอดูว่าดาบถึง12เล่มเนี่ยละอ่อนจะใดขนาดเฮาในกับ2เล่มนี่จะรูดไปกำแต่ว่าละอ่อนเรานี่สามารถที่จะล้ำด้วยดาบถึง12เล่มได้มาธรรมดานะครับวันนี้เป็นเวลาที่สุดยอดเหมือนกันนะครับกราบขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เดินทางมาจากหลายที่หลายแห่งหลายอำเภอหลายจังหวัดของภาคเหนือเรามาร่วมงานกันในวันนี้เขาจะได้ดำหัวครูบาอาจารย์พระสงฆ์สังฆเจ้าพระนักเทศจากคลื่นสีขาวที่จะมาปั่นปอนปั่นจกปั่นใจให้กับหมู่เฮาในวันนี้นะครับก็คงจะใช้เวลาแห่งสักกรรมหลังจากการฟ้อนกันรำเสร็จไปนะครับตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ4แล้วนะครับ4ดำ4เล่มแล้วนะครับ4เล่มละ4เล่มละกันเดียวนอกจากนั้นจะเอาขึ้นมาได้อย่างไร12เล่มนะครับถ้าจะให้กำลังใจละอ่อนก็เรียนเชิญนะครับเป็นทุนการศึกษาให้ละอ่อนที่ช่วยกันอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมอันดีงามของเมืองเหนือเฮานะครับจะพี่จะน้องทั้งหลายมาร่วมทำบุญสร้างวัดสร้างวาโดยเฉพาะวัดของเฮาที่นี่ก็เป็นวัดที่สร้างใหม่แต่เฮามาดูสถานที่ดูการก่อสร้างวัดวาอารามกว้างขวางเนาะเดี๋ยวขออนุญาตพ่อน้อยพ่อหนานทั้งบนกำเนิดนะครับในโอกาสวันนี้ได้เวลาแล้วเนาะเที่ยงเกิงตามกำหนดการที่จะได้สะเก้าดำหัวครูบาอาจารย์เจ้าขอกราบไว้สาไว้แนบแทบเท้าพระมหาเถรานุเถระครูบาอาจารย์เจ้าพระนักจัดรายการแล้วก็ครูบาสังฆะเนาะจุตนจุองค์พระเดียงสงฆ์นะครับเนอะพี่น้องศรัทธานักศีลบุญทั้งหลายทุกๆจังหวัดนะครับเนาะที่เป็น FC เป็นแฟนรายการทุกคลื่นวิทยุในคลื่นวิทยุสีขาวเพื่อปวงประชาโดยพระอาจารย์นะครับพระครูอภิวัฒนวิกรมวัดปากตังเจริญในฐานะผอ.สถานีวิทยุใหญ่และก็ตอนนี้ก็แม่ขายในการถ่ายทอดสดทาง Facebook นะครับแล้วก็ถ่ายทอดสดทางวิทยุแม่ขายก็คือวัดไฟหินเนาะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ FM
4.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับซึ่งมันจะเจ้าเขาก็ได้สืบโบราณตากันมาด้วยกันโมดแล้วภาคบ่ายจะได้สะเก้าดำหัวอันเป็นสิริมงคลเนาะสมเพาะเปิงกวนที่เขาได้ร่วมกินร่วมตานกับครูบาสังฆะทั้งหลายมา1 ปีเขาท่านทั้งหลายอาจจะเคยล่วงเกินด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมตั้งใดตั้งหนึ่งก็ดีตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีทั้งต่อหน้าและรับหลังเนอะนะครับเขาจะได้นำน้ำขมิ้นส้มปล่อยเข้าตอกดอกไม้ลำเตียนจะทุกปัจจัยที่ให้หอมกันมาทุกบาททุกสตางค์เนี่ยนะครับเนาะมาสุมากะละวะดำหัวบ่คือเป็นบาปเป็นกรรมกลายเป็นอโหสิกรรมเนาะกับเอาท่านทั้งหลายโดยเนาะอุบาสังฆะท่านแผ่เมตตาหน้าบุญนะครับเก้ากับผมอาราธนาครูบาสังฆเจ้าทั้งหลายพระนักจัดรายการจุตนจุองค์พระเดียงส่งได้ละเนอโมทนาบุญกับแม่จันเพ็ญคำโพธาแม่พัฒนันโดยนะครับเนาะซึ่งเป็นคณะบุญของสถานีทุกคลื่นของเฮาเนี่ยนะครับเนาะแล้วก็หอมบุญกับผมมาตลอดอยู่แล้วนะครับเนาะแม่จันเพ็ญคำโพธาแม่พัฒนันในเวียงเชียงใหม่นะครับเอาอาราธนาไหว้สาพระเดชพระคุณพระมหาเถรานุเถระที่เก้ากับผมได้อ่านราชทินานามไปเมื่อภาคเจ้าเนาะภาคบ่ายวันนี้ก็มานะครับพระครูสิริธรรมบัณฑิตผส.ดร.วัดมิ่งเมืองมุนในเวียงเขลางนครลำปางนี่มาแล้วนะครับเนาะแล้วก็พระอาจารย์ดร.พระมหาอินวงศ์อิสระพานีดร.เจ้าคณะตำบลหัวเสือวัดพระธาตุมงคลอำเภอแม่ทะลำปางก็มานี่แหละนะครับนี่เขาโดยมีหลวงพ่อนะครับพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุม่อนจอมพออำเภอเวียงป่าเป้าเจียงไฮ้ตนอาวุโสสูงสุดอายุ75 พรรษา54เป็นต้นเป็นประธานนะครับหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ดร.ครูบาวัดพระบาทอุดมเนาะเจ้าคณะอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เดิมรับรางวัลนะช่างดิดนะฮะช่างดิดจากท่าล้อช่างดิดนี้เป็นช่างใหญ่สร้างศาลาทั้งหลังมอบรางวัลเป็นสินน้ำใจของคณะช่างฟ้อนดาบนะจากศิษย์ของท่านพระมหาเสาแก้วหรือว่าท่านพระครูปริยัติรัตนโชติจากวัดร่องกู่เจริญพรขอบคุณกับคณะสถาวัดร่องกู่มาเยอะแยะมากมายเชิญครับอาจารย์ครับทางในเลยครับครับโมทนาบุญนะครับเนอะกับจ้างฟ้อนทุกคณะนะครับแล้วก็มีซองบุญตั้งใดก็ได้มอบปฏิกระกับช่างฟ้อนทุกคณะตัวแล้วก็โมทนาบุญกับจ้างซอชุดใหญ่พ่อครูแม่อูเอื้องคำซ้ำสันทรายนะครับเนาะและคณะนายกสมาคมปีซอพ่อครูเขาโดยและคณะทุกท่านนะครับเนาะซอกำจูอุดหนุนกันมูลศรัทธาเขาเจ้าข้าทั้งหลายเข้ามาตั้งในศาลาบำเพ็ญกุศลนี่เนอะที่มีเจ้าภาพใหญ่แม่พรทิพย์โรจน์ตะการพร้อมคณะศิษยานุศิษย์ในหลวงปู่ครูบาเจ้าทองสิริมังคโลพร้อมครอบครัวข้าบดีผู้รักผู้ใหญ่ที่ได้อ่านรายชื่อรายนามไปเมื่อแต่เจ้านะครับเนาะบอกว่าจะเป็นคุณสันติคุณนิชชาวงพาณิชย์นะครับคุณเชิดพงศ์กิ่วแก้วเนาะว่าที่ร้อยตรีสุรพงศ์กับวังนายกอบต.ดอยหล่อและคณะพ่อหลวงบ้านพ่อกำนันในเขตดอยหล่อกระดีสันปะตองจอมตองห่างดงหรือเวียงเชียงใหม่หรือสายเหนือสายใต้มากับคณะของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางก่อนนักหลายเนอะแม่อายก่อนนักได้กินข้าวน้ำข้าวตอนด้วยกันเนาะกินข้าวน้ำจ้ำข้าวตอนด้วยกันเก้ากับผมก็เป็นลูกศิษย์ลูกโยมครูบาอาจารย์เจ้าเหมือนเฮาท่านทั้งหลายนี่แหละนะครับเนาะศีล5รักษาได้พ่องบ่ได้ลายเหมือนเฮาทุกคนนี่แหละเนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ป้อนหวานป้อน้อยป้ออุ้ยแม่ป้าเฮาช่วยกันทำบุญเนี่ยครับเฮาทำบุญมาถึงม้วนนะครับ10 ปีอาบน้ำบ่อหนาว20 ปีแอวสาวบ่ใกล้เฮาได้ท่องภาษีล้านนาไปละเฮาซึ้งละถ้า60 ปีก็ไอเหมือนฟันโคกก็หมายถึงว่าโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเยือนเฮานักขึ้นนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก่อนที่เฮาจะลาโลกเฮาต้องสร้างคุณงามความดีนักถึงวันเหมือนพุทธเจ้า
ตรัสเทศนาสั่งสอนเหมือนพระสังฆเจ้าจุตนจุองค์ที่อ่านรายนามไว้ทุกคลื่นสถานีที่ท่านเป็น FC แฟนคลับเนี่ยครับนี่นอกบอกว่าจะเป็นภาษาปากญอก็มันจะมี2 ตนนะครับเนาะวัดจันทร์อำเภอกาลยาณิวัฒนาแล้วก็อำเภอจอมตองเหตุตนหนึ่งเนาะที่เป็นภาคภาษาปากญอนะครับนอกนั้นก็เป็นภาษากลางภาษาปืนเมืองล้านนาปีใหม่เมืองเขาก็มาถึงแหมแล้วปีใหม่แก้วก็มาหลอดมาเติงเนี่ยครับหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายก็บละเสียงยังฮีดป่าเวณีอันเก่าแก่เนี่ยเนาะท่านพระครูอภิวัฒนาวิกรมในฐานะผอ.คลื่นวิทยุสีขาวผอ.ใหญ่นะครับเนาะก็ได้อาราธนากราบแทบเท้าพระมหาเถรานุเถระพระสังฆเจ้าจุตนจุองค์เนื้อโปรดผายเมตตาหน้าบุญนะครับมาเฮือพี่น้องศรัทธาหน้าบุญคลื่นมหาชนได้สุมากะละวะดำหัวด้วยน้ำขมิ้นส้มปล่อยน้ำอบน้ำหอมเข้าดอกไม้ลำเตียนจตุปัจจัยเดี๋ยวพระเดชพระคุณพระเถระแต่ลูกเพื่อจะปั่นปอนเมืองเฮาเอวังหนตุดีและอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับเนาะเป็นม้วนแบบบ้านเฮาแล้วเขาก็ได้รับน้ำพุทธมนต์วันนี้ก็เก็บเดือน5เพ็งบนยอดโดยงมที่อัฐิธาตุกูครูบาเจ้าศรีวิจัยอยู่เนอะได้เอาถวายพระครูอภิวัฒนาวิกรมเห็นน้อยเอาใส่ในบาตรทุกบาตรละนะครับก็เป็นน้ำพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์เอาภายจะมาหอมบุญตาลที่พระครูบนว่าถ้าหอมสั่งก็เอาใส่ยอดสั่งดังปุ้นเป็นอย่างนี้นะครับปักตอนนี้จะเหมือนเดี๋ยวก่อน1 2 3 4 5 6 7 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ40 ตน50 ตนนะครับเนอะ45 ตนนี่ก็เลยกันเนี่ยพี่น้องจะใส่ซาวหรือร้อย200ตามกำลังอย่างไรก็แล้วแต่ทุกยอดเนาะเจิญทุกท่านได้ใส่ยอดปัจจัยสุมากะละวะดำหัวเนี่ยเนาะทุกเจ้าเพื่อกใส่ให้หอมนี้ทุกสังนะถ้าเฮามี40 บาทเฮาก็จะหอม40 บาทอีกก็ได้ก็แลกเหรียญบาทเนี่ยใส่ทุกสังอีกก็ได้ใส่ถ้ามีสตางค์ก็แล้วแต่ต้านเนาะถ้าบ่มีก็ยกมือ10 นิ้วสาธุอนุโมทามิได้บุญเหมือนกันนะแต่ถ้ามีเอามาใส่เนี่ยครับใส่ทุกเนี่ยน้ำขมิ้นส้มปล่อยเขาใส่อยู่แล้วพี่น้องศรัทธาจะมาใส่ยอดปัจจัยเพิ่มเติมเนาะถ้าครบได้ทุกสังด้วยตัวท่านเองก็ยกมือ10 นิ้วเจอเลยครับเจอเลยก่อนที่จะประเคนวันตาน้อยอย่างสุมากะละวะเนาะพระสังฆเจ้าทั้งหลายเจิญพี่น้องศรัทธาเขาได้ช่วงนี้ครับขอเวลาแหมสัก5 นาทีแป๊บเดียวครับตอนนี้ก็เตี้ยงเกิงอยู่ตามกำหนดการนี่นะใครจะใส่น้ำขมิ้นส้มปล่อยใครจะใส่ปัจจัยข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนขนมนมเนยดูแต่ละตนแต่ละองค์ที่ท่านเป็น FC ก็ได้หรือว่าจะใส่ถึงมดนี่ก็ได้เนาะหรือที่ FC ก็ได้แฟนรายการของพระคุณเจ้าสมมติเขาฟังมดนี่นะผมตื่นมาตี 3แบบฟังพระคุณท่านทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละนะผมก็ฟังนะไม่ใช่บอกฟังเขาก็เป็นลูกศิษย์ทุกเจ้านั่นแหละลูกศิษย์พุทธเจ้าเนี่ยฟังนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็นี่เอาเก้าอี้ขึ้นมาได้ศรัทธาที่อยู่บนเอาเก้าอี้พี่น้องศรัทธาที่อยู่ด้านหน้าเอาเก้าอี้ขึ้นมาทางบนนี่ครับที่ห่มเนี่ยเอามาเลยเดี๋ยวผมบอกข้างนอกกันเนาะใช่เอาพี่น้องศรัทธาทางบนเอาเก้าอี้ขึ้นมาทางลานนี่แหมมานี่แหมตะปูนมันอาจจะห้อนเนี่ยยกเก้าอี้มาด้วยตัวเก่าเลยมาเลยครับมานี่มานั่งบนเนี่ยเนาะขึ้นมาเลยครับยกเก้าอี้ด้วยตัวเก่ามานั่งบนเนี่ยมันจะใกล้ต้อมหอมบุญแห้งกันเนาะเพราะว่าเต็นนี่มันห้อนถ้ามุงยาคาอีแควนหน่อยนะถ้าพายจะมากันยกเก้าอี้มานี่เลยเนอะพ่อเนอะแม่เนอะบนลานนี่นะครับนี่ก็นั่งแม่หันหน้าเข้าไปแม่นั่งได้เลยครับนั่งเลยเจิญตอนนี้พี่น้องเนาะนักศีลบุญทั้งหลายแฟนรายการของหลวงพ่อพระสังฆเจ้าอีกแล้วกันเนาะจุตนจุองค์นะครับจะหอมบุญสั่งดังใดเจิญดูแม่ชีเพิ่นแรกเป็นปึ้งไหมล่ะแม่ชีนี่ก็รู้จักกันแต่เมื่อเพิ่นเป็นเจ้าบ้านแล้วเนาะเพิ่นเป็นแม่เลี้ยงไงแหละเนาะเพิ่นมาบวชชีได้5 ปีแล้วไปทุกปีวันนี้นั่งรถประจำทางมาเนี่ยจะขับรถฟกสวาเก้นก็ขับบอกให้
กล้าเก่งมันไก่เนาะก็เลยมาคนเดียวนั่งรถมาครับโมทนาบุญเนอะแม่ชีเนอะแม่ชีพานีเนาะพานีนะครับในเวียงเชียงใหม่สันปะคอยครับพี่น้องตั้งฝางยกมือขึ้นดิพี่น้องฝางยกมือขึ้นดูโอ้หลวงพ่อพระบาทอุดมเพื่อนเจริญพรเมื่อกี้มาเจ้าหลายเนาะโอ้พี่น้องฝางระยะทางโอ้ไกลอยู่เนอะกี่ครับครับ พี่น้องไม่อายมีวะไม่อายไม่อายก็มีแห่งก่อนพี่น้องแม่ทะมากับท่านพระอาจารย์ไหลก็แม่ทะลำปางนี่พระอาจารย์ดร.เขาพระอาจารย์สาธิตอยู่ตังกว่าแม่ทะตังอย่างพูดเนาะครับแม่ทะในเมืองลำปางวังเหนือเวียงป่าเป้าไหนเวียงป่าเป้าหลายก็ไว้ได้ครับแม่พระอาจารย์พระอาจารย์โรณชัยยืนสุมายืนให้โยมไม่จะได้เห็นว่ะยืนแป๊บนะนี่องค์เนอะพระศาสตร์แห่ฟังแห่เด้อเนอะแล้วพิธีนี้ก็แห่นะครับเพราะนะผมใจเสียงอยู่ครับผมที่แห่ฟังแห่เด้อนะครับเนาะพระอาจารย์ที่พูดภาษาดอยอยู่นี่โตหนึ่งเนอะวัดอยู่วะวัดน้ำบ่อชวาเมืองฝั่งนะพระบาทอุดมนี่เนี่ยไม่นะเจ้าคณะอำเภอฝั่งพระบาทอุดมไปถามเลยย้ายไปถามเลยไปถามหลวงพ่อเลยอย่างนั้นไปดีเลยนี่หน้านี่ถามหลวงพ่อเลยครับภาษานี่ครับเนอะภาษาปากกญอภาษาทุเจ้าดอยนี่ตัวหนึ่งเนอะแล้วก็นี่วัดจันทร์อีกตัวหนึ่งเนี่ยสองตัวนั่นนะโยมพื้นถามครับตัวนี้กับตัวนี้ขออนุญาตนะครับคณะศรัทธาที่อยู่ด้านไกลนู้นนะครับถ้าอยากจะมาอยู่ด้านหน้าก็เอาเก้าอี้มาได้เลยนะครับทางนั้นอาจจะร้อนนะครับที่ระเบียงด้านหน้านะครับก็สามารถที่จะเอาทุกเสียงทุกสายขออนุญาตเงียบก่อนเด้อพี่น้องศรัทธาหอมแล้วก็เข้าตีเข้าตางเน้อจะได้ถวายไม้พระครูอภิวัฒนาวิกรมเดี๋ยวได้ว่าไปเลยกันเนาะเดี๋ยวพี่น้องหอมกั๊มนะครับหอมซองบางต้านบางอันนี้ก็จะหอมแบบแฟนรายการเพื่อเนาะถ้าอุกำบ้านเจ้าเมืองฮะก็ทำ3พระสงฆ์องค์เจ้าเลยตนใดนะครับเพื่อก็จะแนะนำกันเพราะว่าเพื่อนตั้งใจเอาซองมา4-5 ซองเนี่ยเขียนมาจากบ้านนะครับอีพ่ออีแม่หอมซองคือตรงกับทุกเจ้าที่เขาเป็นแฟนรายการเพื่อนน่ะบางท่านก็โทรมาจากบ้านเนาะเข้าหาทุกเจ้าเขาแหละแต่ว่าบ่เห็นหน้าเห็นตาเพื่อนสักเธอนี่นะเหมือนทุกเจ้ายองเพื่อนว่าทุกเจ้ายองเขาว่าเนี่ยนะครับเพื่อนอูโมนเนี่ยเนาะเพราะนั้นก็ตนใดองค์ใดคือตรงกับเจตนาของท่านก็ถามเอาพระคุณเจ้ากันเลยนะครับเนอะแล้วก็ใส่คือตรงถ้าจะมาถวายพระครูอภิวัฒนาวิกรมมาทางนี้นะถ้าจะมาหาพระครูอภิวัฒนาวิกรมตามส่วนตัวนำหัวพระคุณท่านมาทางนี้ในโอกาสนี้อาราธนาประเคนเลยแม่เพิ่นตั้งอกตั้งใจมาเมื่อแต่เจ้านะเนาะเดี๋ยวพระครูอภิวัฒนาวิกรมจะได้ชี้แจงแถลงไขนะครับต่อจากที่กระผมจะได้ถวายไม้แด่พระคุณท่านนะครับในโอกาสนี้ทุกท่านก็หอมแล้วก็นั่งกับตี้ได้แล้วเนอะถวายไม้ท่านพระครูอภิวัฒนาวิกรมเจ้าอาวาสวัดปากต่างเจริญผอ.คลื่นวิทยุสีขาวในโอกาสนี้อาราธนาพระคุณครับบัดนี้เอาท่านทั้งหลายจะได้พร้อมใจกันประกอบพิธีสุมากะละวะสะเก้าดำหัวครูบาอาจารย์
เจิญญาติโยมท่านสาธุชนได้นั่งประจำที่ตอนนี้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายมาพร้อมแล้วท่านที่มีปัจจัยแจ้งไว้เอาไว้ติดตัวก่อนยังบ่ต้องเอามาตานเฮืออาตมาถ้าเอามาตานเฮืออาตมาก็จะเป็นอาตมาตนเดียวฉะนั้นเอาไว้ที่ของศรัทธาหั่นเดี๋ยวอาตมาจะอ่านชื่อแล้วก็ญาติโยมก็เตียวไปปักครูบาอาจารย์แต่ละตนละตนไปเนอะบัดนี้ได้เวลาที่เฮาท่านทั้งหลายจะได้ประกอบพิธีแล้วขอเจริญพรเจิญตัวแทนสถานีวิทยุคลื่นต่างๆที่จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและจุดเทียนสัตพันธ์เทียนนวโลกุตละธรรม9 เล่มญาติโยมตั้งอกตั้งใจเนอะขอเจริญพรเจิญตัวแทนสถานีวิทยุคลื่น103.50 แดนดินถิ่นล้านนาปิอายรุจิสมบัติเงาคำขอเจริญพรได้เป็นตัวแทนสถานีวิทยุภาคธุรกิจที่รับรายการธรรมะตี3 ถึง 7 โมงแล้วก็2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเจริญพรเจิญญาติโยมประนมมือเนอะตั้งอกตั้งใจเจิญป้ออุดมพุทธวงศ์ตัวแทนสถานีวิทยุคลื่น 89.50 บ้านทุ่งเรดิโอสถานีวิทยุภาคธุรกิจแต่มีจิตอาสารับรายการธรรมะออกเวลาตี 5 ถึง 7 โมงแล้วก็บ่าย 3 ถึง 5 โมงแรงเจริญพรป้ออุดมพุทธวงศ์ขอกราบนิมนต์และเจริญพรตัวแทนสถานีวิทยุคลื่น 106.50 สถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางวัดบุญยวาสวิหารขอเจริญพรและขอกราบนิมนต์ครับหลวงพ่อท่านพระครูท่านพระอาจารย์นพดลสุวรรณเมธีในนามผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเจ้าคณะอำเภอวังเหนือท่านจะเป็นตัวแทนคลื่น 106.50 จุดเทียนสัตพันธ์ขอเจริญพรเชิญตัวแทนสถานีวิทยุคลื่น 100.25 วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาป้อหมออินทรนักวิปัสสนาเจริญพรเชื้อกันทาเมตตาปรมีธรรมป้อหมออินทรเป็นตัวแทนพี่น้องศรัทธาทางเมืองฝางเจริญพรเชื้อกันทาป้อหมออินทรมาตัวหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ได้มาจุดธูปเทียนร่วมกันขอเจริญพรขอเจริญพรตัวแทนญาติโยมตังเวียงป่าเป้าตังเวียงป่าเป้าขอเจริญพร1 ท่านได้เข้ามาจุดเทียนเจริญพรตัวแทนศรัทธาญาติโยมตังลำปางขอเจริญพร1 ท่านเข้ามาเลยที่อยู่ในศาลานี่ขอเจริญพรได้มาจุดเทียนเจริญพรเจิญคุณกนกพิษชัยนาร้านนานาพันธ์อำเภอฝางหลวงพ่อได้บอกเพื่อโยมมาจุดในนามผู้ฟังรายการธรรมะอุปถัมภ์รายการเป็นการนำกาไฟทุกรายการเจริญพรเลยสถานีตังเวียงป่าเป้าเจริญพรเข้ามาเลยเจริญพรแม่บัวเย็นจันทกตัวแทนตังลำปางวังเหนือแจ้โฮมแจ้ซ้อนขอเจริญพรพ่อหนานนัชวินพรหมกรตัวแทนเจริญพรได้จุด
ตัวแทนของพี่น้องศรัทธาตังเวียงป่าเป้าขอเจริญพรตัวแทนสถานีวิทยุคลื่น 104.50 วัดฝ่ายหินอาจจะเป็นพระคุณเจ้าก็ได้จะเป็นศรัทธาก็ได้อาจเจริญพรหนึ่งท่านผู้ฟังตังในเมืองเชียงใหม่ 104.50 วัดฝ่ายหินนิมนต์ท่านตะวันเลยแถมเล่มเดียวที่เหลือก็นิมนต์ท่านสมชาติจุดเลยเมาเลย2 เล่มเอาท่านทั้งหลายจะได้ถวายเสียก่อนเนอะได้ถวายทายธรรมภาคบ่ายเสียก่อนกำเดียวญาติโยมถ้าจะมาอ่านชื่อก็ลุกขึ้นมานำปัจจัยที่ญาติโยมถือไว้แล้วก็เอามาปักที่ครูบาอาจารย์ภาคเจ้าได้สืบชะตาถวายไปแล้วช่วงหนึ่งช่วงบ่ายนี่ก็ญาติโยมจะได้ถวายพร้อมกันนี้คุณโยมกนกพิษชัยนาได้ตั้งเจตนาจะถวายทุกรูปนะวันนี้อนุโมทนาบุญด้วยเชิญทุกท่านตั้งอกตั้งใจนำปัจจัยมีไหนเอากำไว้จะได้กล่าวคำถวายแล้วเนอะเอาปัจจัยขึ้นมากำไว้กล่าวคำถวายเป็นสังฆทานถวายแด่พระสงฆ์ตั้งนะโม3 จบพร้อมกันณบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตกัปปิยะพันดานิสัปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิกัปปิยะพันดานิสัปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งกัปปิยพันธ์พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งกัปปิยพันธ์พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายตลอดถึงบริวารญาติมิตรลูกหลานทุกคนตลอดกาลละนานเทอญญาติโยมได้กล่าวคำถวายเป็นสังฆทานถวายแด่พระสงฆ์ทั้งนั้นเรียบร้อยแล้วต่อไปนี้อาตมาภาพจะอ่านรายชื่อญาติโยมที่แจ้งความประสงค์ตั้งสถานีวิทยุก็ดีผ่านครูบาอาจารย์มาก็ดีเมื่อได้ยินชื่อแล้วให้ญาติโยมลุกขึ้นมาแล้วก็นำปัจจัยมาปักที่สังฆทานตั้งแต่รูปแรกไปปักที่ไหนก็ได้เนอะตามใจเฉลี่ยเพื่อได้เต่ากันเสร็จเรียบร้อยก็จะมีพระคุณเจ้าไปตรวจเช็คเพื่อได้เต่ากันหมด
นะญาติโยมเนอะใกล้ที่ไหนก็ปักที่หั่นสั่งแกนใดว่างเอาก็ไปปักที่หั่นนะเจริญพรทุกท่านดังต่อไปนี้ป้อไลแม่บัวผินใจวงแก้วปากดังสามัคคีนายสมานนักวัชรพรเด็กชายนัดดนัยเด็กชายธีรนัยบุษยาปากดังสามัคคีได้ยินชื่อแล้วลุกมาเลยเนอะตมาจะอ่านไปเลยๆนางกัญญารัตน์พงศ์บุพพิสิริกุลแม่จันเรือนใสแม่เดือนเพ็ญทิมบางแม่อมราวงแหวนแม่สุพันธ์วิจิตรปฐมกุลพร้อมครอบครัวเวียงป่าเป้าแม่จิรพันธ์โมป้อเวียงป่าเป้าแม่ครูเกษณีชัยเทพเมืองเชียงใหม่นางสาวพรณิตาพรหมมินทร์พร้อมครอบครัวแม่แต่งเชียงใหม่แม่กองคำทองคำสันสลีเวียงป่าเป้าแม่ลาวันสิริแก้วต้นแหนแม่จันเพ็ญคำโพธาแม่พัฒนันวิจิตรไพศาลเอาไหมเรื่องนี้จะเปลี่ยนกันอันแม่พัฒนันวิจิตรไพศาลแม่ธัญพรสุริยาแม่คือดอยสะเก็ดพ่อครูดิเลกแม่นำสุริยวงศ์พ่อหลวงสรายุทธแม่หลวงสายฝนจันกุณะแม่นายสว่างนางละวันสิทธิเจริญแล้วก็มีแม่จื่นติบธงพร้อมด้วยลูกหลานบ้านเวียงทองนางชารินีนินคำแหงพร้อมด้วยครอบครัวนางดีมณีโตบ้านแม่แตงนางสุจิตใจพรหมมาพร้อมด้วยบุตรหลานพ่อหลวงวินแม่ไวยชัยโมนเวียงกาหลงเจียงไฮสอบต.สุขดำหมื่นยองโพกเสือนางเกษมเมืองตันเวียงป่าเป้าพ่อน้อยโอโดมแม่บัวจันดีอ้ายเวียงป่าเป้าแม่วัฒนาเถียงมะนาเวียงป่าเป้าแม่รัตดากันเท่าวงเวียงป่าเป้าแล้วก็นางอัมภัยคำจันทร์บ้านสองแควแม่ลำดวนปัญญายศบ้านเจ้าไหนางสมพรรัตนังป่าเมือดสันทรายพ่อครูโสพลแม่ครูสายทองมาละแซมแม่ครูเพลินพิษทิพพึกบ้านเป็นละปูนแม่เทียมจันทร์คนเที่ยงเวียงป่าเป้าพ่อครูเสนอแม่โสภากองสิงห์แม่ปราณียอดรอดเรือนนางสาวนิ่มนวลรอดเรือนนางสุขเกียงกิจเจริญพ่อสีทนแม่อมพรมหานามแม่นวลแช่หยีนางสาวสุทินศรีตระกูลแม่จันสมคิริตะแม่คำมาสุนันตะแม่บัวจันนายวิโรธยศไทยยายทองแถมวงศิลทุวิเศษร้อยตำรวจตรีสุดจักอาจารย์เกรียงศรีพรหมเสนพ่อหมู่แม่คำโมนนายไพศาลบุญเทพแม่เรือนทองจันชมพูแม่จันสมสุวรรณวงศ์ตุ้งโป่งบ้านห้องแม่หาไทยทิพย์อินอ้ายแม่ครูเฉลียวมิ่งขวัญแม่มาบุญเถาแม่พรจันทวีป้อประพันธ์แม่บัวเกตคัทธาหนองผาขาวแม่อมพรหล่อทานหนองผาขาวแม่เครือวันชัยนิเวศปากตางเจริญนายมนูนเชิดชูเหล่าเป้าพ่อจรัสแม่แก้วมณีหานเหล่าประคงพ่อปัญญาบ้านโชคชัยเวียงป่าเป้าและแม่บัวหลั่นจำปายิมบวกกลางสันกำแพงแม่อ๋อยพามันเวียงป่าเป้าคุณกนกพิษชัยนาจำนวน3 ชุดนางจันทาธรตันบ้านห้วยทรายนางบุญที่เรือนแก้วนายอุดนางบัวเงินใจชุ่มใจพ่อหมออินทรแม่จงดีเชื้อกันทาแม่บัวพิษกุลันแพทย์หญิงอนงเรือนใสแม่อุยติบมีใจพ่อบุญธรรมแม่รัตนาสั่งคำฟั่นป้าสีดาพร้อมด้วยกัลยาณมิตรคุณระพีพันธ์เครือโยพ่อทันแม่แสงลาเสวิกาอำเภอวังเหนือพ่อโอดมแม่ขจรสารพีดอยสะเก็ดพร้อมด้วยลูกหลานแม่ดาวเรืองวงวันบ้านล่องนอดพ่อสมัยแม่พิมพาใหม่เขียวแม่สรินทิพย์บุญเลิศแม่สุแก้วเปาะกัญญานายถนอมนางสายทองชัยมงคลแม่การดาสีเนตร
แม่เรโนชัยวงศ์ป้อป่าแม่สีพันธ์คำจันทร์และนางน้ำเพชรทรเทพแม่บุญรัตน์สมจ้าบ้านชัยมูลนางสุชาดาจารุพรบ้านชัยมูลแม่ก้าสันปะตองแม่อามรถคำแม่มีชัยพินโยภาสแม่แดงปัญญาป้อใจแม่คำเกื้อการุณวงศ์ป้อสุพจน์แม่จันทนาดาวงศ์และนางสาวนัทกมลแท่กุยขอเจริญพรรายชื่อจบครบหมดแล้วมีป้อนหนานแก้วมูลแม่แบนตาจันวงแม่เล็กประวัติอินสุวรรณแม่เพนเชิงปัญญาแม่นางคำอ้ายบ้านเด่นสลีบ้านเด่นสันสลีแม่คำแต้มคมแม่สมจิตใจเย็นแม่สุแก้วคำอ้วนแม่จันผาเรือนงามแม่บัวจันจันพบที่ตกหล่นก็ไปเกณฑ์เลยที่ตกหล่นก็เจริญพรเอาไปปักเลยที่ตกหล่นบ่มีชื่อก็เอาไปปักเลยญาติโยมเนอะรายชื่อที่ตกหล่นก็เอาไปปักเลยป้อป่าแม่สีพันธ์คำจันทร์เอาไปปักเลยรายชื่อที่ตกหล่นไปก็ดีเจริญพรเอาไปปักเลยตอนนี้ใช้เวลากำเดียวเนาะสำหรับรายชื่อครับน่าจะมีรายชื่อต่อแฮมสักน้อยอยู่นะครับเนาะที่รับฟังอยู่ต่างบ้านนะครับเนาะเนื่องจากถ่ายทอดสดนางพรพนาปะโยป้ออุดมแม่เทียมวันพุทธวงศ์นายธนานางจุติพรพุทธวงศ์ดาบตำรวจรัตนะอาจารย์พรปวีวรรณคำแม่เรือนแก้วเลิศล่าแม่หมายจักแก้วโดยสเก็ตป้อใจแม่ตำเกื้อการุณวงศ์ป้อสุพจน์แม่จันทาดาวงศ์นางสาวนัทกมลแท่กุยแม่จันจิลานินโขงป้อบุญตันแม่แสงลาป่าไร่กลุ่มผู้สูงอายุเวียงตาการป้อสะอิงแม่สาครพลกลางแม่บัวรองยะสินทุอาจารย์มณีโชตินันป้ออนุวัฒน์แม่ทัศศรีรัตน์หนองจ้อมสันทรายแม่จันคำมณีชัยแม่ป้ามณีชัยแม่อัมภัยกองราชแม่คือโดยสเก็ตนางเบญจาใจพุทธป้อระนองแม่แก้วพาแก้วชัยยาแม่น้อยแม่กำไรคำจันทร์แม่เสาสุดาจันทร์ขอเจริญพรเลยได้อ่านรายชื่อไปครบหมดนะเนาะอันนี้เฉพาะที่แจ้งมาป้ออดุลเจริญพรเลยบ้านดอยแดนบ้านห้องเจริญพรถ้าบ่มีรายชื่อแต่มีปัจจัยก็นำไปปักเลยเจริญพรทุกท่านทุกคนอนุโมทนาแล้วก็จะได้ครับใครมีซองอย่างใดใส่ได้เลยนะครับตอนนี้แหละเนาะบางท่านท่านพระครูพิวัฒนวิกรมปักตังเจริญเฮาผอคลื่นสีขาวเฮาเพื่อนอาจจะจำญาติโยมบ่ได้ทั้งหมดนะครับเนาะก็ขอผู้เฮาเตรียมมาอย่างใดก็ใส่ตามที่เฮาได้จัดเตรียมมาก็แล้วกันครูบาสังฆะตนใดที่เทศนาธรรมเฮาฟังเฮาชื่นชอบเนาะในแต่ละเวลาเนี่ยเฮาก็เป็นโยมของเพื่อนโยมของพระครูพิวัฒนวิกรมโดยโยมของหลวงพ่อจุองค์เนี่ยเนาะได้แผ่ธรรมะไปทั่วโลกก็ได้บุญทุกวลีทุกคำพูดแห่งธรรมะของพุทธเจ้านั่นแหละครับเนาะจักจวนกันมาทำบุญนี่ก็ได้บุญด้วยกันนี่ก็พระสังฆเจ้าได้ช่วยพระสงฆ์องค์เจ้าเพื่อก็ใส่
หอมบุญไปโดยได้ดำสะเก้าดำหัวครูบาอาจารย์ผู้อาวุโสโดยไม่ใช่เฉพาะญาติโยมนะครับแล้วก็พี่น้องศรัทธาที่อยู่ทางบ้านเนาะโอนบุญหอมบุญต่างใดต่างหนึ่งก็ดีนะครับทุกท่านเนี่ยที่หอมบุญกันมาเป็นเดือนเป็นปีเนี่ยหอมบุญโอนบุญทางบัญชีต่างใดต่างหนึ่งก็ช่วงฮับปอนเนาะสุมากะละวะดำหัวปีใหม่ป่าเวณีปีใหม่เมืองล้านนาก็ฮับปอนด้วยกันนี่แหละเนาะญาติน้ำใหม่ตาลอยู่ทางบ้านก็ได้อยู่จังหวัดยังก็ได้กับทั่วโลกเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่เนี่ยบางคนก็เอาผ้าตอปืนเมืองผลหมากลากไม้น้ำขมิ้นส้มปล่อยของหอมของสูงมาเลยพ่อจะใส่ที่พระครูอภิวัฒนวิกรมก็มาตั้งที่ผมนี้เนาะบางท่านเพื่อนจิตเจตนาเพื่อนรับฟังเนาะพระครูอภิวัฒนวิกรมวัดปักตังเจริญผอ.ใหญ่ของเฮาเนี่ยขึ้นสีขาววิยุและเครือข่ายเนี่ยก่อมากความรู้ความสามารถเนาะได้ขอเมตตาพระสงฆ์องค์เจ้าได้โพธิถ่ายเมตตามารวมตัวกันเนี่ยครับได้ตานด้วยกันซักเก้าดำหัวด้วยกันนี่มันเปิ้งอกเปิ้งใจแท้ๆนะครับเนาะปีนี้แถมปีหนึ่งหลังจากที่เขาเจอโควิดระบาดเนาะครับเดี๋ยวรอสักครู่เพราะว่าพี่น้องบางท่านก็หอมบุญหอมตานอยู่ปัจจัยเนาะหอมบุญยังบ่แล้วเจือเจิญเลยนะครับที่อยู่ตั้งลุ่มขึ้นมาเลยแม่ป้อนะครับป้อหนาดป้อน้อยครูบาสังฆะเขาช่วยดูช่วยแนะนำด้วยเนอะเพราะว่าศรัทธาบางคน FC บางคนญาติโยมบางท่านบ่ฮู้จักว่าตนใดเป็นตนใดเพื่อนเตรียมมา2-3 ซองเพื่อนก็อยากใส่ตนนี่นะครับขอเมตตาสอบถามพระสงฆ์สังฆะเนี่ยเพื่อนก็จะแนะนำเนาะแนะนำตนที่เขาจะใส่ซองนั่นแหละถามเลยนะครับเนาะนี่เป็นจิตเจตนาอันบริสุทธิ์ของญาติโยมผู้ฟังทุกท่านเนาะแล้วเอาไปสั่งลูกสอนหลานเนอะต่อไปแถมเขาก็ได้บุญต่อแหมนะครับเนี่ยวันนี้มากปวงหลวงหลายเนาะหลายปันเนาะเป็นหมื่นคนเนี่ยเนาะที่หอมบุญมาก่อนล่วงหน้าฝากซองมาตั้งแต่1ก็ดีก็ได้บุญด้วยกันนะครับเพราะตอนนี้ก็ถ่ายทอดสดวิทยุไปตลอดเลยกับ Facebook ไลฟ์สดไปทั่วโลกอยู่แล้วนะครับเนาะได้โมทนาบุญทั้งในและต่างประเทศทุกประเทศเนาะเขาได้หอมน้ำขมิ้นส้มปล่อยซึ่งเป็นของหอมของสูงครูบาเจ้าศรีวิจัยสั่งไว้ว่าเก็บส้มปล่อยนี่คือเก็บเดือน5 เพ็งเนอะปิดดีนักแลวันเดียวเนี่ยวันเดือน5 เพ็งเดือน5เหนือเนี่ยวันอื่นๆก็ดีแต่มันจะบอกปิดเจ้าเดือน5 เพ็งนะครับเรียบร้อยแล้วญาติโยมนั่งลงเนอประจำที่ใจได้ประเคนต่อไปญาติโยมใกล้ที่ไหนก็ประเคนที่หั่นเนอะเจริญพรเลยขยับเข้ามาใกล้ที่ไหนเกณฑ์ที่หั่นเลยโยมที่อยู่แถวหน้าเนี่ยเจริญพรเลยโยมเอาประเคนขยับเข้าไปประเคนเข้ามาเกณฑ์เลยเข้ามาเป็นผู้แทนเนี่ยท่านพระครูว่าเอามาเลยครับมาหาหลวงพ่อกำตุ้มด้วยกันเข้าไปหาหลวงพ่อเลยจุองค์ไปเลยครับไปเลยมาตั้งหน้าครูบาสังฆาอาจารย์ครับเอาช่วยกันยกช่วยกันเนี่ยเนาะเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับเจิญที่ใกล้เจิญเลยครับถือว่าเป็นผู้แทนของมหาชนก็แล้วกันตั้งท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมและพระอาจารย์ทางเพชรตัวเนอร์แห่ง2 ตนเนี่ยประเคนโดยเช่นเดียวกันนะครับญาติโยมประเคนเรียบร้อยแล้วประเคนพร้อมกันประเคนเรียบร้อยแล้วก็เกียมตัวเนอะเกียมตัวจะได้ฮับปอนก่อนฮับปอนแล้วเขาก็ถึงจะได้ประกอบพิธีสุมากะวะสะเก้าดำหัวครูบาอาจารย์ก่อนที่ครูบาอาจารย์เพื่อนจะหับเกณฑ์น้ำขมิ้นส้มปล่อยก็จะได้กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์3 รูปมีหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุม่อนจอมพ่อหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมและ
อาจารย์ท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเป็นตัวแทนคณะสงฆ์ได้ให้โอวาทธรรมก่อนที่จะได้คือญาติโยมทั้งหลายได้ประกอบพิธีสุมากลวะบัดนี้ทุกท่านเตรียมน้ำหยาดเด้อจะได้ฮับปอนก่อนนิมนต์หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินได้ตั้งยะถาศรัทธาเฮาฮับปอนเด้อยะถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนปการังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังจิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโตปนารโสยถามณิโจติราโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกวินาสันตุมาเตภวัตุอันตรายโยสุขิติสัพพิติโยฉันตุสัพพะโรโกสันตุมาเตภวัตุอันตรายโยสุขิกายุโกภวะเวติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกวินาสันตุมาเตภวะตุอันตรายโยสุขิติกายุโกภวะอภิวันตนาสิริสนิจจังพุทธปัจจาโนจัตตารโอธรรมวัฏฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธรรมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนานานุภาเวนะจตุราสิทธิสหัสธรรมกันธานุภาเวนะปิจกาตยานุภาเวนะจินนาสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตตวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคาราวินาสันตุอายุวัตตะโกธนวัตตะโกสิริวัตตะโกยัสสวัตตะโกภลวัตตะโกวันนาวัตตะโกสุขวัตตะโกโตสัพพะตาตุกโรก
ตรายาปิวินาสันตุจเตชะโสชัยยสิทธิทานังลาภังสุติภะขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภกังวุติชัยยสวัสสัตวัสสัจจะอายุจะชีวสิเตียภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังรักกันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุอาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเต สาธุสาธุสาธุขยมเอาสั่งไว้ตั้งหลังทุกเจ้าขยมมาเก็บสั่งไปเลยขยมคนใดพอครูบาอาจารย์ที่อยู่ใกล้หน้าต่างก็นิมนต์ยกข้ามหน้าต่างเลยนะครับห้ามเอาจ่งเนอะโยงโยกแล้วก็ขยมเอาไปเก็บปัจจัยให้เพื่อนก่อนแล้วก็เอาสั่งไปเลยตั้งหน้าจะได้เป่งยกไปเลยก็เดิมเพื่อจะได้หันหน้าทุกเจ้าตนใดหนุ่มตนใดแก่ตนใดผอมตนใดตุ้ย จะได้หันญาติโยมที่ประจำหลวงพ่อแต่ละตนแต่ละองค์ครูบาสังฆะนะครับเนาะเก็บปัจจัยใส่ย่ามหลวงพ่อแล้วก็เอาสังฆทานไปไว้ในรถครับต่อไปศรัทธาเฮาที่อยู่บนพรมนี่ขอเมตตาขยับถอยไปหน่อยศรัทธาที่อยู่บนนั่งบนพรมนี่เนอะเจริญพรขอขยับพอเดี๋ยวจะนิมนต์ตุหนุ่มตุน้อยเปิ้นลงนั่งตังลุ่มศรัทธาเฮาที่นั่งบนพรมนี่ขอขยับถอยไปนั่งหลังหน่อยนั่งเก้าอี้เป็นอย่างอนุญาตเป็นบาปเป็นกรรมอนุญาตเด้ออนุญาตศรัทธานั่งบนพรมถอยไปหน่อยต่อไปนิมนต์พระที่วาสาต่ำกว่า35วาสานิมนต์นั่งดังลุ่มนะครับนิมนต์พระสงฆ์ที่ต่ำกว่า35พรรษานิมนต์นั่งตั้งลุ่มนะครับนิมนต์เลยนะครับมีผมเป็นต้นนะครับ นิมนต์ครับครูบาอาจารย์ต่ำกว่า35พรรษานิมนต์ครับพระเนนที่ต่ำกว่า35วาสาก็นิมนต์ครับนั่งตั้งลุ่มนะครับพระเนนที่ต่ำกว่า35พรรษาก็นิมนต์เอาขังนิมนต์ท่านครูก็อยู่แถวหน้าขยับอันนี้ออกเลยยกออกไปแล้วตุ๊เอาเงินเปิดเอากลับนี่เปิดกลับแล้วอันนี้ตั้งหน้านี่ครับนิมนต์ลูกพระลูกเนนที่ต่ำกว่า35วาสานะครับอันนี้มนต์นั่งตั้งลุ่มนะครับอันนี้มนต์แถวหน้านี้ก่อนครับเอาแถวหน้านี้ให้เต็มท่านพระครู
จารย์นิคมท่านพระครูสังวรศิลาภิรักษ์อันนี้มนต์ครับแถวหน้าพระครูกัลยาณปราโมทย์อาจารย์จิรเดชครับพระครูใหม่นิมนต์แถวหน้าเลยครับนิมนต์เอาขันลงมาตัวครับเอาน้ำลงมาตัวนิมนต์เอาน้ำลงตัวครับท่านพระครูวรธรรมนาถนิมนต์นั่งตรงบนนะครับชาตาเฮาเกียมมีดอกมะลิก็เอาดอกมะลิกำไว้ถ้ามีน้ำขมิ้นสมปล่อยก็กำไว้ถือไว้นิมนต์ครูบาอาจารย์ช่วยกันครับกำขันกำดอกตนไหนจะกำขันตนไหนจะกำดอกคนอันเป็นความงดงามนะครับของครูบาอาจารย์เฮาที่เผยแผ่ธรรมะด้วยกันปีหนึ่งเขาก็มาร่วมกันครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นพระที่จัดรายการตัวเป็นพระเจ้าหน้าที่ที่เปิ่นควบคุมอยู่ทางสถานีนิมนต์ครับครูบาอาจารย์ก่อนที่จะได้กล่าวคำขอขมานี่จะโยงโอกาสน้ำขมิ้นส้มปล่อยเหี่ยก่อนเด้อนิมนต์ท่านพระครูสังฆลักษณ์ธนอัตรัตนศิริวัดหริกาลามได้โอกาสน้ำขมิ้นส้มปล่อยถ้าทาเฮาที่อยู่ในผามเปียงที่อยู่ในตูบมุงคาเอาก๊อกเอาสลุงไปตักเอาน้ำขมิ้นส้มปล่อยเนอะแล้วก็โยงขึ้นนะศรัทธาที่มีดอกมะลิก็กำไว้ศรัทธาตั้งใจเนอะณบัดนี้นิมนต์ครับขอโอกาสพระมาคาเทลานุเทระเจ้าทั้งหลายต่อไปเก้ากับผมก็จะได้ขอโอกาสเป็นตัวแทนได้เก่ากรรมสุมาการวะแบบพื้นบ้านล้านนาเหมาะพอสมควรแก่เวลานะครับโยสันเนเสโนวาลาโปเตโมเลมาลังสันเสนังมาคันเตงเวนจัญโยสัมโพเตมากันเจงอนันตัญญลันโนโยโลโกนตัมโมตังปันนามาเมพุทธังตังปันนามามิธัมมังตังปันนามาเมสังฆังตังปันนามาเมมหาเจติยังตังปันนามาเมมหาโพธิโลกังสันโตกันสาปันเตกันแด่พัมปันลามาปุณธาเตลันตานาสันเลสวันสันดาเป็นเจ้าเป็นเงาแก่โลกจักรวาลโนภาสันเลสัมโพธิญาณทันหลายโลกกันนาดดังมุนเนลาจำเป็นฐานโนผ่านธรรมอันอุลานเลิศแล้วอันเป็นบ่อแก้วเกิดเจียงคานเป็นพรหมก้าวอันสว่างสวัสดิ์สังเอานิพพานโนภาสังขณาจารย์อันเป็นบนญาสารตะกิตาลงสัตโอวาธรรมสมณะสัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายตนประนมมืออภิวันไหวอัญจุเรตาสะจุเล10 นิ้วตั้งวางเกี้ยวอยู่ซ่อนลอนย่อประนมก่อนอภิวาทขาบทูลองค์พระนามเบงจงนพพามบาทอัมพิวาทไว้รัตนาทาลัย3 สิ่งผู้ค้า
ไว้แล้วจริงขอสมมาในที่กาละวันนี้ก็มาเป็นวันเด่นเทสุภามังกาลาอันพาเสดลำเลิศยิ่งกว่าวันแล่นยามตั้งหลายวันเม่งก็มนใสวันไตก็หมดปอดเป็นยอดกว่าวันตั้งหลายไม่มีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายก็ได้สนองคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมมาอย่างมันโทมุภาลาจาดวงดอกทั้งเข้าตอกดอกไม้และลำเตียนพร้อมทั้งกำน้ำสุขันโตตากะอัมปิโลตากาใสจื่นจอยมาวางเวียนไว้เนื้อคานเพื่อจะขอสมยังพระมหาเทลานุเทลาพระเทลาพระสังฆเจ้าทั้งหลายเม้นว่าผู้ข้าทั้งหลายได้ปามาตะโดยกายาวาจีมโนตวานโดยอิลิญญาปาทะตั้งสี่อันผู้แจ้งทีก่อนดีอันบอกโหแจ้งทีก่อนดีสันจิตจะได้ออกปากอาสันจิตจะบ่ได้ออกปากด่างอันก่อนดีได้คุณติต่ำได้ยำติสูงขอครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายจงมีข้ามาลาโอดเสียนอย่างโตสกรรมทั้งหลายอยากได้เป็นนิวรณธรรมกามอันแก่นกาหันหามตับเสียนอย่างสังฆะเนโลทะหนต่างแก่สมณศรัทธาและโมลาสันธาโภคาตั้งหลายนั้นจงจักมีตั้งแต่มหุตตากาละวันนี้ไปเมื่อนาผู้ข้าต่างหลายได้สุมากาละวัดแล้วก็ขอคืนได้ผลเสียนยังข้อปีเจือนเดือนกาข้อปีนาเดือนแข็งข้อเมื่อคืนบอกหันข้อเมื่อวันบอกหูข้อเมื่ออูเมื่อจากข้อนาจากวันตกออกไตและคนเนื้อจงได้กับหายไปจากตนตัวแก่สมณศรัทธาและโมลาศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายตั้งแต่วันนี้ไปวันหน้าขอคือผู้ข้าตั้งหลายนี่ก็ขอคือปันมาเม้นจักหาก็ขอคือปันใดดูตั้งเกณฑ์ดูตั้งไว้เตตานมีโจกปีโจกเดือนโจกวันและโจกยามอายุปีอายุเดือนอายุยามจัตตาปีจัตตาเดือนจัตตาวันจัตตายามขอคือสมดังความมุ่งมาปรารถนานั้นจงจักมีเตียงแดนเดนเลปุจจาสมมากาลาวตานังกาญกรรมังวาจีกรรมังมโนกรรมังสันจิจโตสังสันจิจโตสังปมาตโตสังขมันตุโนมหาเถเรปมาเทนะภวารตเยนะกตังสัพพังอปาราทังกัมมัทุโนพันเตมหาเถเรปมานาปารตเยนะกตังสัพพังอปาราทังกัมมัทุโนพันเต
มหาเทเรปมาเทนะตวารตะเยนะกตังสัพพังอปาราทังคัมมตุโนพันเตธัมมามะพันเตนิมนต์ครูบาอาจารย์ทุกรูปนั่งเก้าอี้เหมือนเดิมนะครับนิมนต์ได้นำเครื่องสักการะน้ำขมิ้นส้มปล่อยประเคนมหาเถระแล้วก็นิมนต์ไปนั่งที่เดิมนะครับต่อไปก็จะเป็นของศรัทธาแล้วเนอะนิมนต์พระสงฆ์ไปนั่งก่อนนะครับครูบาอาจารย์นิมนต์เอาน้ำขมิ้นส้มปล่อยได้ลูบหัวนะครับเอามือจุ่มแล้วก็เอาลูบนะครับลูบที่หัวที่ศีรษะครูบาอาจารย์นะครับต่อไปสตาเฮาที่นั่งกับปืนขยับขึ้นมาเลยขยับขึ้นมาเพื่อซื่อหน้าทุกเจ้าตนใน5 คน6 คนก็ได้ขยับมาเลยสตาคนเท่านั่งกับปืนบ่ได้ก็ยกเก้าอี้มาตุยสตามานั่งเลยต่อไปสถานนั่งส่องหน้าครูบาสังฆะขยับขยายเข้ามาเลยขยับเข้ามาเนอะขยับเข้ามาตั้งขวาก็หันไปตั้งขวาเลยหันเก้าอี้ไปตั้งขวาไอ้แม่ไอ้ป่อกับเก้าอี้หันเก้าอี้หันไปตั้งหน้าครูบาสังฆะกำเดียวญาติโยมที่อยู่ตังลุ่มนี่ก็เกี่ยมน้ำขมิ้นส้มปล่อยญาติโยมที่อยู่ตังบนพุ่นก็เกี่ยมน้ำขมิ้นส้มปล่อยวิธีการญาติโยมฟังก่อนเนอะวิธีการกำเดียวเฮากล่าวคำขอขมาครูบาอาจารย์เป็นการขอขมาสงฆ์กล่าวคำขอขมาสงฆ์เรียบร้อยเฮาก็จะได้วันตาน้อยวันตาน้อยเรียบร้อยเฮาก็นั่งฟังก่อนฟังครูบาอาจารย์3 รูปซึ่งเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ทั้งหมดเพื่อนจะได้ฮือโอวาทธรรมกับศรัทธาฮือโอวาทธรรมกับครูบาอาจารย์พระสงฆ์ตุลูกตุหลานนิมนต์3 รูปคือหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทิน1วัดพระธาตุม่อนจอมพ่อเวียงป่าเป้า2หลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อชาวา3ท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าวาดวัดบรรพตเจ้าคณะอำเภอวังเหนือสุวรรณบรรพตวังเหนือญาติโยมได้รับฟังโอวาทธรรมก่อนนะอันนี้ญาติโยมพร้อมแล้วเนาะญาติโยมพร้อมแล้วประนมมือเนอะแล้วเดี๋ยวเฮอปิณานนัชวินกล่าวคำขอขมาสงฆ์เป็นสังเคปมาเทนะจีเนาะปิณานได้กล่าวนำเพื่อศรัทธาว่าตัวเนอะเพื่อปิณานว่านำแล้วศรัทธาว่าตัวว่าเป็นกรรมว่าอย่างตั้งใจบางทีเราฟังในวิทยุเราได้ตำหนิตุเจ้าได้ตำหนิครูบาอาจารย์ตนนั้นเนี่ยอย่างว่าอย่างอันตนนั้นเนี่ยอย่างเทศอย่างอีตนนั้นเนี่ยอย่างอู้บถูกหูเราก็บ่มีแต่ว่าไว้ก่อนเพื่อเราตำหนิในใจจะฮื้อเหมือนใจเหมือนกันหมดนี่มันเป็นไปไม่ได้เพื่อบ่ฮื้อเป็นบาปเป็นกรรมเขาก็มาสุมากันคือมันชำระล้างช่วยนะคือมันหมดมันใหม่จะได้สบายใจเนาะพร้อมกันณบัดนี้สังเคปมาเทนะส
สังเคปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง สัพพังอปราทัง ขมาทุโนพันเต ขมาตุโนพันเต สังเคปมาเทนะ สังเคปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง ทวารตเย สัพพังอปรา สัพเคปมาเทนะ สังเคปมาเท กตัง กตัง สัพพังอปราทัง สัพพังอปราทัง ขมาทุโนพันเต ขมาตุโนพันเตก้มหัวลงนิดหนึ่งนะครับ วันตามิพันเตสัพปังอาปาระทังคามาทะเมพันเต มายาก ะตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากะตังปุญญัง ไมหัง ตาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิพันเตสัพปังอาปาละทังคามาทะเมพันเตมยาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากาตังปุญญังหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิพันเตสัพปังอาปาลาทังคามาทะเมพันเตอาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิยัตตโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะรังสาธุสาธุสาธุนั่งพับเพียบนั่งตามสบายฟังโอวาทฟังธรรมโดยย่นย่อที่หลวงพ่อทั้ง3 รูปจะได้ฝากพระสงฆ์ที่เผยแผ่ธรรมะด้วยกันจะได้ฝากศรัทธาญาติโยมตัวเบื้องต้นนี้ขอนิมนต์หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้าวาดวัดพระธาตุม่อนจอมพ่ออำเภอเวียงป่าเป้านิมนต์หลวงพ่อได้อู้จาขอนิมนต์ครับก็ถวายความเคารพท่านครูบาอาจารย์พระสงฆ์สังฆเจ้าทุกรูปทุกตนอีกรอบนะครับเจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้หมู่เฮาทั้งหลายได้มาประกอบภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่จะเป็นแบบฉบับเพื่อแก่อนุชนรุ่นหลังที่เขาจะเป็นผู้รักผู้ใหญ่ไปในวันข้างหน้าอันนั้นก็คือการมาแสดงความเคารพผู้ที่มีอายุพรรษาผู้ที่มีชาติตระกูลผู้ที่มีความรู้ที่เรียกว่าชาติวุฒิแล้วก็ชาติวุฒิผู้ที่ไม่มีชาติกำเนิดเนาะแล้วก็มีความรู้สูงอย่างพระสงฆ์สังฆเจ้าทุกตนทุกองค์นี้ถึงแม้ว่าบางตนบางองค์อาจจะมีความรู้น้อยกว่าศรัทธาญาติโยมอย่างตุลุงเนี่ยอายุพรรษาอาจจะแก่แต่ญาติโยมบางคนอาจจะมีอายุพรรษาน้อยกว่าแต่การศึกษาการเรียนรู้ตลอดถึงการปฏิบัติในเรื่องของศีลสมาธิปัญญาอาจจะสูงกว่าตุลุงก็ว่าได้อันนี้เรียกว่าคุณวุฒิผู้มีคุณฉะนั้นวันนี้เอามาแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีมาแสดงความสำนึกถึงผู้ที่
มีพระคุณต่อเฮาก็คือพระสงฆ์สังฆเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปทุกตนเพิ่นได้สัจจะอธิษฐานมีศีลาธิคุณสมาธิคุณปัญญาที่คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐ์ติดตั้งอยู่ในกระหม่อมจอมหัวของแต่ละตนอยู่แล้วเพิ่นจะหู้ตัวให้ก็ดีบ่หู้ตัวให้ก็ดีแต่เพิ่นมีแล้วเขาอาจจะล่วงเกินเป็นด้วยกายหันกายนี่ขึ้นที่ต่ำย่ำที่สูงได้ยุบได้ถือได้กระทำอันใดบ่ถูกบ่แม่นด้วยตั้งใจบ่ตั้งใจก็เรียกว่าเป็นกรรมอันบดีเขาก็จึงปากันกลัวเป็นบาปเป็นกรรมจะไปโทษแทนในภพหน้าชาติหน้าในปัจจุบันชาตินี้เขาคิดได้สำนึกได้จึงได้ปากันเอาน้ำขมิ้นส้มปล่อยมาเป็นเครื่องขอขมาละว่าน้ำส้มปล่อยเป็นน้ำเป็นแทนน้ำใจของหมู่เฮาทั้งหลายเป็นสื่อออกมาที่นี่พระสงฆ์สังฆเจ้าได้รับน้ำใจแล้วก็เอามือกระจุ่มรับต่อจากมือของท่านทั้งหลายมาก็เอามาขอขมาศีลาธิคุณสมาธิคุณปัญญาธิคุณที่มีอยู่ในกระหม่อมจอมหัวขออนุโมทนาทุกคนทุกท่านได้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องตามทำนองกรองธรรมแบบเบ้าโบราณต่อไปก็ขออนุโมทนาขอบใจสาธุสาธุสาธุต่อไปขอนิมนต์หลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมหลวงพ่อได้คือโอวาทธรรมต่อคณะสงฆ์และศรัทธานิมนต์ครับถวายความเคารพหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินท่านผู้อาวุโสพระเถรานุเถระท่านอาจารย์พระครูอภิวัตรทัศนวิกรมประธานชมรมขึ้นสีขาวเจริญพรศรัทธาญาติโยมผู้ใจบุญทุกท่านวันนี้เราได้มาร่วมประกอบพิธีสามิจิกรรมคือแสดงคารวะมุทิตาแด่ครูบาอาจารย์ผู้ที่มีแต่ฮื้อแต่ให้แก่พวกเราทั้งหลายตั้งแต่ตี3มาและตลอดทั้งวันฮื้อหยังฮื้อธรรมะฮื้อแสงสว่างฮื้อความจุ่มความเย็นแก่จิตใจแก่หมู่เฮาและท่านทั้งหลายธรรมะแสงสว่างความจุ่มความเย็นนี้เรียกว่าอริยทรัพย์ซึ่งเป็นทรัพย์อันประเสริฐที่ทุกคนจะมีความเสมอภาคกันทรัพย์ต่างนอกนั้นเราบ่สามารถที่จะแม้มีการแข่งขันร่ำรวยกันได้แต่ทรัพย์ภายในเนี่ยสามารถที่จะมีเท่าเทียมความรู้ต่างกันซึ่งมี1ศรัทธามีศีลมีหิริมีโอตตัปปะมีพหุสัจจะมีขันติมีปัญญาทรัพย์เหล่านี้เรียกว่าอริยทรัพย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพย์ข้อ1นั่นคือพหุสัจจะคือการได้สดับรับฟังธรรมะซึ่งเป็นธรรมะที่เกิดขึ้นในยุคของ 4-5 ปีที่ผ่านพ้นมาเนี่ยเป็นยุคทองของธรรมะที่สามารถแทรกซึมไปถึงบ้านญาติโยมพ่อแม่พี่น้องแม้กระทั่งว่าคนป่วยคนอาพาธเป็นคนไข้ติดเตียงก็ยังได้ฟังกันอยู่ฟังด้วยคลื่นด้วยญาณด้วยคลื่นด้วยญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรามีคลื่นมีญาณมีคลื่นธรรมะสีขาวเนี่ยเพราะมาจากพระพุทธเจ้าถ้ามามีพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในโลกเขาก็มามีสาวกมีพระสงฆ์ที่จะเผยแผ่พระธรรมคำสอนนั้นพระสงฆ์ทุกตนทุกองค์นี่เขาเป็นหนี้ท่าน
ตั้งแต่ตีสามตีสามตีสี่ตีห้าท่านพระครูอภิวัตก็ลุกเด้อลุกเด้อลูกเจ้าปลายที่หลายลูกขวายได้ยังโอ้จำกันหมดอะลูกขวายได้น้อยอันนี้เปิ้นเปรียบเทียบเราฟังคนลูกเจ้าเนี่ยมันมีเปรียบมีเวลานักสามารถไปเสาะว่าให้งานกินไปกาดไปลีทำนั่นทำนี่กวาดเที่ยวกวาดอาวาสสถานที่ของเงินเราและวิทยุนี่จะไปดับมันไม่ใช่เสียงต่างนักเปิดทั้งวันเปิดทั้งคืนแล้วจะไปเปิดให้มาข้ามเกินกว่าบ้านเฮานะนี่ฟังในบ้านเฮาถ้าเกิดไปข้ามบ้านอื่นเนี่ยเดี๋ยวสิ่งอื่นจะข้ามเข้ามาก็บอกค้อนก้อมบดิงกีเนาะแต่คนมันบ่เหมือนกันญาติโยมหลวงพ่อได้ถามพระพรหมมงคลหรือปู่ทองหลวงพ่อไปปฏิบัติธรรมที่หลวงปู่ทองเนี่ยได้45 วันคนมาทั้งเจ้าทั้งเย็นทั้งกลางคืนกลางวันทึดอย่างกับปอยหลวงโดยเฉพาะวันหยุดหลวงพ่อถามว่าหลวงปู่เขามากันหลวงหลายเนี่ยเขามากันอย่าใดนี่หลวงปู่นัดเขาก็ไปใจท่านนี่เขามาด้วยญาณวะมาด้วยญาณคืออย่างญาณคือการอย่างรู้ในสมัยพระพุทธกาลนี่บ่มีวิทยุแต่ในปัจจุบันเนี่ยเขามีสัญญาณนะสัญญาณวิทยุเปิดเครื่องวิทยุออกไปได้ฟังล่ะอย่างเช่นวันนี้เต็มวัดวาอารามบ่มีที่จะอยู่พักพาอาศัยฮ้อนก็บ่เดือดเย็นก็บ่เดือดกินข้าวอิ่มก็ถึงบ่เดือดมันอิ่มแล้วเนาะมันอิ่มแล้วบ่เดือดละมาแล้วได้บุญคืออย่างบุญคือปารมีเพราะฉะนั้นหลวงพ่อฝากว่าในบ้านปลายชีวิตเฮานะเฮาบ่ต้องการอย่างนั้นต้องการอยู่กับพระเจ้าพระสงฆ์อยู่กับพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่าได้ประมาทในการไหว้พระสวดมนต์ทุกเจ้าทุกค่ำเจ้าค่ำนี้ไหว้พระนะไหว้พระสวดมนต์อรหังสัมมาสัมพุทโธพุทธังสรณังธัมมังสรณังกัสสังฆังสรณังกัจฉามิสมเด็จโตเพิ่นสวดเพิ่นไม่ใช่คาถาอย่างสวดพุทธังธัมมังสังฆังเนี่ยจนผีที่จะมาทำร้ายหลวงปู่โตเนี่ยบกล้ามาเพราะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองเพราะฉะนั้นญาติโยมบ่ต้องไปหวังอย่างนั้นอย่าไปหวังล่ำอย่าไปหวังรวยอย่าไปหวังถูกหวยถูกเบอร์ขอหวังให้มีความสุขสร้างทรัพย์ไว้ในใจเนี่ยคืออริยทรัพย์มีศรัทธามีศีลมีความละอายต่อบาปมีความสะดุ้งกลัวต่อบาปและมีพหุสัจจะฟังบ่อยๆฟังเจียมันก็เกิดความรู้ความเข้าใจวันนี้เราได้น้อมนำมาซึ่งน้ำสุขันตกะน้ำเข้ามินซุมปล่อยมาสัมมากัลวะพร้อมโดยเครื่องอุปโภคบริโภคผักไม้ไส้เกลือบัดแตงบัดเต้าทางเมืองฝางเพื่อแอบถั่วเน่ามาถั่วเน่ามาใส่กันให้ถวายแก่พระเจ้าประสงค์โดยบัดเสียดายสั่งเปาะตะกี้นะราคาเป็น1,000-2,000เบอร์หลายอย่างไปบ่พอปักยอดตัวยอดตั้งไก่กับท่านพระครูพิวัตรปักนักตัวเมืองฝางไก่น้อยอาศัยนักน้อยค่ารถโมทนาเด้อโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายที่เราได้มาทำสามิจิกรรมไปสักการะบูชาขอโทษขออภัยกับครูบาอาจารย์ที่ได้จัดรายการธรรมะถูกใจพ่องบรรทุกใจพ่องแต่ทุกท่านนั้นมีความสามารถกันทุกตนทุกองค์บางท่านทำอยู่หลังฉากนะดูแลเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเอาไปได้ยินเสียงเปิ้ลแต่เปิ้ลมีความสำคัญถ้าไปปิดอิเล็กทรอนิกส์ปิดวิทยุบ่ได้ฟังละบางท่านตาบดีบางท่านหูบดีเอาก็ได้ฟังทุกหลายหลากอันใดที่มันได้กล่าวล้ำกำเหลือก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกันในวันนี้สุดท้ายนี้ก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงดลบันดาลให้ครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์และศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกหมู่เรา
ได้มีความสุขตั้งกายตั้งใจปราศจากสรรพทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัย4ประการมีอายุวันนะสุขภาระมีปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกทิวาราตีการเหมือนกันทุกรูปทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุรูปสุดท้ายกราบนิมนต์ท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเจ้าวาดวัดบรรพตสถิตผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางซึ่งที่ได้นิมนต์ทั้ง3รูปนี้เพื่อให้พี่น้องศรัทธาได้รู้ว่าปีหน้าเราจะไปดำหัวที่เมืองฝางแถมปีเราจะไปลำปางนี่ไปลำปางก็คือไปวัดบรรพตสถิตเนี่ยเนอะมารับจำเป็นต้องรับอาจารย์นันทครูพออาตมาไปเอี่ยววัดเปิ่นมาแล้วสถานที่กว้างขวางใส่ศาลาเปิ่นนี่กว้างอย่างนี้แหละรองรับญาติโยมได้นักปี68ที่วัดบรรพตสถิตแต่ปีหน้านี่เขาไปจัดกันที่เมืองฝางเนอะญาติโยมตั้งใจเนอะตามสัญญาว่าบ่ฮื้อเกินบ่าย2ตอนนี้แหม15 นาทีก็เดี๋ยวเขาจะง่อมใจแล้วนะตั้งใจแท้ๆเลยบ่าย2แล้วจะง่อมหากันละเพราะปีหน้าได้ปะกันเมืองฝางตนสุดท้ายแล้วที่สุดของที่สุดก็จะได้รับพรจากคณะสงฆ์ทั้งหมดแถมกรรมหนึ่งแล้วเขาก็จะได้จากกันกลับบ้านโดยสวัสดิภาพต่อไปตั้งใจเนอะเงียบเนอะญาติโยมเนอะนิมนต์ครับก็ขอกราบคารวะครูปฏิพันธ์ธรรมทินวัดพระธาตุจอมพออำเภอเวียงป่าเป้าหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระพุทธบาทอุดมท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมวัดปากทางเจริญอำเภอดอยลอสงฆ์เถรานุเถระทุกรูปขอเจริญพรมายังคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านได้หันหน้าครับเนี่ยเนาะ ได้หันหน้าครับเนี่ยนะบางคนอาจจะไม่ได้ฟังเพราะว่าพระอาจารย์อาตมาเนี่ยจัดช่วง6 โมงแรงวันพุธเนาะเข้าผ่องเยอะนั่นนะสถานญาติโยมส่วนใหญ่พระอาจารย์มหาสมชาติเปิดจัดแตนเนาะวันนี้ก็ดีใจนะที่ได้เจอครูบาอาจารย์เจอศรัทธาญาติโยมมาจากทิศทั้ง4ที่เฮามักจะได้ยินครูบาอาจารย์เวลาปั่นศีลปั่นป้อนว่าหมู่เฮาทั้งหลายที่มากันทำบุญบ่ได้ละเสียยังหีดบ่ได้ลีดประเพณีก็หมายความว่าเฮารักษาหีดหอยของบรรพบุรุษโดยเฉพาะหีดหอยอันเป็นวิถีไทยวิถีพุทธวิถีไทยวิถีพุทธเนี่ยศรัทธาสาธุชนทั้งหลายมักจะมีกุศโลบายหมู่เฮาทั้งหลายสะสมบุญสะสมคุณสะสมคุณงามความดีโดยเฉพาะวันสงกรานต์เนี่ยมันก็จะมีคติธรรมอยู่ที่คนโบราณเฮารดน้ำดำหัวก่อเจดีย์ทรายแห่ไม้กั้มสีหรือวิธีต่างๆปล่อยนกปล่อยป่าเพิ่นบอกว่าธรรมะจากเทศกาลสงกรานต์เนี่ยมันก็จะมี1กตัญญู2รู้เมตตา3ได้สามัคคี
4. มีน้ำใจ 5. ใกล้ชิดพระศาสนา 6. รักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามและเฮาทั้งหลายได้สะสมหีดหอยอันดีงามเนี่ยนะกตัญญูอย่างวันเนี้ยเฮาทั้งหลายมาแสดงความกตัญญูกตเวทีนะมีพุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่งเนาะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าภูมิเวกตัญญูกตเวทิตานะหมายความว่าความกตัญญูกตเวทีหูคุณเนี่ยเป็นพื้นฐานของความดีทั้งหมดภูมิแปลว่าแผ่นดินดังนั้นเขาจะสังเกตเวลาเขาอยากจะเอาพืชชนิดใดเจริญงอกงามนะบอกว่าบะม่วงบะขามผักกาดถั่วอยากให้มันเจริญเอาไปไว้ปลูกที่บนดินมันจะเจริญงอกงามมนุษย์ทั้งหลายก็เหมือนกันอยากจะมีความเจริญงอกงามคุณธรรมอื่นๆนะบอกว่าความขยันหมั่นเพียรความอดทนการมีสัมมาคารวะก็ล้วนแล้วแต่มีพื้นฐานมาจากความกตัญญูกตเวทีดังนั้นที่เฮาปากันปารภถึงเทศกาลสงกรานต์เนื่องจากว่าถ้าจะไปจัดวันที่13 14 15ก็ต่างคนก็บ่สะดวกก็ครูบาอาจารย์ก็เลยนัดกันมาก่อนก็ประเมินนักเนาะวันนี้เขาได้มาแสดงความกตัญญูได้หู้เมตตาปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์ทั้งหลายในเทศกาลสงกรานต์แล้วก็ได้สามัคคีอย่างวันเนี้ยเขาทั้งหลายได้สามัคคีกันห่วมแห้งห่วมใจสามัคคีตั้งแต่บ้านละนะจัดดาเข้าตอกดอกไม้สามัคคีกันแปลงลงทานสามัคคีกันอย่างบ้านเฮานี่วัดเฮานี่ก็ได้สามัคคีเตรียมตีเตรียมตางหลายวันละเนาะนี่สามัคคีบอกเกิดสุขเรามีน้ำจิตน้ำใจใกล้ชิดพระศาสนารักษาวัฒนธรรมอันดีโดยเฉพาะวิถีพุทธวิถีธรรมวิถีพุทธก็ทำให้เราได้ชินกับการทำทานเป็นนิจรักษาศีลเป็นกิจพัฒนาจิตเป็นนิสัยเนาะดังนั้นวันนี้ที่ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมก็ถือว่าได้เป็นตัวแทนคณะสงฆ์ตั้งสายตั้งลำปางเนาะได้มาพบปะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ขอสุดท้ายนี่ก็ขอบุญกุศลเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายถึงสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาจะอยู่ก็ขอให้มีใจจะไปก็ขอให้มีโจกมีลาภปราบแปะสถูจะยกอย่างแห่งหนตำบลใดไก่ไกลก็ขอให้เป็นตีหักไข่คนหุ่มอันตรพานชุมหมู่ไล่ขอให้ได้หลีกง่ายหนีไก่ออกจากเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาจุผู้จุคนพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาภังพระวันตุเตสาธุสาธุสาธุฮับปอนเด้อฮับปอนตั้งแต่กาลดออกวัดมาลวดพระทหารแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ขอนิมนต์ครับจะส่งปันปอนดังๆพร้อมกันโจกใจปอนแก่ศรัทธาญาติโยมอายุวัฏังโกภาลาวัฏังโกสิลิวัฏังโกยัสสวัฏังภาลาวัฏังโกวัฏังโกสุกาวัฏังโกยัสสวัฏังโกภาลาวัฏังโกวันนาวัฏังโกสุขวัฏังโกโหตุสัพพตาทุกขโลกาภัยยาเวลาโสกาสันตุจุปาทาวาเน
กันตรายาปิวินาสันตุอาเจจาสาจายาสิทธิทานังลาภังโสติงภาคายังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภกังวุติยะสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตขยมห้ามเตตุเตอย่างเดียวโกยที่เอาไปนั่นนะตุเตเอาวันตาหลวงเนอะเอาวันตาหลวงวันตามิพุทธังสัพพะเมโตสังฆามาทะเมพันเตวันตามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆามาทะเมพันเตวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆามาทะเมพันเตวันตามิรูปปัจจาริลิเยสัพพังเมโตสังฆามาทะเมพันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพะเมสังฆามาทะเมพันเตวันตามิอาราเมพันธาสีมายังสัพพังเมโตสังฆามาทะเมพันเตวันตามิเจติยังสัพพังพัทธาเนสุปฏิทิตาสาริลาธาตุมหาโพธิงพุทธาโลปังสัทธังสัทธานากะโลเกเทวะโลเกภัมมะโลเกจัมปุติเปลังกาติเปสาลิลันตุโยเกสัทธาตุโยอัลละหันตาธาตุโยเจติยังกันดากุติงจตุลาสิติสหเสธรรมกันเทสัพเปสังปาทาเจติยังอาหังวันตาเมสัพพะโสวันตาน้อยหลวงปู่ครูบาเจ้าทองสิริมังคโลและก็วันตาน้อยองค์ประธานสงฆ์เถระโดยการจุตนจุองค์ทุกคนทุกท่านก่อนเนอวันตามิพันเตสัพพังอปัลลักขังขามาทะเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตาหน่อยขอขมาพระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้าอาวาสวัดพระธาตุม่อนจอมพอองค์อาวุโส75 พรรษา75 ปีเนาะ54 พรรษาณโอกาสนี้วันตามิพันเตสัพพังอปัลลักขังขามาทะเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุกราบคำถวายพระสงฆ์ลาพระสงฆ์พร้อมกันเนี่ยครับหันทะคุกเข่าเนาะหันทะทานนิมะยังพันเตคัจฉามะพระหุกิจจาพระหุกรณียะ
ท่านทั้งหลายจงรู้จักกาลอันควรและไม่ควรนั้นเถิดสาธุสาธุสาธุแล้วมือจบศีรษะของฝ่ายของมันนะครับนะอยู่กับหม่อมศรัท จอม ธาเอาน้ำขมิ้นส้มปล่อยมาถอกใส่สลุงที่หน้าสองหน้าครูบาอาจารย์กุศลเลยแล้วก็นิมนต์ครูบาอาจารย์เอามือจุ่มแล้วก็เอาลูบหัวนะครับเอาศรัทธาเข้ามาเลยเอาแห่เลยซอเลยฟ้อนเลยเต้นเลยเอาเต็มที่เอาแห่ฟ้อนอย่างต่างๆเอาเลยนะครับถ่ายทอดสดไปตลอดครับผมช่วงนี้กับพี่น้องนะครับอยู่ต่างบ้านต่างจองเน้อนะครับได้สุมาการวะดำหัวพระมหาเถรานุเถระพระสังฆเจ้าเนาะสืบชะตาหลวงแบบล้านนาแล้วก็สุมาการวะสะเก้าดำหัวครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการพระนักเผยแพร่เครือข่ายคลื่นวิทยุสีขาวเพื่อชาวประชานะครับจำนวน27 สถานีเนอะครับ27 สถานีณที่พักสงฆ์เหล่ามณฑาทิพย์ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งจัดดำเนินการโดยท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเจ้าอาวาสวัดปักตังเจริญผู้อำนวยการนะครับสถานีวิทยุคลื่นสีขาวและก็เครือข่าย27 สถานีถ่ายทอดสดโดยนะครับเฟซบุ๊กและก็สถานีนะครับวิทยุวัดฝ่ายหินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะอนุโมทนาบุญกินบุญตาลอีป่ออีแม่ที่รับฟังอยู่ตั้งบ้านตั้งจองบุญกินบุญตาลตั้งหลายตั้งมวลเนอะนะครับคลื่นประชาชนมาในภาคเหนือตอนบนเขาเนี่ย8 จังหวัดเนี่ยมาทุกๆอำเภอมาทุกๆตำบลนะครับคลื่นเรือนหมื่นหมุนขวาออกไปเลยเนอะนะครับหมุนขวาออกไปเลยครับขออนุญาตใจหมุนขวาออกไปเลยนะครับทุกท่านหมุนขวาออกไปเลยนะครับเนอะเมื่อได้สุมาการวะพระสงฆ์องค์เจ้าบ่เป็นบาปเป็นกรรมเป็นบุญกุศลกับทุกท่านกู้ตนกู้องค์นะครับเนอะหากเขาท่านทั้งหลายได้เกยล่วงเกินด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมตั้งใดตั้งหนึ่งก็ดีกลัวเป็นบาปเป็นกรรมเนาะนะครับตั้งใจก็ดีบ่ได้ตั้งใจก็ดีพระมหาเถรานุเถระพระสงฆ์องค์เจ้าก็อโหสิกรรมมือเฮาแล้วเนอะนะครับมีแต่บุญกุศลโชคดีมีใจพ้นจากเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยามเคราะห์13น้ำ15คือตกไปในวันนี้ประกอบไปด้วยอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามนะครับมีอายุวันนะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติร่ำรวยเฮงร่ำรวยเฮงนะครับอยู่เย็นเป็นสุขมีโชคมีใจทุกเมื่อทุกวันทุกคืนตลอดไปเนเทินอายุวันโนสุขังปะลังครับท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านครับขณะนี้ณวัดมณฑาทิพย์นะครับคณะศรัทธานะครับก็ได้ทยอยเข้าสู่ศาลาปฏิบัติธรรมนะครับเพื่อที่จะได้ประกอบพิธีสระเก้าดำหัวนะครับก็ค่อยๆเข้ากันนะครับค่อยๆทยอยกันเข้าไปนะครับในช่วงนี้นะครับคณะแห่ซึ่งได้เตรียมไว้นะครับก็ได้บรรเลงแล้วนะครับส่วนคณะจ้างซอที่รอเปิดปฐมฤกษ์นะครับหรือว่าโหมโรงก็ตอนนี้ก็จะได้เริ่มการแสดงนะครับส่วนผมก็ขออนุญาตใช้เสียงนี้นะครับได้อนุโมทนาบุญสำหรับรายชื่อที่คณะศรัทธาได้ทยอยกันเข้ามานะครับร่วมทำบุญนะครับตั้งแต่ภาคเช้านะครับก็เป็นพิธีสืบชะตาหลวงนะครับสำหรับภาคบ่ายก็จะเป็นพิธีสระเก้าดำหัวแด่คณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ผู้ที่เผยแผ่ธรรมะของคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาทั้งหลายจังหวัดตอนบนในภาคเหนือของเรานะครับตอนนี้ก็จะใช้เวลาช่วงนี้นะครับประกาศอนุโมทนาบุญสำหรับสายบุญของท่านร้อยตำรวจเอกสุทัศน์นะครับอินตาเปียนะครับที่มี
เข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับถือว่าท่านเป็นสะพานบุญที่นำคณะศรัทธาหลายพื้นที่นะครับเข้ามาร่วมบุญกันนะครับหมายมีพันตำรวจโทนิติพันธ์ดร.กลวรสังขกรนะครับอุทิศส่วนบุญกุศลนี้ไปหายังพลตำรวจตรีสุรพลสังขกรนะครับด้วยวงเงินอีกจำนวน 2,700 บาทหมายมีพันตำรวจโทณรงค์ฤทธิ์สุดวรสารวัตรจราจรจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญจำนวน 500 บาทก็ขออนุโมทนาบุญนะครับหมายมีคณะศรัทธานะครับที่ได้ร่วมปัจจัยใส่ซองนะครับนางสาวบุญศรีสุตาบ้านยังเนิงสารพีจำนวน100 บาทแม่น้อยสิริมงคลวัดพระบาทอุดมหมู่ที่3ตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่100 บาทนางศรีวณิลาบังคมเนตรพร้อมครอบครัวนายแดงแสนรามอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรจำนวน50 บาทนางสาววิไลวงมโนบ้านศรีจุมอำเภอป่าซางอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรพ่อเกิดแม่เกิดจำนวน100 บาทหมายมีแม่รัตนาใจสวัสดิ์บ้านใหม่สันตึงอำเภอจอมทองร่วมทำบุญถวาย100 บาทนะครับแม่คำน้อยจันบ่อแก้วบ้านใหม่พัฒนาตำบลแม่เจดีอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงใหม่ถวายจำนวน1 ซองแม่ล่าแสงทิพย์บ้านสาวเจริญตำบลแม่เจดีอำเภอเวียงป่าเป้าร่วมทำบุญจำนวน1 ซองพ่อน้อยนวลแม่มูลปิงเมืองบ้านสาเจริญตำบลแม่เจดีอำเภอเวียงป่าเป้าร่วมถวายจำนวน1 ซองแม่น้อยเอื้อดีบ้านสาเจริญถวาย1 ซองคุณวิไลพรแก้วลำแดงหมู่3บ้านสาตำบลแม่เจดีเวียงป่าเป้าถวาย1 ซองหมายมีแม่จันคำธรรมชัยหมู่17บ้านดอนลานนะครับอำเภอพานจังหวัดเชียงรายร่วมถวายจำนวน100 บาทหมายมีแม่สมใจตันคำบ้านดงลานอำเภอพานจังหวัดเชียงรายจำนวน100 บาทนายจรัญนางศรีธรวรรณรินบ้านไซมุนอำเภอสันป่าตองร่วมทำบุญถวายจำนวน200 บาทแม่ทองใบคำซาวบ้านเหล่าเป้าร่วมถวายจำนวน200 บาทยายคำมูลคำพีละบ้านหนองเสลียมร่วมทำบุญถวายจำนวน100 บาทแม่เอ้ยวงพัฒนาวงพันตาบ้านวังมูลอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางร่วมถวาย100 บาทนายน้อยแปลงเมืองนางสาวแก้วแปลงเมืองร่วมถวาย1 ซองนะครับแล้วก็ยังมีอีก1 ซองพ่อขับแม่หลอดไตรรัตน์นะครับอยากเวียงป่าเป้าร่วมทำบุญถวาย1 ซองแม่ภูมิศรีสุริยพรบ้านดอยแดนนะครับร่วมถวายจำนวน1 ซองครอบครัวพ่อสุขแม่นินจารัตน์สุภาวงศ์นะครับบ้านท้องฝายหมู่9นะครับเราฝากนะครับจากอำเภอบ้านโฮงจังหวัดลำพูนร่วมทำบุญถวาย100 บาทนางสาวนัทกมลแซ่กุยอุทิศเจ้ากรรมนายเวรจากบ้านหัวฝายอำเภอฝางจำนวน100 บาทต้นโคตานของบ้านใช่ไหมฮะของหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวก็จะมีการแห่โคตานนะครับหมายมีร่วมทำบุญนะครับอาจารย์ทุกรูปนะครับครอบครัวพ่อสุขแม่นินยารัตน์สุภาวงศ์บ้านท้องฝายหมู่ที่9บ้านเหล่ายาวบ้านโฮ่งจำนวน1 ซองนะครับนางเหรียญทองแก้ววันดีพร้อมครอบครัวอุทิศไปหาแม่ปิงแม่สมแก้ววันดีบ้านอังคลักษ์ขวงเปาหมู่ที่14จอมทองจำนวน100 บาทแม่สมยะสนะบ้านแม่ขาอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับร่วมทำบุญจำนวน300 บาทแม่บัวคำกำปู่คาถวายทานไปภาคหน้าบ้านป่าตึงหลวงอำเภอดอยสะเก็ดร่วมถวายจำนวน100 บาทแม่แดงกันทิยะตานให้น้องอีทกันทิยะบ้านเหล่าเป้านะครับร่วมทำบุญ100 บาทแม่กัญญาบุญลังบ้านแม่แจ่มนะครับร่วมถวายจำนวน
100 บาทแม่ไลปะโยจากอำเภอแม่แจ่มนะครับร่วมถวายจำนวน100 บาทนายสมพิษนางจันจิลานะครับกองใจนะครับบ้านน้ำลัดร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนะครับพ่อศรีมูลแม่สมแลเลงนายประสบโชคนายวีรวัฒน์นายคณาพรปอกคำร้านชานากาแฟหน้าศาลปกครองเชียงใหม่ร่วมทำบุญจำนวน100 บาทในเรานางหน่อเวียงป่าเป้าพร้อมครอบครัวร่วมถวายจำนวน120แม่บัวผินปันโนร่วมทำบุญถวายจำนวน100 บาทนางน้อยแปลงเมืองนางสาวแก้วแปลงเมืองอุทิศไปหานายอุทัยแปลงเมืองจำนวน1 ซองนายเสาแปลงเมืองนายน้อยแปลงเมืองร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนายอัฐการฟองเขียวกรกรนพรัตน์ฟองเขียวสุมาลีนะครับเมธาวนิชนะครับจากเวียงป่าเป้าร่วมทำบุญจำนวน1 ซองพ่อสุเวศแม่พรเสรีกันทวงศ์บ้านหัวเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าร่วมทำบุญถวายจำนวน100 บาทคุณกิมทองเมธาวนิชบ้านหัวเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายร่วมทำบุญ100 บาทแม่ศรีนวลบ้านสันสลีอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายร่วมทำบุญจำนวน100 บาทคุณอรพินกองน้อยนางสาวแพรพิไลกองน้อยนะครับอันนี้เพิ่นอยู่เวียงป่าเป้าเชียงรายร่วมทำบุญ200 บาทแม่อุ้ยปันชมพู20หมู่ที่1ตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจำนวน40 บาทแม่กิมทองเมธาวนิชนะครับ540หมู่ที่1ตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายทำบุญ40 บาทนายเอี่ยมสะอาดปาเขื่อนตะพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญนะครับอยู่ที่163หมู่1ตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจำนวน100 บาทแม่สมศิลป์เชื้อปาระร่วมทำบุญจำนวน1 ซองแม่สมศิลป์เชื้อปาระจำนวน1 ซองนะครับอันนี้เป็นมีมา3 ซองด้วยกันนะครับนางเกษรตาเพ็งบ้านทรายมูลตำบลแม่ก้าสันป่าตองเชียงใหม่ร่วมทำบุญจำนวน1 ซองแม่ใจกันทวารีนะครับหรือว่าใจน้อย197หมู่4บ้านสีชุมตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนางยุพินเซนแก้วบ้านสันตับเต่าอุทิศไปหาเทวบุตรเทวดานะครับจำนวน1 ซองทีมงานกำหอมบ้านแพะโป่งนะครับร่วมทำบุญจำนวน1 ซองนางเลวดียองสุวรรณบ้านแพะโป่งอุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรจำนวน1 ซองนะครับนายสมบูรณ์นางสมพรทาน้อยพร้อมครอบครัวอุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรจำนวน1 ซองแม่แก้ววัดล่างบ้านนายวังเหนือลำปางนะครับจำนวน20 บาทแม่เมียนะครับตามไปหาพ่อเกิดแม่เกิดจำนวน1 ซองแม่แสงมูลละแสงปันน้องไตปีน้องไตนะครับบ้านต้นตาลร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับหมายมีพ่อหนานเพชรจักแก้วบ้านป่าจันทร์อำเภอเวียงป่าเป้าเวียงกาหลงจังหวัดเชียงรายร่วมทำบุญจำนวน200 บาทแม่แก้วนาอินทนนท์บ้านท่านคำร่วมทำบุญจำนวน40 บาทแม่คำเกื้อการุณวงศ์บ้านหัวฝายอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับพร้อมกันนี้ก็ยังมีแม่บัวบินบ้านท่าสาราจอมทองอุทิศไปหานายบรรจงอุทิศไปหาพ่อเพิ่มแม่อุ่นนะครับจำนวน80 บาทแม่พรพันธ์ผูกจิตเชียงใหม่จำนวน100 บาทนางสาวพัชรินคันทเลิศจำนวน100 บาทนายนิมิตนางธัญญารัตน์พร้อมบุตรธิดาทำบุญ100 บาทพ่อหน่อแก้วปัญญาแม่ลาบปัญญาแก้วบ้านใหม่สวรรค์จำนวน100 บาทนางนิพาโพธิวงศ์หมู่ที่7ตำบลดงหานนาค
อำเภอจอมทองร่วมทำบุญ50 บาทแม่จันสมเกตใหม่พร้อมครอบครัวอยู่ศพเตี้ยนะครับหมู่ที่20ร่วมทำบุญจำนวน100 บาทแม่ทองสุขนันทภูมิศพเตี้ยหมู่20นะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทพ่อตันแม่นวลศพเตี้ยหมู่ที่20นะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับอันนี้รายชื่อที่คณะกรรมการนะครับได้จดไว้นะครับผมก็จะใช้เวลานี้ครับอนุโมทนาให้กับทุกท่านนะครับหมายมีนะครับนางทาลินีนินกำแหงพร้อมครอบครัวเจ้าภาพสังฆทานจำนวน500 บาทนางดีมณีโตบ้านแม่แตงจำนวน500 บาทนายดวงนางจันฟองนายประสิทธิ์หมื่นอาณาจำนวน300 บาทแม่ของคำปินตาเปี้ยถวายทานไปหน้านะครับแม่วิไลเขตโลกถวายทานไปหน้าแม่สุพันนาอิมังถวายเจ้ากรรมนายเวรบ้านปากร้องแม่สุพันอิมังถวายทานไปหน้าบ้านปากร้องแม่โบไหลกันทิยะถวายทานไปหน้านายแก้วเรือนรักเราแม่แก้วยะวาอุทิศไปหาเทวบุตรและอสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรนางนิโรบลตาโลพร้อมครอบครัวบ้านห้วยโทกนะครับจำนวน100 บาทแม่ลิพร้อมครอบครัวห้วยโทกจำนวน50 บาทแม่บัวเงินบ้านห้วยโทกจำนวน100 บาทแม่ทองบ้านห้วยโทก20 บาทพ่อหนานทองบ้านห้วยโทก20 บาทแม่ปันบ้านห้วยโทก20 บาทนะครับ20 บาทพ่อผ่านแม่พรบ้านเวียงทองจำนวน100 บาทแม่วิไลบุญชัยแม่คือดอยสะเก็ดพ่อดวงแก้วแม่นันทาจากันนะครับด้านท่าโป่งแม่อุ้ยซอนชมพูพลอยปากร้องถวายทานไปหน้าจำนวน100 บาทนายสุเทียนนางลำดวนวงคล้องถวายทานไปหน้าจำนวน100 บาทอุทิศไปหาพ่ออุ้ยแม่พ่ออุ้ยแก้วพาอุ้ยดีวงคล้องจำนวน100 บาทอุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรจำนวน40 บาทรวมแล้ว240 บาทแม่ฟองคำยาลังสีบ้านใหม่เจริญจำนวน40 บาทพ่อประเสริฐแม่สุพินสินทุใสบ้านเจดีย์3 ยอดจำนวน100 บาทแม่สุ่มแม่บัวขาวสมบุญบ้าน3 ยอดจำนวน100 บาทนะครับแล้วยังมีแม่ทองยานพันธ์บ้านเจดีย์3 ยอดจำนวน100 บาทแม่บุญทวีตะถาอุทิศไปหาพ่ออุ้ยวังแม่อุ้ยตุ้ยพิมพ์ถาวรตะถาพ่อถาวรตะถาจำนวน100 บาทนะครับอันนี้รายชื่อที่คณะศรัทธานะครับได้ร่วมถวายไว้ตั้งแต่ภาคเช้านะครับผมมีเวลาโอกาสนี้นะครับก็เลยนำมาอนุโมทนาร่วมกันกับคณะศรัทธาที่ฟังอยู่ที่บ้านนะครับตอนนี้บรรยากาศที่วัดมณฑาทิพย์นะครับวัดเหล่ามณฑาทิพย์ก็คณะศรัทธาก็ทยอยนะครับเข้าสระเก้าดำหัวต่อหน้าพระภิกษุสงฆ์นะครับพระผู้เผยแผ่ธรรมะนะครับจัดรายการนะครับช่วงนี้ยังมีเวลาก็จะขออนุโมทนารายชื่อต่อนะครับนางสาววันเพ็ญต่อนใจนะครับบ้านต้นแหนอุทิศไปหาแม่เรือนแก้วต่อนใจจำนวน100 บาทพ่อสุทัศน์แม่แก้วมาพวงคำบ้านต้นแหนน้อยนะครับทำบุญสระเก้าดำหัวจำนวน100 บาทนายสะอาดนางมะลิวันอุ่นทรายจำนวน200 บาทพันจ่าเอกกำพลช้างเผือกคุณพี่สิริพรช้างเผือกคุณสุวิทย์เสนารินนะครับร่วมทำบุญกับงานสระเก้าดำหัวครั้งนี้ด้วยนะครับแม่น้อยกับวังบ้านเวียงทองโดยหล่อแม่อาลีศรีบุญเรืองพร้อมลูกหลานร่วมทำบุญ100 บาทนายสายันนางสิริพรอินตาเปี้ยพร้อมครอบครัวถวาย300 บาทแม่รัตดาจี้รัตนะครับ
บ้านหมื่นข้าวตำบลทากาศอำเภอแม่ทารำพูนพ่อผันแม่ไผ่บ้านล่องบงพร้อมผ้าป่านะครับพ่อน้อยแม่ปันปิงบุญทาบ้านสีจุมถวาย40 บาทนายคำนางบัวเงาอินตาเปี้ยปากร้องร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับพ่อน้อยอุดมแม่บัวจันทร์นะครับบ้านหนองยาวเวียงป่าเป้าทิศไปหาพระพิเชษนะครับร่วมทำบุญจำนวน500 บาทนายเกษมเมืองตันเวียงป่าเป้านะครับแม่สุขจันยองนายศรีทันนะครับแล้วก็นางศรีนวลสุขใสพ่อศักดิ์แม่ต้อยณลำปางแม่แสงจันธรรมขันธ์เจดีย์3 ยอดแม่ทองใบคำซาวจำนวน100 บาทแม่ทองใบคำซาวแถม100 บาทนะครับรวมเป็น200 บาทด้วยกันนะครับนี่คือคณะสายบุญที่มาจากทั่วทุกสารทิศนะครับที่ได้ร่วมบุญงานบุญณวัดเหล่ามนทาทิพย์ตั้งแต่ภาคเช้านะครับจนถึงณปัจจุบันนะครับคณะศรัทธาก็ยังเดินทางเข้ามานะครับแม่ยังครับแม่อุ้ยเขียวจากที่ไหนครับจากบ้านไหนครับบ้าน3 ยอดนะครับร่วมทำบุญ40 บาทแม่ใส่ตู้เลยนะครับคณะศรัทธาที่กำลังจะเดินทางกลับนะครับอยากจะร่วมบุญเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ขออนุญาตกราบสวัสดีท่านสสสุรพลเกียรติชัยกรนะครับท่านลงสมัครสสบ้านเฮานะครับเหมือนเดิมเบอร์3นะครับพรรคเพื่อไทยสสที่อยู่กับพี่น้องประชาชนตอนนี้ท่านมาร่วมบุญนะครับด้านบนท่านพระอาจารย์ยังอยู่ด้านบนนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านสุรพลเกียรติชัยกรวันนี้ท่านให้เกียรติมาร่วมบุญนะครับกับวัดมณฑาทิพย์นะครับท่านเป็นสสที่ไม่เคยสอบตกนะครับลงทุกสมัยได้ทุกสมัยนะครับเป็นขวัญใจพี่น้องประชาชนเป็นสสผู้มีอุดมการณ์ยึดมั่นในอุดมการณ์นะครับตอนนี้ท่านก็ได้เข้ามาร่วมบุญด้วยนะครับเดี๋ยวท่านคงจะเข้าไปพบกับท่านครูบาอาจารย์ของเรานะครับด้านในศาลาปฏิบัติธรรมนะครับตอนนี้บรรยากาศที่วัดมณฑาทิพย์นะครับเหล่ามณฑาทิพย์นะครับคณะศรัทธาก็กำลังทยอยเดินทางกลับนะครับรถลาก็เรียกว่าไหลกันออกไปเป็นระยะนะครับสำหรับคณะแห่นะครับเดี๋ยวครัวตาลนะครับแห่ครัวตาลแห่ต้นเงินของพี่น้องชาวเหล่าเป้านะครับศรัทธาเหล่ามณฑาทิพย์นะครับก็จะมีขบวนแห่นะครับต้นเงินนะครับมายังบริเวณศาลาปฏิบัติธรรมนะครับเพื่ออันนี้เป็นศรัทธาของหมู่บ้านนะครับเป็นคณะใหญ่ของหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวคงจะจัดรูปขบวนกันเข้ามานะครับต้องขอบพระคุณกับคณะศรัทธาทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมบุญตั้งแต่เช้าเลยนะครับขณะนี้เวลา 14:22 นาทีนะครับบรรยากาศที่วัดเหล่ามณฑาทิพย์นะครับก็คณะศรัทธาก็ยังเหลืออยู่นะครับหลายท่านนะครับก็คงจะตัดเตรียมเดินทางกลับกันนะครับเรามีกิจกรรมแบบนี้ทุกปีนะครับที่ทางคณะสงฆ์นะครับได้จัดให้มีพิธีสาเก้าดำหัวนะครับกับครูบาอาจารย์นักเผยแผ่ธรรมะของคลื่นสีขาวของเรานะครับก็ต้องบอกว่าคณะศรัทธามากันมืดฟ้ามัวดินเลยทีเดียวนะครับมากันแบบคับคั่งนะครับสถานที่ที่เราคณะกรรมการนะครับวัดเหล่ามณฑาทิพย์ได้จัดเตรียมไว้นะครับเรียกว่าแน่นขนาดนะครับแน่นขนาดไปด้วยคณะศรัทธานะครับท่านที่เดินทางมาจากต่างหมู่บ้านนะครับต่างตำบลต่างอำเภอและก็ต่างจังหวัดขอให้ท่านได้เดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพนะครับอานิสงส์แรงกล้ากันทุกท่านนะครับได้รับอานิสงส์กันทั่วหน้าเลยนะครับค่อยๆไปกันนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลแล้วนะครับเทศกาลปีใหม่เมืองก็จะมีรถ
จำนวนมากนะครับมาจากหลายจังหวัดนะครับก็เดินทางด้วยความระมัดระวังกันนะครับสำหรับความคืบหน้าหรือความก้าวหน้านะครับณวัดเหล่าบัวตาทิพย์แห่งนี้นะครับทุกท่านที่เคยได้เดินทางมาร่วมบุญนะครับได้เข้ามาที่สถานที่แห่งนี้นะครับจะเห็นถึงความก้าวหน้านะครับขณะนี้วิหารศาลาปฏิบัติธรรมสวยงามนะครับได้สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจนะครับของคณะสงฆ์ทั่วภาคเหนือนะครับที่ได้เคยเข้ามาร่วมบุญกันนะครับต้องถือว่าเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่นะครับของพี่น้องชาวคลื่นสีขาวนะครับคณะศรัทธานะครับบอกบุญกันทีไรก็มากันนะครับบอกบุญกันเมื่อไหร่ทุกท่านก็เต็มใจและก็ตั้งใจมากันนะครับตอนนี้ซอก็แสดงแล้วนะครับคณะซอนะครับผมลงแล้วนะครับคณะแห่นะครับวงแห่ก็บรรเลงแล้วนะครับเจ็กพี่น้องศรัทธาเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนึพระหลวงทรงอยู่ที่ไหนเขามาที่ศาลากรรมนึพระหลวงทรงอยู่ที่ไหนมาที่ศาลากรรมนะก็ส่งลงไปบ้านกำเดียวศรัทธาญาติโยมตอนนี้เวลายังยาวไก่อยู่ด้วยดนตรีก็กำลังม่วนทีมงานของดอยหล่อศิลป์สำหรับซอนั่นก็แม่ครูเอื้องคำกำลังซอบนผามแต่ที่เพิ่นอยู่ไก่จะปิกก็เดินทางปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับตอนนี้ต้นของช่างดิด 30,000 จะเข้าแล้วช่างใหญ่ พร้อมด้วยคณะศรัทธากำลังขึ้นมาเนาะตอนแรงพุทธจะมีแห่ต้นอยู่ไว้วะ ยังจะมีดิสโก้เทคเคลื่อนที่วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านสส.สุรพลเกียรติชัยกรตัวเอาเลยตอนนี้โชคดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายโชคดีมีใจเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทางท่านมหาไม่ไหนถ้าจะเน้นรักปิ๊กแล้วกะเดี๋ยวท่านมหามาตอนนี้กำจะได้ปั่นโจกอวยใจพี่น้องส่งต่างให้ญาติโยมกำส่งต่างญาติโอ้ขอบคุณเด้อทุกพี่ณัฐพงศ์พระประหลัดพี่นันเพชรก่อนเนาะปาจันจะปิกแล้วโชคดีเด้อโชคดีมีใจศรัทธาญาติโยมเนอะอีปล่อยอีแม่ตั้งหลายโอ้ดำหัวกันแล้วเนาะบางพ่องก็อยู่ไกลก็จำเป็นจะต้องหีบเดินทางกลับเนอะจำเป็นจะต้องหีบเดินทางกลับเพราะว่ารถเมาเปิ้นมา รถก็พังกลับอีแม่แต่ว่าใครไปเนี่ยอยากจะดูเปิ้นแห่แหมอยู่อีนะแห่พินอยู่ตั้งใดก็ประเดี๋ยวนี้แห่พินเนอะแห่พินอยู่ตั้งใดปลัดเจริญปอนปลัดเนอะฮะสาธุเนอะท่านสสก็มาเนอะเอามาคือกำลังใจมาการวะดำหัวครูบาอาจารย์โดยสถาญาติโยมเปิ้นเนาะก็ขอบคุณท่านทั้งหลายเนอะพี่น้องทั้งลำปางบ่ได้ทรงกันคบกันคุยเนอะพี่น้องตั้งวังเหนือตัววังเหนือก็มีชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือมาสอบกันรถก็ยังบ่ได้อูจากกันดีกำเตื้อตอนนี้แห่พินเนาะอยู่ทางใดแห่พินไปที่ปลัดแห่พินเป็นไปทางใด
สาธุเนอท่านสสก็มาสาธุแห่พินไปบ่ล่ะม่วนแห่เข้ามาเลยกันเนอะศรัทธาญาติโยมเนอะท่านสสท่านก็มารายงานตัวแล้ววันนี้เนาะต้องขอบคุณท่านที่มาให้กำลังใจคณะศรัทธาพี่น้องบรรเหล่ามณฑาทิพย์ของเราในการจัดงานวันนี้ถือว่าเป็นตัวแทนของตังเชียงใหม่เนาะจังหวัดเชียงใหม่เป็นตัวแทนในการที่เป็นสถานที่กะละวะดำหัวครูบาอาจารย์ประจำปี 2566สับคุณพี่น้องตาล้อโดยเนาะตาล้อกำลังจะเอาต้นสตังเข้ามานี่โอ้ช่างดิษเอาแห่เข้ามาก่อนนะตอมมีกล่องยาวไปได้อย่างเตื้อของเขาสาธุเนอเดินทางปลอดภัยแม่บายบายเดินทางปลอดภัยเจ้าสาธุโอ้ศรัทธาพี่น้องบัดได้ได้จากกันคบกันคุยเนอะสุมาอภัยตัวเนื่องจากวันนี้เนาะโอ้พี่น้องต่างจองต่างบ้านมากันนักกันหลายจะพบกันคบกันคุยคงเป็นไปบัดได้สถาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายอย่างใดก็ดีก็ขอสุมาอภัยถ้าบัดได้ตักตายบัดได้ไทยถามเนอะก็ขอสุมาอภัยครับท่านเจ้าทั้งหลายการงานอย่างนี้เนาะคนก็มานักงานหลายพิธีกรรมพิธีการมันอยู่ในช่วงจังหวะเวลาก็บ่สามารถจะอู้กันให้ครบให้ค่อยได้เนอะแต่ศรัทธาพี่น้องบ้านเฮาก็จะไปฟังไปทางใดเด้องานของเฮายังยาวไก่อยู่อันนี้ไปไว้ที่เตี้ยวที่หลวงย่ามตุลุงขอบคุณท่านผู้หมวดชัยพรโดยเนอดีเจเฮาได้มาช่วยประชาสัมพันธ์งานไหนงานนั้นทุกครั้งต้องได้รับบารมีท่านได้มาช่วยประชาสัมพันธ์ได้ได้จากกันมรณะเจ้าดีเนอพี่สมพรเนอพี่สมพรรัตนางเดินทางปลอดภัยนะพี่สาธุเจ้าวันนี้มันเป็นวันม่วนวันงานเนาะถึงแม้ว่าจะอากาศมันจะร้อนแผดเผาแต่ภายในดวงจิตดวงใจเฮายังเย็นอยู่หูล่าฟังปิกกันเตื้อซอนี่ปุ่นแรงปุ่นงานไหนงานนั้นได้เวลาว่าจันเพลแล้วนะได้มาเลยต่างตนต่างคนต่างไปกันก็เป็นธรรมดาเนาะเหลือกับพี่น้องบ้านเฮาดนตรีพื้นเมืองประยุกต์ทีมงานของอาจารย์ฟุ้งดอยหล่อศิลป์ก็ยังบรรเลงให้พี่น้องได้ฟังอยู่ซอของแม่ครูเอื้องคำโดยประกาศขอบคุณไปโดยหลังเนาะขอบคุณพี่น้องที่เปิ้นเอาโฮงทานมาทุกโฮงโดยลงทานวันนี้นะได้มีหลายโดยขอบคุณคุณแม่ตังพี่น้องตังแม่เฮียแม่จันเพนคำโพธาคุณแม่อามาลาวงแหวนคุณแม่พัฒนันวิจิตรไพศาลเป็นมาด้วยกันแล้วก็ขอบคุณช่างฟ้อนโดยเนื้อช่างฟ้อนทุกอันทุกค่ายทุกคณะทุกวัดด้วยพี่น้องดังปาดจันดอนจันก็ฟ้อนโดยเอาฟ้อนมาโดยขนาดวันนี้มีงานหลายที่นะหลายปิงก็มีงานขอบคุณพี่น้องโฮงจานไอติมโดยเนื้อขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่ามันบรรยากาศนะลงทานทุกโฮงนี่เสี่ยงลึงมันคนนักคนหลายแต่ต้องขอบคุณทางคณะดนตรีที่เพิ่นมาแห่โดยอาจารย์ฟุ้งแล้วก็ขอบคุณคณะพินโดยเนื้อพินศรีสายในนามของอาจารย์ท่านมหาสมชาติอันนี้ของดีด้วยนี่พ่อสมคิดเขาพ่ออดุลพ่อเอามาหอมนี่ต่ำบะม่วงกันนี่หลายอย่างขอบคุณด้วยอันนี้เป็นพริกแห้งก็มีขอบคุณนักๆหลายๆขอบคุณด้วยอันนี้เป็นพริกแห้งก็มีขอบคุณนักๆหลายๆ
ฟังน้ำฟังซอกันไป ตอนนี้ขึ้นสีขาวขึ้นเดี๋ยวนะอาทิตย์พฤติกรรมอ๋อทิศอันนี้ไปไว้เนี่ยขอบคุณทางศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายจังฟ้อนตัวเนาะก็แล้วก็ที่ลืมบ่ได้ทีมงานวัดฝายเห็นโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจท่านเจ้าวาดวัดฝายเห็นแต่วันนี้ถึงแม้ว่าเพิ่นบ่ได้มาแต่ก็ส่งลูกศิษย์ลูกหานำทีมถ่ายทอดนอกสถานที่โดยทุพี่หนุ่มทุพี่ตะวันแล้วก็ลูกเนนตัวเนาะได้หันถึงภาพแล้วก็ได้ยินถึงเสียงตัวแล้วไปลืมนะวันที่เสาร์เขาจะได้ไปซ้ายมือเพิ่น วันที่เสาร์จะได้ไปซ้ายมือซ้ายวันเพิ่นงานส่งน้ำพระธาตุแล้วก็งานฉลองเจ้าอาวาสตราตั้งเจ้าอาวาสวัดฝายหินตัวเสาร์เมษายนเนอะปีใหม่แล้วเนาะแล้วก็ได้ลืมบอกได้แถมกรรมเอาตอนนี้ว่างบอกเอาบอกเนาะเอาตอนนี้มกรรมบอกเอาตอนนี้มกรรมเอาฟอนสั่งลาเลย เอาเลยนี่เลยเดี๋ยวเอาซีดีมา เดี๋ยวตุลุงลาสถานีกันเนาะขอบคุณทางสถานีทุกขึ้นสีขาวแล้วก็ขึ้นทางวัดฝายหินโดยเนาะทุกขึ้นโดยนะขอบคุณที่เพิ่นได้ถ่ายทอดเสียงตั้งแต่7 โมงเป็นต้นมาณเวลานี้ต้องขอคืนเวลาให้กับทางสถานีก่อนเนาะขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกท่านที่อยู่ทางบ้านทางจองโชคดีมีชัยทุกคนทุกท่านเด้อจัตตารโอธรรมาว่าทานติ